เตขุดสุงปนินะคนเขียอินะอาจจะดักเจนะซาเลมกุมปีปากอากิจิเมลคีเซเดกตัวเมลคีเซเดกเป็นสร้างเป็นไอ้หรอกต้นตุงปัสยนอีนาเซมาฮีเอลโอลามอะฮีจีฮีตัวดักเจียงอินะโมซีเป็นไม่เปลี่ยนมาขัดทีทุเกนเสียมจงขัดทีอามากินเหนียมเขียนนะต้องเกทุเกนก็เสียมเกดังออกก็จีห้างเละเกสังทุเกนเสียมจะทำขัดทีอีจิปต์พิลนาเสียมน่ะเป็นกลุ่มสมลีสุงอาศินีปัสยานีนะอีจิปต์สาวต่างอิสราเอลมีแต่คนเขียนเอาคนเขียนนะนังกงโซลีอาจิดักเจียงนะมีพิลาหิมันนะว่าไปฮิเลงฮิอิสราเอลมีแต่เป็นมิลุงเขาไอ้มันนามินกวยเฮียมจีองดงองโซลปามินบางเฮียมจีองดงเละบางสิเกตก็ยังมาจีดักเจียงนะเกี่ยมาอากิจิปายนะองโซลฮีจีนเกนินจีฮีไปแคนาเลียนชุมเนสอมเลลีฮิบุนสันตะกะเกี่ยมาจีเป็นบทขัดจัดขัดเวมาจังสามนี่นะI am จีดังบางจากพอดีขัดเด็กพอดีนี่เอ็มมาฮีเล่ present ฮีนะ present tense ฮี was ฮิโลวิน will จงฮิโลฮี I am who I am เจียเขียนน่ะเป็นยาวเวฮียาวเวเขียนน่ะเป็นบางป้าบางกิจิ I am who I am เขียนน่ะบาง self existence one อามาเล่อามาอาอมกว่ามาเปลี่ยนสักฮิโลตาป้าเป็นไปเปลี่ยนสักหินนะจีอาเล่ตาป้าเป็นแบบปัสเซียนสางเราจีนาฮีต้นตุงปัสเซียนเนี่ยสางเราจีนาฮีไอ้ตรงฮิมุนสันตะกะไอเอ็มหัวไอเอ็มคิจินองศจีดักเจียนโมซีอินโอฮีเฮนเราจีนาอิสราเอลมีเตะเขียงอับราฮัมปัสเซียนไอแซคปัสเซียนจักรปัสเซียนอามามินเกี่ยมาอากิจิปายนองโซลฮีจีอาโจฮังอาเลียนเกตเนสวมนิลลีนาเจสุนมังจีเกี่ยมาอินตัวป้ากะฮิลัมนาอุบเกวเลนโมนาสุงวันสิดิงุฮีจีฮีเจสุนอาจีมาบังนะเจสุเป็นเกี่ยมาอากิจิปาไอเอ็มอากิจิปายาเวอากิจิปาอาฮิลัมยุบเกเลตูนีดงนะอิโมนาสุงอากิจิดิงจีนาฮีตัวนี้ดักเชียนะ Lยอนักจีเปลี่ยนเชลเลนสอมเรียนสอมเรียนเป็นสอมนี่นะthe most high God most high สร้างเป็นปัสยานิจินะปัสยานมินก่อยฮีตัวนี้ theology from below อิสิดักเชียงนะเลยตุงมีเตกับปนัยทรงอินเลยตุงอาเจชงวักไหลทรงอินเลยตุงมีเตนะบางสิ่งเฮียปัสยานอากิจีเป็นเบลอากิเคลไงโลปัสยานิจีมาลาคิเลนชุมเนกุกนะปัสยานเป็นอากิเคลไงโลปัสยานิจีเฮเบียเลนสอนชุมเนกุยันนะเจสุขัดสีนะจานีตุนีดิงเชียงอัตโนตุงินกิเคลไงโลฮิจี Jesus the same yesterday today and foreverอากิเคลไงโลปัสยานเนี่ยตัวมันปัสยานจะเป็น self existent อาฮิมันนี่นะอาปัจจิอากิปัจจิอามาฮีอาอัตโมนาดงอามาฮีอาตักตักินอากิปัตนาเนโลอัตโมนาเนโลปัสยานฮีอากิปัจจิเลยตุงมิเตคำสั่งอีมันนี่นะอากิปัจจินะปัสยานบางดาพาเจตาปัสยานขัดอภากาเลอัตโมดงนะจิกมันกิเบลับเทงไงโลฮีปัสยานอันนี้นะ the second person or the third person จิเลอากิเบลับจีนาฮีอังปัสยานกิเบลับไงโลจิกะเกนโนมิโตปามินชนะตั้งตาเฮนนังเล็กอุมนาเบคิโลวินอิวมินุมเขียนตัวปัสยานขัดเบคียขัดเบกะฮีนาปัจจิมอนกิเบลับไงโลฮี keep in mind ตัวนี้นะ PowerPoint next ไปตัวนี้นะตายจังเปลี่ยนนิดไล่เสียงโทสุกปัสยานขัดก็มีเอานำปีถุมมินะตัวเตอิวดันอคิบัตโลจาเย็นอย่างเงี้ย
ขันน่าจูดาอิซิมตุไลตะกาอิสราเอลเตอุบนาจูดาอิซิมจิตเตกว่าเฮียมเกนเตนะติลจงนาดิ้งนะอิสราเอลปันนักโกเป็นอิสราเอลมิโซกัมปันนักโกเป็นอิสราเอลมินำกะฮิวอิจีนะมิโซเตมณีปูร์ปันนักมาเตไวเพย์อิมเอมิเตหอนกัดอิสราเอลไปอุฮีอาไปตะกูเชียงนะตัวเตกว่าเตยมจิเลจูดาอิซิมเตฮีจูดาอิซิมจิตตักเชียงนะก็มุนก็ไม่ลำตัวอิสราเอลอาไปอะไรอาฝนเขียดิ้งอิสราเอลไงนาเข้มปมาอุบนาอาไปเชียนฮีนาเบียนาเข้มปวลุดดิ้งจีฮีกอลกามาจูปิซีฮีดิ้งนะเกี่ยเป็นอิสราเอลมินำกะฮีอิสราเอลก็มากระเจียนวามนาจีเลกัวมาไอ้นะอิสราเอลกุมพิตังสางดิ้งเลวีอามาเบียนาตัวเกตัวเตเบกสางฮีตัวเลฮิจูดาอิซิมเตงไงสุนาตัวไลตะกะอิสราเอลมีเตนะอังไงสุนาว่าเจสุหุนไลตะกะจูดาอิสราเอลเตมะบังนะปัสยันเขาตะกะขัดเบกะฮิลำอุมีโมซีมาบังนะปัสยันขัดเบกก็มาอามินจาวายฮิจิอุมีไอ้ปุ่นฮิเตนะเจสุเป็นเบลโซลตาฮีโจเลเมริเตโซลตาฮีมันนูเลปาเทงอาสังกัมเตเทงมีไม่ขัดนังเล็กไอ้ตัวกิบังโมเนขัดจินะผมว่าเจสุเป็นอเมซายดิ้งสังโลนะอปัสยันสังโลอีตัวนี้ดงนะอิสราเอลมีเตมิดเป็นตัวลาฮีว่าต้นนาดิ้งนะไล่เสนว่าเกณฑ์สาฮีเยรูซาเล็มอาปุกเทนาดิ้งอากิสุยเทนะสวงขันก็ก้อยดิ้งฮีจีฮีโรมาเลียนสอบในข่าวให้ตักซิมตักเชียงนะอิสราเอลมีเตมิดเมียลนาอมิตตัวนาเป็นอัตโนตุงดิ้งฮิลาวะเซนเตลมีเตปัสยันเคียงไปจ่าดิ้งอาไปขิดตักเชียงนะอิสราเอลหุ่นงกิเปกิดิ้งฮีจีฮีว่าจีน่าห่างนะอิสราเอลมีเตมิดตัวตัวนี้ดงนะเจสุสังจงลวินโซตักพอลุยนะโครินมาซาเลียนเนี่ยเนวเกียนนะอามาเตนอามินทางโตปะฮิลำเทโลไอ้มันนินสิงนามเตตัวนัดเขาอีจีตัวเล่อโปสโตลิกโซตักเตอุบนาปีตาเตนุงจุยปีเตปีตาเตจงเอ็นโจหังเตมาเตมาคูเตปอลูเตฮิโซตักเตปอลเพียงกิปัดขิดอาคิปันโซตักเตอุบนาเลตุไลตักเออุบนาบางยามจีเลอาคิปัดจีลินะปัสยันขัดเบก็มินจิกมาหุนักกิเบลับไงลวินตัวปัสยันขัดเบกเป็นเบลมีหิงบางองค์สัวกินะมีหิงมาองค์สัวตักเจนะปัสยันอันนี้นะองค์สัวขลวินปัสยันนี่อภาฮิลวินะกิมุเทโลปัสยันขาเป็นขากิมุเทโลไอ้เวตัวกิมุเทโลขาเป็นเมรีกิลซุงกอมินะอนาวบุกอมตัวอาคาเมรีกิลซุงอ่ะองค์ตักเจียงข้าสวมาพันจะมีไงนะมาองค์สัวกาองค์สัวตักเจียงนี่นะ the son of God the son of man born of a woman จีกำมาองค์กิจังอ่ะ the son of God ไอ้ตรงอิน the son of man ไอ้ตรงอิน born of a woman จีแค่เป็น incarnation terminology ฮีไปเสียมีมาองค์สัวนะagain นัวมีไอ้ตรงอินนุ่งจุยพิโซตักพิเตเข้มเลยเอติงเข้มยุ่มนาปัสยันอากิมุเทโลปัสยันขาเป็นองค์สัวกามิงเตโมนาปันเข็นองค์สัวตักเจนะปัสยันขัดเบกมาฮิเวเวินเลยตุงเข้มวันตุงเข้มบอกปัสยันขาไอนาโตอากิดิมนาอมเวเวปัสยันขัดมาฮิเวเวฮีจิยุบนาฮีตัวจังเกนนี่อาชุมนา Trinitarianism เต้นบังจังเกนเนี่ยอามาเป็นคริสเตียนมาฮีนะปัสยันขัดเบกฮีอามาอุเป็นปัสยันมาถุมเราTrinity สุงะ Tritheism เล Trinity อมินะ Tritheism เต็นเบลปัสยันถุมจิฮีไอ้ยังตัวไอเกนเนี่ยเป็นปัสยันถุมอาชิเตฮิโลวินะตัวฮิไลมุนสนะไอมีสุงะปอลปีตัวคริสเตียนอากิจิเคมตัวเกนนี่เทนอบดีนะตัวเตนะปัสยันขัดเบกก็มินปัสยันขัดเบกอิจิสุงะป้าปัสยันตาป้าปัสยันขัดยันโอปัสยันฮีชุมเต็งกิกอมของปัสยันขัดจินอุฮีตัวน่าเป็นก้อยปนุงกิปันยมจิตเดนจังเบลเกนนี่ตัวอิเลหิมุนสนะเอียดดิ้งนะเฮียอะไรนะกิมุโจตักเกยนะฮีอามาสะเป็นสิน PowerPoint ตัวเกนคอมนี่นะอามาสะเป็นเตนะจูดาอิซิมเตนะบางทียามจิเลฮิตองกบลังหอยซอยอินจีจูดาอิซิมเตนะฮิเซเนซีจิเน่ปัสยันขัดอสูรดานจอเป็นฮิดานี่นะ
สูตรสัวกุหิโนดสักตัวสัวกุหิตัวตักเชียงนะไอ้อพอสโตลสอตักเตอุปนาสอตักเตนุงอจุยอามาอุบังอมเตียนจงจุดไอซิมเตมะบังนะเปลี่ยนชิลปันนะถูกกิสูตรตัวนะอาตบตรงนี้ปัสยันขัดฮีจิกิอุมฮีไอ้ตรงนี้จุดไอซิมเตนะเจสุเป็นสิงลามเตตุงะอัฐานาอุเป็นปัสยันสังโจโลนไม่ใช่สังโจโลมันอัฐาที่อามาปัสยันดิ้งนะสังโจโลฮีไอ้เจนฮีเล่เป็นเมื่ออากิบัจิลาปัสยันขัดอมเป็นมีหิงบังนะถะเทดิ้งนะมัดเทดิ้งนะวัวเทศาเทดิ้งนะองไปสุกะไอ้ตรงนั้นตัวปัสยันขัดมาองไปสุขีอากิมุเทโลปัสยันเป็นองไปสุขีนะตัวจังหวัดตัวกิลาตัวนั้นตัวอะไรอามาเสียงตัวองปีจิเป็นอีกไหนเอาเหตุชนิดที่เทนะบางจริงไอ้ตัวเฮียมจิเล่ทุกคนทักปันนะอามาปั่นโจยนะลายเสียงโทฮิบังนะเละลักอุฮีบางครั้งเละลักกำมาลงสังกยามจิเล่อาดามุนัยทรงอินโนอาหุนัยทรงอินโมชีเตเลกำสังเตหุนะปัสยันเป็นอากิจิงองกิลากโลฮี the full revelation อากิจิปัสยันอามาฮีนาเข้มองเกนโลโซอินทุกคนถ้าคนตัดเจซูองไปตักเชียงนะเจซูหุนะ full revelation ตัวทุ่มปัสยันอมจำเป็นเจซูนะองกิเกนิจีนะเทลตุเลียนีอุบนาเลนายสิกองสิอุบนาโตอามาทูฮิจินะเลกันสุกุฮีเดี๋ยวจำเป็นเกนตัวนี้Tertullian ina Tertullian subordination ichi takchiang ina Tertullian kichi pen Africa mi khati Cartes khwapana khangkia mi khatina ama pasa khat be jong sem nge lowi ang ai jong ina lai hil siam ma mi khatin tu gen siam ma khat hi a subordination theory ong subordination cha khena bang hiam chi le alian zo aneu zo om chi na hi pa sian lian zo ina ta pa sian neu zo hiที่เป็น subordination theory ฮีเดนเชียงเตลตุเลียนเบลเกียนหลายเดียงเฮียเตลตุเลียนอุบนาเป็นดูไลตะกา Trinity แคมป์ปมเทโลฮี Trinity อาจังมาสเป็นเตลตุเลียนเฮียไอจงอินะเตลตุเลียนอุบนาเป็นนายสิกองศิลานายสิคริตาเอดิจะทุ่มและสวมดิเลงากุมตักเชียงอินะปัวเอาฮีเตลตุเลียนอุบนาเป็นเสียงเกนมันกิมเกินจินอามาห้อยสักจอกินะปัวภัยบางเต็งปัวภัยยังจินจันไว้อะสินเดียงเฮียง PowerPoint next ไปนี่นะ Timeline Alpha and Omega Oneness Theology ปัสยันขัดเบกอมลำอัฐยมาสเปเป็นโกยมจิเลเมียงเตขังสุงอาดัมฮีนะปัสยันนี่นะอามาลิมเลเมลซูนี่นะpasal bol nu me jong abol hi china ma lim le men asun pen kwa hiam chile pasal hi an mi khat bek bola mi khat bek ina ke khat bek kai le pasien khat bek ko mi chi pen reflection e mi mal tunga alak hi pa hi ani na adam hunina lai ki omnai lo ina lai ki de omnai lo wa oral tradition china kam to ki hil susuki adamina asal le khak te hil suki na adam le enoki pa pen kimuban hi enoki pa lamek anun ala te abraham sinai lo hi sinai lo adamina anung da pa siang khape kom lampen asuan le khak ahi su anguk na dong man mu su kai ve ko ya tuimang khwa a tu son amu khado mai ve atu to siang atu pen pasal nei tu son amu mi ei khanga adamina khanguk na tangmuna oral tradition to pasien khatbe ko mi chi hilosuka lamek changmuina lamekina atapa enok hilosuka na pasien khatbe ko mi chi hil hi tuadak chena sorry gen khialingai adamina enok changmusuka enok tapa methu sela asua madewina adam si hi enokina atapa methu sela kamto pasien khatbe ki omi chi sukina methu sela leนัวเป็นกุมสังอาสุงกิขอลขอมีตัวมันนะอาดัมเลนัวขังะ
ขังซ้อมให้เจนเจนห่างนะขังนี่เบกสวกฮี oral tradition อะมาห่างยามจิเลโนอาเลอับราฮัมอากิกาละอากิมูปีลิงอากิต่างสำคัญเบกก็มีตัวเป็นเมทุเซลาฮีอาเมทุเซลาปาเป็นเอโนคีอาเอโนกินะเมทุเซลาปัสเซนขัดทูนาอูนฮิลินโนอาปัสเซนขัดทูนาฮิลินะโนอาอินะอับราฮัมปัสเซนขัดทูนาฮิลบานีพวกแต่องเกนแล้วก็สาวรถตำเทขังเงินเมลคีเซเลกเป็นน้อยแต่ป่าเชมฮิดีงี้จินะจูดาอิซึมเตทรดิชันอมฮีบาเบลเต่าสังกิลมไลแต่นั้นโนอาสินายลุยต่างไปเลี้ยงคนสาวรถจังตัวจากเกนนี่ตัวมันคิดแต่งกเกนบางยามบางยามจิเลปัสเซียนขัดเบกิโตป่าปัสเซียนขัดเบกิจิเป็นอาดัมนาอูมินโนเอโนกินาอูมินโนอาเตนอับราฮัมเตนอาจารย์สักคบโจเซฟเตนนาอูมินะกำสังเข้มเปเตนนาอูมินตัวปัสเซียนขัดเบกเป็นมิ่งมังสวกดิ้งจินะกำสังเข้มเปเตนอเกนตักตรงนี้นะเมริกิรุสุงกอมนะเยซูองสวกตักปีฮีอันเนวไลนึงอันวันตรงมีเตนนับเบียอินะมีเตเบียนะสร้างอินเยซูปัสเซียนอหิฮิจินะเลยตุงเข้มบอกฮิลินสอตักแต่เข้มบอกฮิลินะตัวนี้นะนางเล็กอินะตัวนี้ต้องฮิลฮีฮังไอเลเจสฟาเดอร์สเตสุงนางโอนะจงมีเข้มเปอินะเอาพิมโลหังมหายามจิเลน่าเตอร์ตูเลียนเตยจงนะเจสฟาเดอร์สปอคัตเตนะลัมปีมันปันเปียกฟิวไอมันินหิมาตะเสเลทุมันทุตะกิมโจลวินะอากิภูมิจิมนาพังอาร์ซิเตอุกนาโนเอกุมตูเลกุมสังาวาลบังอากิภูมิจิพังอินะThe last revival ก็คือกัวนุ่งโลนาตูเลนสักวักตักเจนะอนุงตาปัสเซียนขัดเป็นเยซูฮิจี back to the Bible จีนะลุงดำนาทุมันทุดักปัสเซียนขัดเบก็มินอามินเยซูฮิจีเป็นตัวนี้นะนังเล็กกันอิปุลาคีนาเป็นกัวนุ่งขันโลนาหางฮีตัวเล็ก Trinity theology ที่ด้านเงินสุกเลียงเฮีย Trinity จีกำมาองค์สังเขียมาสเป็นกัวเฮียมจีเลเตลตุเลียนฮีอามานุนดานาเป็นเอดีจันิเลโซจันิปนินะจันิเลสองงากิกาลุงตาขัดฮีไอ้โนอามาอุบนาอหิเลอลัมดังมาอามาฮียาทรินิตี้อุบนาอะตอมเทเป็นองเกนนี่นะคริสเตียนทรินิตี้อหิโลเอนเซียนทรินิตี้อากิจิบีซีตูนี่เลจังอาคิมไลพนะบาเบลตาสังกิลามีปัสเซียนมิเตสุกเสียคิดตักเชียงนะปอลขัดเตอามาอมนาอาบาบิลอนบาบิลอนคบปีเล่นนี่เนเวคบปีเป็นนิมรอดนี่นะห่วงซาที่ห่วงซาตักเชียงนี่นะอามาสีนะอาจีเป็นเซมิรามีจีอะตอมเทเป็นเงินหนึ่งนะเซมิรามีจียงเนฮีอาชีคิดโจเซมิรามีเป็นองค์กายฮีองค์กายแต่จะองค์กายเกี่ยวกับตักเชียงนะบางจีนังกายเทมกกุมพีปาราเซียจินมินลำดังสมาไม่อาเกนนะนี่ตุงะจานขัดใกล้นะนิมรุตตกขี้มวยนะกอมโคมวยนะนาวกันในหีจีหีอามาทุกเอ็นบางอากาศมีเต้นอุมาอิมันนี่นะลำดังอารมณ์มันโอ้นิมรุตซาปัสเซียนอเลียนดอกหัวมอมเกจินะบาบิลอนกามานิมรุตเป็นปัสเซียนนี่นะนักคิวมินโอ้ปัสเซียอามาเบกิเกนะอาจีนะงอนจังตัวบ้านนี่ตุงกาเทียอาศิสานิมรุตตะกี้อมคอมเทียฮิเลฮิเป็นนูปัสเซียนฮิจีนะนูปัสเซียนจีนะอามินกิฟอยอาตางเพียงตักไม่นะคำว่าสังอโนเทจุไลน์องค์ฮันเสียมไลน์นึงอ๋อเอวันตุ้มลอยอังตัวนี้เบลเป็นเช่นวอร์ชิปเตตุงะถูมิงไงมินิทซอมอาชิมปุกลักลุกมอยน์เตฮิตเตอร์ปนองเปียงบางเฮียมจิเลทาร์มุสเนี่ยคือเสียตาป้าองค์ในตักเชียงตาป้าเป็นหนูเลี้ยปะแต่น่าฟังเลี้ยนี่อาฟังในตักเชียงนี่นะนี่ในเวปนี่นะบาบิลอนกับองค์อุกสุกินะองค์อิฮิจิเจ้าเนี่ยฮิตยังทุ่งสีขิดตักเชียงนะตัวบาบิลอนกัมมีเตนะนิมรอดเล่อาจีเซมิรามีเล่อัตปาทาร์มุตจะอาเลียนกว่ามาอมเกยอามาสังอาเลียนจะต้องอมเอนอนกันจินปัสเซียนตั้มปีอับยากูหางนะฮิตยังเป็นอาเลียนเป็นปัสเซียนจินะองเกนะ the ancient Trinity อาคิดจะเป็นบาบิลอนกัมปันกิปันตัวเบคิลาวินาฮิตยังบาเบลเต่าสังปนินะมีเตองกิเททางตักเชียงนี่นะโปคัตเตเฮียบาบิลอนนะสาเดโปคัตเตนะอียิปต์นะกัมนะสาที่
พวกเขาเป็นกานานาสาธีฮีอียิปต์ต่างถูกต้มเขียนปังนี่จิเลหังอียิปต์อาจงอาตุนเพดุนันน่ะเสร็จตักกินตัวบาเบลเต่าสังตอกที่บังดีอินปีละมา the ancient pyramid อากิจีตัวดงอามินทั้งมากฮิเตน่ะอียิปต์น่ะเซราปิสไอซิสฮอรัสอากิจีไว้บตกบแรงอีหุ่นหอมตัวคันนี้นะPowerPoint นะโน้อีเมลของเขาต้องมีจินไลฟ์ต้องเขียนจินอียิปต์นะเซราปิสไอซงไอซิสซงนี่นะฮอรัสอากิจีปัสยันตั้มปีอับยากูหางนี่นะอาเลียนมาทุกโมมิจิองเปียวอีตัวก็จากเชียงนะอินเดียเกนไลฟ์เวนี่นะอินเดียตัวไลฟ์ตั้งกันนาฟงซุงวัวตุนแบบฮิเลียนกันละนาฟงซุงวัว the Holy Trinity of Hinduism จี search engine ฮิลาวจินทุมปัสยันทุมองสวกเลียนยังไงเว้ตัวฮินดูเตอีฮินดูเตปัสยันตั้มปีตั้งอับบิลเลียนปัสยันในอยู่อีอายังตั้มปีตั้งปัสยันในอยู่ห่างอาเลียนสุดเดียวกว่าแต่งยามจิเลบรามาวิชนูชีวาฮิตเองซาอาเลียนโจปัสยันเราฮิจิวฮีตัวก็เกินนบังฮิอินเดียอิจงอินอียิปต์อิจงอินบาบิโลนอิจงฮิตเองเข้มออกมาเป็นบีซีตูนี่เลยสังอาคิมลายทุบยังฮีmethodology อาฮิจงอินตัวคิดตักเชียงอินะต่างทุกตัวทุกอิสุยขัดตัวไม่ไหมโจมีเต็มต่างทุกที่ไหนจิงคุบและงามบอมถูอามาตักเพียงดีมันคิดเทลอยไปจิงคุบเป็นจิงโซลฮีนะงามบอมเป็นในตักโซลฮีกิจิตัวมาบางตัวนั้นต่างทุกตัวทุกกินไหนเป็นต่างไลนะน้ำเลี้ยนแขนตัวมาอามาปัจเจียนตับเอวเบียกุฮาอาเลียนจะโดนปัจเจียนกุมตานาในอยู่อีกคริสเตียนเดทรินิตี้เกนตัวสวงนี้เอดีจันนี่คิมตักเชียนฟิลมาแอฟริกากำกาเทสขวาปนินะองมินทางเป็นพยามจิเลเตลตุเลียนบางไงสุนียมจิเลฮีเอดีจันนี่คิมนัดโบเชนะกุกรอมกุมปีโบเชนะนะเซโลมาฮิมันนะกอสเปลกิไปเทโลฮีไลเบกโตกาเตอุเลียนเตมีเตตุงนะอากิเสบุนไลตักินะไลตัวนั้นเสมิมินมาขัดไอมันนะบางไงสุนัขชนิดที่ของในยามจิเลปัสยันอากิจีเป็นเบลรวมเตตินะรวมเตอีทรินิตี้เกลมันข้างนี้นะตัวด้านมาบางนะเอยงคริสเตียนจงทรินิตี้อมีทรินิตัสลาตินกัมมัลจินาฮีอามาไงสุนะป้าปัสยันอมินตัวป้าปัสยันคิดปัจจิมปัสยันขัดไปก็มีจีปัสยันขัดไปก็มีนะป้าปัสยันหินายเลยปัสยันขัดได้ฮีไอปัสยันขัดนี่นะน่าเข้มกับเพียงสักนิดจึงไงจุดนาอารมณ์ซิมไงสุนานินตัวไงสุนาอันนี้นะฮิปัสยันป้าปัสฮิปัสยันเป็นป้าปัสยันของสวกฮีป้าปัสยันของสวกฮีตัวไงสุนาเป็นตาป้าปัสยันฮีอามังนั้นอาจจะเนี่ยตัวตักเชนะตัวตาป้าปัสยันตรงต้นนาเข้มเพียงสักอาเพียงสักนาเตตุงะตาป้าปัสยันและตาป้าปัสยันสุงปนินะข้าเสียงถูกองค์ผู้สวกฮีตัวมันนี่นะป้าปัสยันเป็น the first person here ตาป้าปัสยันเป็น second person here ข้าเสียงปัสยันเป็น third person หินาเป็นข้าเสียงอิจิเป็นป้าปัสยันเลยตาป้าปัสยันยังเป็นองค์ไปให้มันนี่นะป้าเลียนเป็นอินตัวเชียงตาหินตัวเชียงข้าเสียงเราหิจีฮี subordination อะเขียนเป็นตัวฮีมันนี่เอามันสโลมาหิมันนี่นะป้ามินตาป้ามินข้ามินตัวกิติภูมิมาซะเป็นเตลตุเลียนฮีอากิติภูมิหลายตะกินะเอกิดีไอปามินโตตุยสุงะขัดเอตาปามินโตตุยสุงะข้าจะโนมินโตนิสกิสงกิสิลงำโลหิจิเลียงเอ praise and worship แต่ตอมขันนักกี self control อะไรพวกมันเนี่ยซ้อมส่งคนละโตเป็นยังไงตัวอีน่ะกินทุกขิมเฮียเลี้ยงเดียวไว้มันเนี่ยซ้อมส่งทุกขิมเฮียลงน้ำไม่เละตัวนี้นะฮิปายนะบางเชียมจะเตลตุเลียนนี่นะเตลตุเลียนนี่ทรินิตเป็นอลัมดังมากมาอากิบว่าจะเปอร์เซ็นต์ขัดไม่ก็มีหนังเล็กที่อุบจะฮีไอ้ตรงตัวเปอร์เซ็นต์ขัดปนี่นะป้าเปอร์เซ็นต์ของผู้สวกินตัว sorry เปอร์เซ็นต์ขัดสูงปนี่นะอ่างไงสุนันนาเข็มเอาปนาดิ้งนะแต่ป้าเปอร์เซ็นต์ของผู้สวตัดเช่นตัวป้าเปอร์เซ็นต์เป็นป้าเปอร์เซ็นต์ของสวกินฮิเต็งเข้มเปวินะไอ้ตรงอีกุบเขียนนาช่วงโมนาช่วยทรงนางเซมี economic Trinity กิจเหตุตัวเป็นนิโตมนิตักเชียงนะวันว่าฮิโมนาถูกเห็นองเบตดิ้งอาซาตันเฮลคุสวกเกดิ้ง
โมเนมีแค่โมเฮคุสอากิเขียตักเชียงนะเฮทรินิตี้อากิจีเป็นองอมนอนเหล่าดิ้งินวานตุงะโตขมขัดไปขมดิ้งอ่ะปัสเซียนขัดไปตรงตอบดิ้งเจ็บเดี๋ยวตัวเรียนทรินิตี้อ่ะอามันตัวตรงทรินิตี้เราเอาเราตักเชียงนะไอ้ตรงทุกเป็นเสียมไม่มันนี่นะตัวหุ่นไหลตะกาอดีตกินเอดีจันนี่เลสอมงับจะทุ่มเชียงจะเป็นมีปัสเซียนขัดไปก็ไม่นามินเจสุฮีจะเจสุมินตัวอัตมทุ่มมีแต่กิติภูมิเฮติลตัวเรียนนี่นะทุ่มมาเราองค์ฮิไลมันจินะรวมบิชอปปานะท่าดิ้งนะตั้มเวปีตักน่าสงฮีเขามาบางครั้งดอกชิมันลงฮิลเจียเจียงไอ้ตรงนี้นะมอนตนาสักชิ้นอามาเบียกอินสุงเล่อามาเขาเสียอะไรมันทัดที่ปักเราอีตัวเล็กเห็นตัวส่วนนี้นะในสีกองสิละในสีกองสิลตักเชียนะทุ่มมีเตสุงในเสียเต็มตัวละมีอินฟลูเอนซ์มาฮิมันนี่นะก่อยมันตัวดิ้งยังเดี๋ยวโจเราว่าฮิมันนินจีนะกุมปีปะคุยเชนองชัวเมียวตักเชียรอมกุมปีปะอามินอีปักกวยมาเลยรอมกุมปีปะคุยเชนองชัวปักเทอเกนวเมียคอนสแตนตินกุมปีปะคุยเชนองชัวตักเชียนะอามาทุนในนาโตของสิงสับอินะบิชอปยองสับตักเชียงอินะอามาวิดีเบตเป็นทุนที่ไปอาฮิลงเจนเจนห่างเจสุเป็นปัสเซียนะซาใจเดโมมิซาใจเดโมจิดีเบตอะไรอย่างนะทวงเข็นสัตว์ตะกุเชียงนะชินิตี้ถูกองค์พวกนับบัดขณะเตลตุเรียนชินิตี้อุบดามาแล้วจงเข็นสัตว์ตัวฮีคอนสแตนตินปีปะหุนะในสิคองซิลินะตุเรียนโมสักนะองเกนี่บางโมสักองเกนชินิตี้กิจเป็นป้าเสียเป็นต้นตุงป้าตุงต้นตุงป้าเสียหินตาป้าเสียเป็นต้นตุงป้าเสียต้นตุงตาป้าหินข้าเสียโนเป็นต้นตุงข้าเสียโนไอ้มันนินเฮียเตลตุเรียนมันเกยนะอามันต้นตรงที่เราไว้ชิเป็นมันเกยต้นตรงที่เราไว้ชิองปัวพาวีองปัวผัดขิตากุเชียงนะนายสิกองศิลาคิปันป้าเจียนเป็นตาป้าเปเซียนฮิโลตาป้าเปเซียนเป็นขัดเปเซียนฮิโลอาตัวมเตกินไอ้ตรงนั้นอากิกอมเป็นเปเซียนขัดฮีจีองกิบสักวัวอัตักตะกินะกองศิลดังอาฟิกองกิบเสียงสักกินไอ้ยกไอ้สิกองศิลมีทางเป็นไอ้จังตัวเกนนี่นะตัวกี่ปัญหาทรินิตี้ตัวสวกินะตัวมันนินทรินิตี้อุบนาอามาทุกคนชักปันินไอ้เกเลเจสฟาดาเตปันินะไล่เสียงโดหิจินะเละกันโจfull revelation เป็นเอ็นทีปันกี่ปันนี่อาชินะตัวหางหินนังเละกินะเป็นยุบบางเฮียมชิเลปัสเซียนอากิบัชินปัสเซียนบางจ้าอมขัดไปก็มาตัวเป็นกิเบะหลับเทงไงเราอินต่ำก็เทงไงเราตัวปัสเซียนขัดได้เป็นอาขันนะอันนี้นะทุกนาทีบอกไงแล้วว่าปัสเซียนอัตโนตัวขัดนาฮีฮาเลลูยาอามาเป็นอัลฟาหินโอเมก้าตรงฮีย Jesus the same yesterday today and forever เจสุยจะเป็นปัสเซียนไอ้มันนะจานีตัวนี้อัตโนตัวอากิเคลไงเราอาอุมฮียังอีกอย่างนะแค่โมโตปันทุปังเปียกสักตาเฮนกูเพียนนะอิงะเลยอิงะเราดิ้งเป็นปัสเซียนขัดน้าอุ้มนะยังไงอีเฟกินดิ้งโตดิ้งเฮียงเราเห็นหินในเห็บสกุลละตัวนี้ทุ่งเงินนาลิมชีในดิ้งpraise and worship เต้นองค์ในอินชินะฮิจงอินะอีเฟกินะเกยมาไกสุงอินะชินเย่ทุ่งเงินนาคอมเลงกาอูดBible study ที่อินะนิกยัดส่งสินเซนมอดอินในขินตาอัตวังกาตรงนี้นะฮี Bible study เข้มตัวเป็นเอาไลน์ฮีอติเซนอีกเกนมันขัดจงอมโลฮีไอ้ยังฮีเอาไลน์เมดบอลอินะอินคอนสุงะอิมิมัลนุนตานารีสอร์ทบอลนะนักพิทักษ์อิวบวงอินะติระสอมเซมนี่ยังอินุนตักปีบวงอินะหางสันตักอินะดินปีงามินะมีเตะสอนอินโตปานังเล็กหิงเดียอาเมนพอคิดถึงเช่นคงเกนอบลายะไม่ละมา Zoom จินะ global Zoom ซูพีซี
platform ตัวฮิจงอิน Zuma theological issue ตัวเตจงกินในตัวเสียดิ้งฮีมีมาลินะดดนาอินเอเกเลทูเตลโลจินาฮีดดนาตั้มพิทักษ์ลงสินสอมเดินกังไงสุนฮีนักพิทักษ์ทุ่งเงินดิ้งฮีอ่ะโตป้าโอองเตลเซมเซมสักองขมวมสักเซมเซมินที่นั่นที่นี่เป็นห้องน้ำจบตัวปันนั่งตุ้งตัวนี่นะอลังผู้มาพิทักษ์เฮโลเดียนกลับเป็นฮะก็จะเอเชียเดฮิไลมุนสนายูปเดนางองปันปีดิ้งน้านาดิเฟนดิ้งนะมันคือเรดี้ฮีบางข้อมีนะทุกข้อมีนะตัวป้าหมายพาส่งนะเยซูอาสอลงไปดิ้งไอ้มันนี่นะลุงดำเล็กขมวงเล็กสวักตะตะกินะอดอนนี่ตัวปันนังเล็กกินได้ฮีตุนีเบียกเบียนาเดยาอิสินาภาษาจะไม่เกิดได้อีลุงดำคงนิจงฮีอาเบียกเบียนาสุมาเพรสเซนวอชิตเตตุงตอนในจงอินอันนั้นนั่งตั้งตัวปันนังเล็กกินหงดิ้งไอ้มันนี่นะอินเฟกนักยามนั่นเองความง่ายนี่เลยฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาอาเมนเยซูนังมามินตัวชุกงเงินฮีkunin to ba o kalung sim sung kwa o to ba khet na mo na asyang tholo ngai su na awal ong siang thau sakin ong siang sakin kamo na khem do panong siang sakin ko te lai sanga to panang mang omin la ko te lai sanga na man thuang gen ta in nang min khanan naman na makipa ko in o da mo mi te tu jam na o hallelujah lamet mi te tu lamet na alam nang tagin to panang makhasyang to patni yang beda praise and worship day ong pagkatubang beta Jesus na hen na pumili hallelujah amen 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 hallelujah hallelujah Lukalian kan helsom tumle sakina toy manin pasianin abol thailo khat zong om lo hi chi khale khat kyo ne to pan sem the hi ai kya le to pan ya hak sa kha zong om lo hi chi kyo ne nothing is impossible for him amen hallelujah to pa phat kom na ne sia ni Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken.
now I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause you gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Sing, I believe. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. Go me. Go me, go me. Go me, go me, nam su. Go me, go me. Go me, go me, nam su. Nang ha, na can bear he say. Na can bear he say. Yes. Ông ta hát sắp lại mà. Áp yang thay lông lâu hi. Nang ha, mi tô tê qua vụ số. Cũng mi tê khi xa số. Ngã tô nung tay. Áp yang thay lông lâu hi. Đâu có em biết thế nào khá sống lâu như thế nào thế. Ổn đi nha. Muna de to nung ta kê ni. Katina cha pe to nung ta kê ni. Ka sung la, ka chê nong ôm bình. Na kê pe, na hi chê ka pe hi. Nang ha, na kê pe hi chê hi. Na kê pe hi chê hi. Ông ta hát sắp lại mà. Áp yang thay lông lâu hi.
那天表開，那天表記住，那天表開，那天表記住，誰是屬愛？那天表開，那天表開，那天表記住，那天表開，那天表記住，誰是屬愛？那天表開。Ijawab tu manahi Kanutana pumaneipan Kembali yakin zohi Nakin bel hoi Nakin bel kiti Nakin bel hoi Nakin bel kiti Jesus sunga Nakin bel hoi Nakin bel hoi Nakin bel kiti Nakin bel hoi Nakin bel kiti Jesus sunga Nakin bel hoi Lúc năm mai tay na rong biahi Để tung gió na đi xuống đồng quan Đồng biết xa chú và thêm bel xa Đồng biết ai đi chú và nằm rồi Nakin bel hoi Nakin bel kiti Nakin bel hoi Nakin bel kiti Jesus sunga Nakin bel hoi Nakin bel hoi Nakin bel kiti Nakin bel hoi Nakin bel kiti Jesus sunga Nakin bel hoi Bantung nông na cây sung đồng quan hi Bantung hao na cây sung đồng quan hi Bantung cầm na cây sung đồng quan hi Bantung tay na cây sung đồng quan hi Nakin bel hoi Nakin bel kiti Nakin bel hoi Nakin bel kiti Jesus sunga Nakin bel hoi Nakin bel hoi Nakin bel kiti Nakin bel hoi Nakin bel kiti Jesus sunga Nakin bel hoi Kanutana kalungaya Ijawab tu manahi Kanutana pumaneipan Kembali yakin zohi Nakin bel hoi Nakin bel kiti Nakin bel hoi Nakin bel kiti Jesus sunga Nakin bel hoi Nakin bel hoi Nakin bel kiti Nakin bel hoi Nakin bel kiti Jesus sunga Nakin bel hoi Mai tay na nong biyahe Lấy tung gió na đi xuống đồng quan Nông biết xa chú và thêm bel xa Nông biết ai đi và tay rơi Nakin bel hoi Nakin bel kiti Nakin bel hoi Nakin bel kiti Jesus sunga Nakin bel hoi Nakin bel hoi Nakin bel kiti Nakin bel hoi Nakin bel kiti Jesus sunga Nakin bel hoi Bantung nông na cây sung đồng quan hi Lúc năm nghe tàu ba lúc năm nghe Bantung hao na cây sung đồng quan hi Bantung đam na cây sung đồng quan hi Bantung tay na cây sung đồng quan hi Bantung nông na Bantung nông na cây sung đồng quan hi Bantung hao na cây sung đồng quan hi Bantung đam na cây sung đồng quan hi Bantung tay na cây sung đồng quan hi Lại Bantung nông na tôi sẽ Bantung nông na
sung đồng quan hi ta tung tay na cây sung đồng quan hi na cái bèo hơi na cái bèo kitchen na cái bèo hơi come on na cái bèo kitchen say sung sung na cái bèo hơi na cái bèo hơi na cái bèo hơi na cái bèo kitchen na cái bèo hơi na cái bèo kitchen say sung sung na cái bèo hơi na cái bèo hơi na cái bèo hơi na cái bèo kitchen na cái bèo hơi na cái bèo kitchen say sung sung na cái bèo hơi say sung sung say sung sung na cái bèo hơi say sung sung say sung sung na cái bèo hơi Hallelujah. Na ke ko hoy lamang kesa. Tau pa min phana nei se sa ni. Oh hallelujah. Oh. Na minaw ta to nong enna imu lo lu slo. Sia le vi pang pang nong hung lung quang ta nong nong sa. Alung pen pen ang sung la hao bằng cây nong sia lu. Sa sa không thiên nong imu sa jing sang chiang nong hong hi. Lung nam loa yi đâu ba đây nong hi ma. Lung nam loa yi đâu ba đây nong hi ma. Lung nam loa yi đâu ba nong la đâu ma. Say say đêm khá là ôi đêm thế băng quang quang hi. Đêm sa nam sa sum le ban te. sa sung le Bài đêm cu sung la chim lâu rồi. le le don đi hong si ten đi Điều gia linh nông bà lê. Ai lo pe sa quan hoi to. Hong se mi nong sung hi. Vì đêm ai hoa bài sung sắc lô bà vang tơ nông quang đi. Lung tam loa in đâu bà đây nông yên mà. Lung tam loa in đâu bà đây nông kém mà. Lung tam loa in đâu bà nông lạc đâu mà. Dèo dạy nên khá là ôi tình thế băng quang quang đi. Rồi lên nào đi na xem na. Na xem na sẽ na nam chim sung ba. ta sa không qua Dẫu xa tim xóa tan đã đông bia đi. sa ta nên tôi bằng Xóa ta dâu mô na ban xóa ta dâu. Quy tin sông hạt sẽ na ban tu in cây xóa ta dâu. Lung đâm loa in đâu ba cây nông in mà. Lung đâm loa in đâu ba cây nông kém mà. Lung đâm loa in đâu ba nông lạc đâu mà. Dạy dạy nên khá là ôi tình thế băng quang quang đi. Mi nào ta to. Mình ta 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 yên na đi mù lâu lu sờ lâu. Sẽ về
cây nông kiếm mà luôn đâm loay tàu ba đông lấp tàu mà dày dày nên khá là ôi tình thế đang khoang khoang lung đâm loay luôn đâm loay tàu ba cây nông mà luôn đâm loay tàu ba cây nông kiếm mà luôn đâm loay tàu ba đông lấp tàu mà dày dày nên khá là ôi tình thế đang khoang khoang lấy xa lắm xa xuống lệ bài tê Sa nam sa sung le bai te Ku sung la ching lâu rồi Lệ đồ đi ngông si thiên min Điều kia đi ngông phá kê Ai lòng bê siêu quay khôi tô Không sẽ đi ngông dù đi Để mai hôm mai sung sắc lô Đã phá đô đông toàn đi lung đâm loay tàu ba Luôn đâm đoái Tàu ba cây nông im mà Luôn đâm đoái tàu ba cây nông em mà Luôn đâm đoái tàu ba nông làm tàu mà Dễ dãi nèm khá ôi Tình thế băng quang quang đi rồi lệ cao khăn đi là xem na Lệnh ảo mà đi ra xem na Xe na nằm trên sông ba Lần xa không qua dâu xa kinh Xóa ta na nông nhà đi Xa ta nên một bánh xóa ta dô Cô na bánh xóa ta dô Khăn quỷ kỳ dôm hàng xem na tân Cú in cây xóa ta dô Luôn đâm loa y Tàu ba cây nông in mà Luôn đâm loa y Tàu ba cây nông kém mà Luôn đâm loa y Tàu ba nông lấp tàu mà Dày dày nên khá là ôi Để chế đang khoang khoang đi lung đâm loay Luôn đâm loa y Tàu ba cây nông in mà Luôn đâm loa y Tàu ba cây nông kém mà Luôn đâm loa y Tàu ba nông lấp tàu mà Dày dày nên khá là ôi Để chế đang khoang khoang đi tàu dây xuống cái lệ mà đi Tàu dây suka đây mày Bằng đăng to be on the low Tàu dây su đây kia đi ngao đi Siana sana hao na tên Bằng ma này lô ca hi sông Tàu dây su đây kia đi ngao đi Tàu dây su đây kia đi bằng tên xa như năm anh phà Tàu dây su đây Kau na behi Yai ko veli Ni hai bang lên hong sin ta lê sông Tàu dây su đây kia đi ngao đi tạm sa khung tê hông tung à Ta sa phun tê hong la men na bê dông đi Tàu dây su đây kia đi ngao đi Thế tình của bà lô lôi Wa na gata bê dông đi Tàu dây su đây kia đi ngao đi Tàu dây su đây kia đi bằng tên xa đi năm anh phà Tàu dây su đây cả hông na bê đây Yai có về linh mi hai băng lên nhìn hông xin ta lê dông Tàu dây su đây kia đi ngao đi dây cha na hông bê Bà lại đi hồng vui hallelujah mẹ Tàu dây su đây kia đi ngao đi Tên lệ hoài luôn không ta Tung xuống đi á ta ta dông Tàu dây su đây kia đi ngao đi amen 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 Tàu dây su đây kia đi mang tình xa đi cái này mình không thể nông hi Tàu tàu dây ba su đây Yai có về mi hai băng lên hong xin ta lê dông Tàu dây su đây kia đi ngao đi tạm sa khung tê hông tung à Tạm xa khung Nên na bê dông đi Tàu dây su đây kia đi ngao đi Chạy đi cùng bà nô bồi Hoa ca gan tê bê dông đi Tàu dây su đây kia đi ngao đi Tàu dây su đây kia đi bằng tên sang đi năm anh phà
Jesus name kahuna behind bang lên hậu sinh tâm giờ cầu Jesus name kia đình bao dạy cha hát phải lại đi hồng vuông rồi cầu Jesus name kia đi ngao đi cầu Jesus name kia đi ngao đi cầu Jesus name Hey ha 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 amen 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 it can make it take it make it shake it make it shake it can make it shake it dig it make it shake it make it take it make it make it shake it take it ha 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 it can make it take it make it take it make it take it shake it can make it shake it dig it make it take it shake it tie it it can make it take it make it take it make it shake it take it can make it take it make it shake it make it take it make it take it can make it take it make it shake it make it take hey ha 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 I can take it make it take it make it take it make it take it say it can make it take it hey it can make it take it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  make it say it can make it take it make it take it make it take it can make it take it make it take it make it say it can make it take it make it take it make it take hey ha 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 amen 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 it can make it take it make it take it take it take it can make it take it make it take it take it take it can take it make it take it take it make it take it can take it make it take it make it so it can take it make it take it make it take it can make it take it make it take it take it take it can make it take it make it take it make it so ha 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 it can make it take it it can take it make it so can make it take it it can make it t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 ake it it can make it take it make it take it make it so can take hey ha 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 amen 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 it can make
bacon, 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 so. Erican bacon, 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 bacon. Erican bacon, bacon, bacon. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 bacon. Erican bacon, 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 bacon. Erican bacon, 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 bacon. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Hey, ha, ha. Amen, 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 amen. Erican bacon, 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 bacon. Erican bacon, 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 bacon. Erican bacon, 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 chicken, bacon. Erican bacon, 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 bacon. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 bacon. Erican bacon, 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 bacon. Erican bacon, bacon, bacon. Erican bacon, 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 bacon. Erican bacon, bacon, bacon. Erican bacon, bacon, bacon. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 hey! Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, bacon, chicken, chicken, Joe. Erican bacon, bacon, Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 chop. Hey, ha, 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 ha. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Joe. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Joe. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 so. Erican bacon, bacon, say. Erican bacon, bacon, so. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 hey, ha, ha, ha. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 hey, ha, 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 ha. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 hey, ha, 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 ha. Amen, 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 amen. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Ha, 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 ha. Erican bacon, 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 Erican bacon, bacon, so. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Ha, ha, ha. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 say. Erican bacon, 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 hey, ha, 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 ha. Amen, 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 amen. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, bacon, Erican bacon, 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 Erican bacon, bacon, Erican bacon, bacon, Erican bacon, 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 Erican bacon, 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 Erican bacon, bacon, second day, Erican chicken, chicken, tea, Erican chicken, chicken, tea, Erican chicken, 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 tea, Erican chicken, chicken, tea, Erican bacon, chicken, so. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 Erican bacon, bacon, talking bacon, bacon, hey, ha, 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 hey, ha, ha, ha. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 so. Erican bacon, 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 hey, Amen.
amen, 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 amen. I can take and take and take. I can take and take control. I can take and back and take and take and take. I can back and take and back and take. I can back and dig and dig and dig. I can back and take and back and take and take. I can back and take and take and take. Ha ha ha. I can back and take and back and take and back and take. I can take and back and take and back and say. I can back and take and back and take and back and say. I can take and back and take and back and talk. I can take and back and take and back and say. Hey ha ha ha. I can back and back and take and back and take and back and talk. I can back and back and back and take and back and take and back and say. Hey ha. Amen, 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 amen. I can back and take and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  back and say. I can take and back and take and say. Hey ha. I can take and back and take and back and take and take and say. I can take and back and take and back and do. I can back and take and take and say. Hey ha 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 ha. I can take and back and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  take. I can take and back and take and back and take and say. I can back and take and do. I can take and take and take and back and say. I can back and back and take and back and take and take. I can back and take and back and take. I can take and back and take and back and so. I can take and back and take and back. I can take and back and take and back and take and take. I can back and take and take and back and take and say. I can back and take and take and say. Hey ha ha ha. Amen, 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 amen. I can back and take and back and take. I can back and take and back and take and take and take. I can back and take and take and take. I can back and take and back and talk and back and take and take. I can take and back and take and back and so. Hey ha ha ha. Hey hallelujah. I can back and take and back and take and back and take and back and say. I can back and take and back and take and say. Ha ha ha. I can back and take and back and take and take. I can back and take and back and take and back and take. I can back and back and take and back. Ha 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 ha. I can take and back and go. I can take and back and take and back and so. I can take and back and take and back and take. I can back and take and back and take and say. Hey ha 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 ha. I can back and take and back and take and back and take and back and take. I can take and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  take. I can take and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  take. I can take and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  take. I can take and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  take. I can take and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  take. I can take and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  take. I can take and back and take and take and take. I can take and back and take and back and so. I can take and take and take and back and so. I can take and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  take. I can take and take and take and back and take. I can back and take and back and back and so. I can back and take and back and take and back and so. I can back and take and back and take and back. Ha ha ha. I can take and back and take and back and take and take. Hey ha ha ha. Amen, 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 amen. I can take and back and take and take. I can take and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  take. I can take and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  take. I can take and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  take. I can take and take and take and take. I can take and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  take. I can take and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  take. I can take and back and take and take and back and talk. I can take and back and take and back and take. I can take and back and take and take. It's a cha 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 cha. I can take and back and take and back. I can back and take and back and take and back and talk. I can back and dig and dig and dig. Hallelujah, amen, amen, amen. I can take and back and talk and back and take. I can take and back and take and back and talk. Hey ha ha. I can dig and dig and dig and dig. I can dig and dig and dig and dig. I can take and dig and talk. I can take a dig dig. Hey Jen J, hey Jen J J, hey Shen Shou, hey Jen J J, hey Shen Shi, hey Shen Shi J, hey Shen J J, hey Shen J, hey Jen J J, hey Shen Shi, hey Jen J J, Shen Shi Shen J,
hey can ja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 y hey can jay can jay can jay can bay can jay hey can ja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 y hey can ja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 y hey ha hey ha jay can jay can bay can jay can jay hey can bay can jay can bay can jay can jay can jay hey can ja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 y ha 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 hey ha hey ha ha hey can jay can bay can jay can jay can jay hey can jay can bay can jay can jay can jay hey can jay can bay can jay can jay can jay hey can jay can jay can say can talk hey can jay can jay can say hey can ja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 y hey can jay can bay can jay hey can jay can jay can bay can jay hey can jay can đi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  hallelujah hey can bay can jay can jay can jay hey can jay can jay can bay can jay can jay hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey can jay can jay can jay can bay can jay can jay can sa hey can jay can jay can jay can cho hey can ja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 y anh can jay can jay can jay can bay can jay can jay ha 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 hey can jay can jay can bay can jay can cho hey can ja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 y hey can jay can bay can jay can bay can jay hey can jay can bay can jay can jay can jay hey can ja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 y hey can ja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 y can so hey can jay can jay can jay hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey can jay can bay can jay can bay can jay hey can jay can bay can jay can jay can bay can jay hey can bay can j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 ay hey can jay can bay can jay can jay can jay ha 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 hey can bay can lay can day can bay can jay hey can jay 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 hey jay jay hey jay jay hey jay jay hey chan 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 hey san san hey san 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 hey san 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 hey shay shay hey chan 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 hey shay shay hey san san chan hey san san chan hey san chan chan hey chan san san hey chan san chan hey chan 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 hey chan san chan chan san hey can ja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 y hey can ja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 y hey can jay can jay can jay hey ha ha amen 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 nay hey can jay can bay can jay can jay can jay hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey can ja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 y hey ha ha hey can ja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 y hey can bay can jay can jay can jay can bay can jay hey can bay can jay can bay can jay hey can ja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 y hey can jay can bay can jay hey ha hey can jay can jay hey can jay can bay can jay can bay can jay hey can bay can jay can bay can jay can bay can jay hey can jay can bay can jay can bay can jay hey can jay can jay can jay hey can ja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 y hey can bay can jay can bay can jay hey ha ha hey can jay can jay hey can jay can jay can jay hey can ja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 y hey can ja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 y hey can jay can bay can jay hey can jay can jay can jay hey can jay can jay can jay hey can jay can jay can jay hey can jay can
ใจกันใจกันใจเอ็ดกันใจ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 เอ็ดกันไปกันใจกันใจกันไปกันใจเอ็ดกันใจกันไปกันใจกันใจเอ็ดกันไปกันใจกันไปกันใจฮ่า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 เอ็ดกันใจกันไปกันใจกันไปกันโจเอ้ยฮ่าErken bayken dayken bayken dayken day Erken bayken dayken dayken day Erken bayken dayken bayken sa ha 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 Erken dayken bayken dayken bayken jo Erken dayken bayken day hey ha Amen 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 day Erken bayken dayken day Erken dayken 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 day hey ha Erken dayken bayken joken bay Erken dayken bayken day Erken dayken dayken bayken so hey ha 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 Erken dayken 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 day Erken dayken bayken day Erken dayken day hey ha ha Erken bayken bayken dayken bayken day Erken dayken bayken dayken day Erken bayken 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 day Erken dayken bayken dayken bayken so hey ha ha Erken dayken bayken day Erken dayken bayken dayken bayken day Erken dayken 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 day Erken dayken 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 bayken say Erken dayken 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 day Erken dayken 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 bay Erken bayken dayken dayken bay Erken dayken bayken day hey ha ha hey ha ha Erken dayken bayken dayken day Erken dayken bayken day Erken bayken dayken bayken day Erken dayken bayken dayken bayken so Erken dayken bayken dayken say Erken bayken dayken bayken sa hey ha amen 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 Erken bayken dayken dayken bayken so Erken dayken bayken dayken day Erken dayken bayken dayken day hallelujah amen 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 Erken dayken bayken dayken bayken dayken day Erken dayken bayken dayken aha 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 amen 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 ให้กันใจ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 อาเมนอาเมนฮาเลลูยาให้กันใจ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 ให้กันไปกันใจกันใจให้กันใจกันใจกันไปสันสะให้กันใจกันใจเฮ้อาเมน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 ฮาเลลูยาอาเมนอาเมนให้กันใจกันใจกันไปกันใจให้กันใจกันใจกันใจให้กันใจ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 ให้กันใจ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 ให้กันใจกันใจกันใจให้กันใจกันดีกันดีกันใจฮาเลลูยาอาเมนอาเมนอาเมนให้กันใจกันไปกันใจให้กันโจให้กันใจให้กันจ้าให้กันใจให้กันโจให้กันโจให้กันใจให้กันโจให้กันจ้าให้กันใจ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 กันใจให้กันใจกันใจให้กันใจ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 กันใจกันซาให้กันไปกันใจกันใจกันซาให้กันใจกันไปกันใจให้กันใจกันไปกันใจให้กันใจกันไปกันใจให้กันใจกันใจกันไปกันใจให้กันไปกันใจกันไปกันใจให้กันใจกันไปกันใจให้กันใจกันใจกันใจให้กันใจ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 ให้กันใจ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 ให้กันใจกันใจกันใจให้กันใจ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 ให้กันใจกันไปกันใจกันใจกันใจให้กันใจกันไปกันใจให้กันใจกันไปกันใจกันไปให้กันไปกันโจกันโจให้กันใจกันไปกันใจ
American bacon, chicken, bacon, chicken, American bacon, chicken, bacon, side. Hey ha ha, then bell say sumbang. American chicken, bacon, chop, American chicken, bacon, chicken, side. American chicken, bacon, American chicken, bacon. Hallelujah. American bacon, chicken, American chicken, American chicken, bacon, American I for a bagasara, Makai for a say. Ivek Pina Lungdam coding, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. I for a bagasara, make a serge. Amen, hallelujah, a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 men. Hallelujah, amen. Hi for bagasara, say. Hallelujah, amen, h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 allelujah. Amen, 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 hallelujah, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Hallelujah, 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 amen. Amen, amen, amen. Ori mike sanara fora makasara mike serge. I for a maka for a bigesera maka for a migesenical for a bakasai. I for a migesera maka for a maka hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. Hallelujah, amen, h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 allelujah. And for a bigesara maka hallelujah. Tâu pa tông lung nam câu na khăn này sẽ lại đi. Oh hallelujah tâu pa lung đam tâu pa hallelujah amen hallelujah tâu pa nang manov sang natin to nung tuam sa na happy natin nung usang sa tâu pa na tayo tumalung dam ng tâu pa. Oh amen bang lian na kempeu Ugzon na kempeu aton tung pading na kilomhi Bang lian na kempeu Ugzon na kempeu aton tung pading na kilomhi Tau pa halong na mga ito ni Nangin natin nung musang zela tau pa Nang makanap sak natin ito nung tuwang zel mani Nang maminsyang tau kong pato tung hitaw pa Nang mahoy natin ipol pisunga Mimal kim sunga nule pa tunga kang lote tunga O pile po tunga nahoy natin kimusok Zel tayong chindong nam na kong kauhi Nang man kanilay huntew Hun pili nga izong ina Akisading lata kikiending tute Lungdam ko natin kipan Nang masyal itong bang makailay tayong chin Jesu nang mamensyon tukong ngayon kong kiabuhi Amen Hallelujah Ito natin nung titenzon eh Hallelujah. Tupan hunpa ongpiay na tuni chiram takina ama biak buk sunga ama khanop sakto na to onton pito pan minsan na nga bastahen. Hallelujah.
na tut na anuam thei perin na laun la lai siang tho mun khat kong sim dinga Isaiah alian som nga le khat aneu thum na sim ni ngei tuin Zion ka he nem ding hi akisia ama mun te khem pu puwa phain ama gam lak te eren huan sung kabang sak dinga ama se nel gam te tu pa huan kabang sak ding hi ama sunga lungdam na le kipak na lungdam ko na le la sak na oging om ding hi isim khiat ama kamal siang tu pan apol pia ding athakin thupam piak sak ta hen ina ni siminun tang na la puak ten again ma bangina khat vele khomial thu pi khat vele eden bang nuam na chi ma bangina pasian thua jong ithak ya thunom ina nop isak hunom chi bang hina ai jong ina lai siang tho sung et tak chiang ina bang hun te nuam sa bang hun te thake thei hiam chi pen et tak chiang ina pasian thu manga pasian dan banga ikal suan chiang pasian nop sak na om hi chi pen eden banga nop sak na ichi eden huan sung nop sak na ile mo na khel na om lo ki na omina pasian zia banga nung ta om lai ting tua eden huan sunga nop sak na nga ina pasian to ong ki khen takte pasian thu mang lowin pasian kiang pana lam ong pial khiat tak chiang ina haksan na mo na athuak na pen tunina eden banga nop sak na achi tua hi na tua ma bangina ileitung chile sa zong pasian to kinaya pasian zia banga igam tat ikal suan tak chiang na pasian thu sunga nop sak na pasian kha nop sak na te kinga a ama zia bangin thu manglo ama zia to kile ngarina thu manglo a lam ipial le ama to ki gam la chiang na haksan na ki thuak chi ilai siang thu sunga imu ma bangina ipol pi to pan ongom pi ina abeisak khani laya ki pan chini ni pi sim phial bang to pan ilai siang thu sim na ma bangina Zion ka he nem ki dinga akise sa gam te ka hoi sak ki ding ka pu apa ki ding achi ma bangina tunin ama eren nop sak na to tuni chiang dong ong op lum den tua khat siang thon pa to nanga masata hen tua ma bangina lungdam ko na oging te to pan ong za sak zelena ni pi khat tunina lungdam ko na ya isya sia pi te tung to ni na lungdam ko na o te izak manina tua hun lim chi khat nei la e man nak pitak lungdam ina ang tang ma hiang chi tua khat thumasan ong gen hining ina bulletin bangina ong kal suan som ningina tua khit chiang ina akikala jong mi mala ong pula ko mahi manina ihun tam simai manina hun te apan to hinina phat na biak piang nai pat kitak chiang ina tuina biak piang na lam to kisai na mai thak muang na sumpi a le pielam te khut pham jong tuni om hi na thupat sing kwang chira nam na thupat sing kwang to mo ki gom pa hi na to khit chang mo to ap ding zo me lungdam hangai to pan inei sa ilam sa te jong to pan ong be lap to zelena tua sia Michael hi hen la tua sungina la ong sak dingina ya nu grace no amin la ong sak hen la ni sa teng kai khop sak dingina upa nang khan thang tua khit te ya pamang ina ong hu hen la pa chin khat khai om ya amau teng den te sia pan amau huna ong sam le chi hi teng imuak na na khut bet na ta amau te amwa khini le Hallelujah. Tau pa Jesu mentong pai mi mal khem pe Jesu mentong no se nga tinge ham phang sa nge tu nia tau pa to ya lam ja tau pai pa to pen tu nin kalung sim sunga thuk pi takang lu tina ke jong akap meng kholo ka khitu khong luang go pe
hi za chang to pa to lam ja sia bek tham lo nu me nau pang nau poliang a to pai pa to ja ja i pasien pen tu nia ko te lungdam ko na di pa nai lai sang e to man tu tengen kalung simong ong nong kai sak gop to pa lam dang si te mo to no ina china tu ni na to pa hoi na mu di le hi lai tong pai mi mal khem te ji shu men tong muang e ting e to pan thu bang pa ta he no tu ni bel hun tampi om china chairman pan hun tampi tak jang to ke di a ke sum piam na inei mana a sum dong di tong pen la upa nang khan thang ai jong sia vung lo mo pa chin khat khai zom lo mo am lo din sa hi lai ta no am lo te bel ken alai khata la khai jaw jaw the nge ya pa de mang te lai khatang tai jaw lel vo sa thu dim jam nan percent ne pin a phatang tu ni na biak na ong pai khom sangam te mun tuam panในงานเสียปันจงไปที่ดินของหมอไปงอปอขัดกิเมเสนไหนลูกด่านี่นะตุเตเป็นอามาองไปนั่นจะขัดโตกัลสวนจอนินโมตัวนี้นะสุมพิามนาเตในเดียงสมาขัดใจจงอินตัวนี้สุมปีจิงเอ็มงามังอินาอปีจิงตักดินนาเขียวนาสุมปีจิตักเตอร์เปขัดตุงเสียดานีตัวนะตัวจังตัวนี้นันปัลเตอากิปันสมาขัดเตไอจงอินตัวเตตัวนี้ปากสว่างเตตรงจงลุงดำก็วังอินะฮีบุลตินเป็นกิสิมนอนลกลวินะไวบาของอิตักเตไวบายาดเป็นเบลโนนัสิมดีว่าอากิอาทินเกยกงสิมขากเดียอากิอาทินนเกยเจ้าหน้าฮอนด้าซีวิตหอยจิตกาหอยเลยด่านนี่แหละสวงนายลูกเบอนี่กุมเตงสวกดีตัวนี่แหละซ้อมนี่แหละลิเจ้าป้าทองเส้นเหมือนเต้นจูเตนาเลจินตุลายด้านนี่แหละ operation บอลาสุงอาดขากเจวินเตสวงมาจุดานี่นะตัวปานที่อาจจะอเมริกากำมุงตุนสักตักจังมอโตให้โนกอลกัมเบลอัตัยไม่ได้ของกิสิมนอนโลเพียดเวดเลยจุดานที่เราวินาตัวปานจุบังเปียงนาเตียงลงดามินตัวนี้นับเปียข้ากุสมาคัตอิจงอินฮิโมโตเตอิจงอินะอีพวกบางตัวปากยังอาบนากงในดีอาตัวนี้นะฮิลายตะกะอดียกินฮิลายตะกะองกิคมเต้นจงเทสามนุจินยังตัวนี้หุ่นปีอาจังดีเป็นเสียเรเวรนเสียตนทั้งนี้อินะเชื่อมันต้องสักเป็นเสียลังอินกำวันเกลแค่ลูกคิดไว้สักเจ็บเน้องไปอุจังว่าจังนะหมายนิปีตักจังหุ่นองเก็บสักเดือนปาทังเข็นขันเกนเล็กเกหิเกมก็มีไงตัวนี้องกิคอมถึงจังองกิคอมเสียดีนะเกนอลัมดังมาถูกแกนดีหมายนิปีตักเตตัวง่ายคดีน้องไปว่าจีสุมินตอาบนาสมพิอาบนาเตองในนึงไงอินปัสยานังมาหอยปัสยานะฮีอาพัดตากตัวปาเซโนเบลตากอามวนตากตัวปาเลียนมาเลยตุงวันตุงโบลเมงบังเอาไปมีเตนอินมานาเลยนาวเงกมามีเตบังตัวปองสวกาอายังอาศัยกิวินทุกิกานาเสสันตานงเลยสันตาเตนาปอปิมีเตอีบังอาหุนัยตักเตนงอาสังนาตุงลุงดามินเนปินากงปัตวิการขัดสมอตัวปาบางสุยามตัวปเสมนาบอนังมันนงกิทัวเปียบางมักสันนาบอยน้ำลวินกังเอาสมาขัดเตไอจงอินตัวนี้สุมปีไอจงอินตัวนั้นตัวปาเสียนปากสวงเตนตัวปาตัวนี้ปากสวงนาว่าปากบางปัลสกาอันปัลเตจงอินตัวปาฮาเลเลตัวปานูปีเตยตัวปาเสียนตัวนี้นะ
ทุภาษากวางจ้าทุพากังอานั่นดีว่าเต้าปากะเขียดแต่สุมเตะอากิปันอันพามเตก็เต้าปากงเปียกาแค่เปียวแต่น้ำมันทุพานงเปียกสกาในพี่นางนางมาคุตากงอาไม่หุยอากิสักอากิเสียงน่ะนางมาเดียวกันทุพางเปียกสักตายตัวเจียงเต้าปาเฮียไรตาปาทองเส้นมันเต้นเต้าปาเส้นมอโต้ฮอนด้าซีวีตะหุยมาตุนนี่แหละสมนี่แหละลีกุมเต้าปาอากุมอาสวงนายเลวตัวนี้เต้าปั๊บเสนาเปียงนายเลวจะจังดีดานาเต้าปั๊มมาตะเลนังมันอามาบดินสิเปเซลินเต้าปั๊นเปียงสักามอตัวตั้งน้องเปียงสักนาตรงลุงดำชูกงเกาฮีมอตัวเป็นเต้าป้าอากิตวงดีเลยอากิฮอลดีเลยเต้าป้าเดนาสำนักแค่อากิสังเดียมันินลำเปลเขียวนาลำเปียลเขียวน้ำโลวาเต้าป้าอุบิเหตุที่กวดปะเต่านาละกันนังมันนงเก็บสักอาฮอลป้าอาฮอลนูมาจงเต้าป้าเสียนนังมันฮีมอตัวตรงตัวตักเสียงนักเขียงปนาเต้าป้านังมาตกิจมเงียตาเต้าป้าเสียนตัวนี้มีปวนเตจงเต้าป้าตัวนี้สต็อปตัดไซเตจงอินเต้าป้าเสียนมีมอตัวดังเตจงผู้เสลว่ามอตัวดังเตจงผู้สักลว่าบิดตะกาไปข้าบิดตะกาอินนงจ้าทุบาตั้มปิดตะกางานามอตัวสะเทนังทุบานุเปียกสักเนปีนักกงเงนี่เปียกนั่นจะกงไปผู้สอมากเตเลเต้าป้าอันปัลเตอากิปันเต้าป้าตัวนี้นูปิตานักแข่งเปียวตัวนี้นังมันอารมณ์ดังตะกันทุบานุเปียกสักบึกทางโลบาตัวนี้หุ่นเปียสังดีเต้าป้าอะไรตะกาเสียทางตุเลเต้าป้าตัวปีเต้าป้าเชียร์แมนป้านังมันทุบานุเปียกสักกันละหุ่นเตหอยตะกาเต้าป้าอากิปัดป้าตัวดมนักเสียงตรงตัวเปียนงวอลจอปีนังเลยตัวนี้องกิเปียเคียสุมเลปายเตแคมเปวนังมันทุบานงเปียสักดีเลยอเปียเตแคมจงตัวปัจจดำนาทานาเลมาวันเดาไปนัทักวอลจอนักเลสมนุสุมปาลัมนาทุบานำเกมตัวนงผูกบูสักดีเด็กก็มินทุกแคมเปวเซนมันพาตรงเลยนั่นก็มีเยซูนั่นเป็นเสียงสร้างทั้งนักตาเป็นลุงดำชูกงโกวีลุงดำเมเลมาว่าทั้งสมเลเซลโฟฮาเลลูยากองรัสักดินเยรูซาเล็มโคอาจิต่อปัสเซียมีพระนาวในหนึ่ง
na sema mai to pan amin phat zo zel ding in atanu to pan thu pam piak sak ta en ngai nop to sem la kilome to ele ai thei sama bang tu ni pen khakhat sunga ni pi tom na hi na to ma bangina ya pol pilam pan board meeting om den vai dang om ke nak le ni pi tom na akizang den hi na to kizui na thu jak sak na pol pilam pan anei ding na sia tuan pu ma jesu min to asam hi ni khut bet na to muak ja ni le đầm kim tê kia mô kaal khát sung kim một cây leng sót pi tắc tắc cái bằng dễ lên mò nung kaal làm tiếng cái khom thầy lâu cây mani ná tu ni hàn chiam tắc cái nã con cái khom thầy uni rằng thầy anak pi tai nã lung đam mình nung kaal thu piang thu thắc khát tôm cây tung pani nã thu thắc hi ná mi dầu gam ai dòng ina muốn tuam ma te cái tóc cái say khá rất đều nai huay te tunga kahan thot pen bang hiam chi le mi dầu gam te bang amau awataka au mu tak chiang amau mi dầu pau zui ai chiang tua azui nau pen hial hi kachi na hi ke na atua pen bel azui ma ding wi gen tenan jang kong banga itate khang khele jang kong kol pau bek khang khetowin ale tu tak chiang ala emi hi na to ei pau ma ki jang ve ki jang nom ve ki dei ve ai tak chiang chi na to dan pong san to tukal sunga me sei pi kanei pen banghiam chi le generation khang gui pen mi te zo mi ten pen bel mi dang to ke bang nyat lo khang gui nei te hi manina china amin bangu apua chianga mi ki gu pen bel amau ami zo lamte simo na chi bang dan Halloween mi hi na to mi min ma phuak ding chi bang gen te nai na ama wa taka omai tak chianga hoi sai na anu apa mo khat mi hinapi na numei khat bang ta nei bang hele amin pen lal thapari pe chimok moke lal mal soma pe chimok moke to pen amawadi na amawi na mi zo mi te di na gen te nan kei bang hi le tual akei min pa vet lo lal mal soma chi khong phuak chi dan to tung ina in kwan nga sin sen mission se ngai chi mo tua gen ngai min na phua wa le tua bang phuak thei lo ding zo mi te na nu le na pa min lâu sắc ham tăng ding ina tua phuang yat ding ni dang chak tak chai na khang gui kisim le tua lal thapali tong kisim lo ding lal mal so ma khong tong kisim lo ding ken cha han thon go ping tua jang nop na sak ke wale la mai sak chi ni mo tua khat tu ka sung kana sep hi tua ai manina tua khat tua tak chiang na zo mi mi te pen abe sa teng bel zong akwa ma ki chi zong hi tuan khang ina ya chilian lem pa ya sia michael sia pi pa zong om lian in mo ayang tua abe sa teng chini na nau phok lim ai kele ta te min lima mang min chi khong gwang nik nuk lo ding gen tenan i again palal ni na gin kap thang kata min ai ve kapa min tapi na gin kap thang hi na Joseph khong chi se lo ding
เอ็น่ะอีเดวิดจีของจีเซลดิ่งมังเทนอาสับเลกินจีดิ่งอันนั้นเราเทเกเล GIN กินจีอินจีเลดิ่งทางไอ้จีเลนามิน last name บางไอ้เจ THANG ทางพอขัดเต็นตังจีนอันเราเทเกเลกูทางจิวจีเลดิ่งนามินเตกตกกิสัมดิ่งเอเมนฮันทัดนาจังน่าเสียนาตาเตมินนาตูเตมินของมังมินกวางเชลเอาดิ่งนาคังกุยกิจอมดิ่งแต่เจ้าเจ้าไงมีน้องสับไลตักอจิตักเจ้าไงนาตัวมังเตะเขาโจเซฟจีน่ะนังโจเซฟบังนั่นจีเลนังตาโจเซฟฮิกเห็นละมีตาโจเซฟฮิเลวันตุงกามานังตาโจเซฟกิไปสักโลขดิ่งตัวตักเจ้าไงนะตัวทุจักสักนามเมสมาสามอทางอ่ะหังเอตัวเจียงนะตัวนี้อาเก็บปนินะทุจักสักนาฮิดานเป็นไอปอลปีทุจักสักนาอิมันนี่นะตัวก็แกนขิดเพชรและไลฟ์ปนินะนันขากสกุลจีมานี่ดังตักเจียงจงไอปอลปีทุจักสักนาอิมัน
ตัวนักพิจารณาลุงดำมังเอนุงอาคีนะอลังกายขัดจานีโมขักเขียดเป็นอลังกายก็จีจังภาษาที่เราโมนุเมขัดนะอามาจงนุงอาคีจีขัดผู้หลักนี่ลุงดำมังเอตัวตึงเกินกงเกินที่ว่าเกมังงิลปักขัดองตรงดิ่งจะไต่ดีสปอร์ตเดย์เชียงนะไอ้พอลพิขังโนเทนฟันจนสมัยไม่นะตัวตะกะปอยเอ็นคอมละฮีตัวฟันจนนาทับยักเทบังบังทับเพื่อจัดดิ่งนะตัวจงพอลพิมินโตตั้มปีตักฟันจนนายมันนะตัวมากินไอ้เทตัวลอยตักเตะตัวตะกะทับเพื่อจัดนี่จีนี่ไมค์กาลสันีนีฮิตายตัวตะกะอีเวกปีนะไปนะอินเสกจงอินตัวอาฟันแบกไปแรงหม้อตัวตะกะได้ตะขานจำมามานี่นักพิจารณาลุงดำหังเอกิตเลยไม่ได้นะอิจักดันบางฮีนะตุนีอิจักดันมาบางนะทุเสียไอ้มันน่ะลายกิขาลูกจีดานให้เราสอนอาสุงทูไอ้มันนี่นะอัปลามาเตะดีเราเห็นไอ้อาสุงอาดิงเตะดิงไอ้ที่มันนี่จีดานต่อตุนีตัวด้านที่จีขัดจังตัวองเกนนัวมิงเงละตัวเรามิชชั่นเซฟด้านแบบตัวมเล็กกิโลมั่วเห็นนะตัวเห็นนะตัวนี้เฮียมิชชั่นดีพาร์ตเมนต์จีนยังเสียตัวปัวลำเตะฮิเกวากินะกิโลเกลมิชชั่นลำฮิวากินะมาบังดานอันเซมเฮียมจีขัดเดินเตอมินจีนมาหุ่นเป็นอินตัวคิดจังนะเฮียพิวไอดีเตลามนาอมินตัวคิดจังนะทุจักสังนาขัดอมกีกลายตัวเป็นเดนเสียตัวพวงเกนจะได้ตีสปอร์ตลำตกิใส่หินตัวเป็นอมุนอมัวนังอ่อนอคิเจียนองเกนนวมลายุงชี้ให้มันเนี่ยนะตัวเฮียสปอร์ตลำตกิใส่มาไกเต้นตัวองเกนเฮนหลักเกนองซัมกิกนอนลวินะตัวติงอคิจอมสักที่นี่นะตุนมิชชั่นดีพาร์ตเมนต์เต้นอมาซานองละดิ่งตัวคิดจังลามนาพิวไอดีเต้งฮิดิ่งตัวคิดจังนะสปอร์ตตัวติงสัมคมที่นี่คุณเป็นนาโต้หมวกเจียนี่เลยใครเลยตุนีมิชชั่นดีพาร์ตเมนต์ปันนะคงจักสักดิ่งนะตุกุมไอพอลปีนะมิชชั่นอีกขักยัดเป็นมิชชั่นปันนะสมเลลีฮินะพีเอ็มเตปันนะเจเนราขัดกิจยาลินะสมเลงไอโลเกลปันนะกิจยาลินะมิชชั่นปันนะสมเลลีเป็นเตดิมดีสิกสุงปันนะสมกิจยาลินะกะลีทูปันนะลีกิจยาลฮีจิตัวขัดทุ่งเอ็ดนายจงอินะหุ่นเบย์ไซจงอิจาจาดิงาตุกิจยังอินะตุกุมเป็นลุงดัมบอลมาบอลปีมาไกกิเตลหุ่นไอขัดไอมันอินะลุงดัมบอลมาไว้กิโฮมเทเลียนเลยนะกุมทักกิจไว้กิโฮมตัวอินะกุมลังเพียลคงเจียงกอลกามันเสพนาเตเป็นไว้ปีจิงจูขัดอุสวกเทนะตัวเป็นตูนจากสักทีนักกิจยันจีเดียมอขัดจงในปันเหียงอินะตุกิจยังอินะนัสเซบนาเตะฮิเลเป็นพัศยันทุพังเปียนะนิดังอินะเป็นเอเวนของกิจยันเลยจีดานของฮิเลเป็นอามาและมาว่าของกิจดงเกตนันเสียทองเสียนเตะของจีดานไอจงอินะกิดงไอเวตูนเป็นเอเวนอาเจียลเตอาเจียลเบกินะอายังคิดว่าจางนาเลวันปีนาเป็นอิตริมดิสิกปันบังเฮเลตุลายตักเสียโกเดหินะมิชชั่นดีเรกทาอามามันยงเซปจิตักมาเซมฮิโซลายตัวอิเจียลทักเตสังอามาไกปีเต็นเดตักมามักกายาดิตักอาเซมฮี
tu ki te kali thu bang le sia chin pi hi na ama man di tak ma se mina chi banga a hi to hi na tu na pen November kha som ni chana mission day hi ki kina tua chiang ina tua mission day ni mai jong mai kuma ding sep na ding te di takma pasiana ding sep khiat kul zel dinga tu lai takina tua nungkum November kha ikam chiam te le tom chilik bekom lai na tua te jong so lo wa siang ding hi tu zo so lo na siang ina tu khit chiang ina bang chidia pasien thu pang pian nung kumbang pasien long ina ipol pi so tampi takina pasien na semina tu kum ipol pi bang khep zo bang pen tampi tak ki chial kum pen suaki tua hina mai lama zong tuang tung ding mission day zong bang chidia ke ilung sima tu sung tu kal sung ka ngai sun na pen tu na ilung sima ipol pi mi ten ngai sun holding hiang ken mai kuma dina koi chi chial ding ka hiam ke koi chi ki piak zo ding ka hiam ken pasien na koi chi sep ding ka hiam chi pen tu bangai lung sima gel kholina inga isut holding tua mission day ni khonga inu pa khongin kwan khonga ki ga le det khonga hi sangina tu banga mai kuma dina ni tak akiging holdina tua khat za sak nuaming tu chiang ina pasien na sep khong pen ki phat na hanga mi sol lai chang thu swa sol so hat na to achi bang lamte lung sima poloina ken pasien na di taka kasep na pen gen te nai na ke bang ke sep na khat pen min thei lo hol ke le pen ut zo lai liang kai ve pasien nai sep khong pen mi maya kisel na dan khata de takai gen go pen jong khat ve ve changa pen kisel na to ki bang the ai manina tu ni na pasien na pen di taka isep ding pen tu banga gel kholina ilung simai koi holding pen thang pen warming in tua khat teng mission to kisai tu na tua tom khat achian lai te ya mission department a ki petheina chi khat zong tua khat akiza sak pha hini ina nak tak pin lungdam hiang report na pen mission day ni na ngai nungina tulai takina to kum luya teng sajian bol nung china sia thangai jong sia chin pia jong na to ka ki thu za ku hi na toy manina pasien thu phang pia ina nung bang mau voma izak zak sa ina mau voma pol ping ding ina to lai takina ya mission lampanina isep di maina ya patuang te bangina sem jaw chi bang patuang telem ke phial ma le mission te sep madia asem no mom lai tuak jeni ve doi mana ipol pi sunga mission department pana ipol pi bupin ivai home te sung pan bek tham loina ami malma ma isep na sim simai jong piak khina to mai jong pen tam chi taka tamina nak tak pin ham pha ki saing ipol pi sunga pen toy manina biakin lam na na leng nat ve na na leng atuam isep khia na pen pasiena ipol pi so pen hi banga piak khiat zo na lung simini na te pen nak tak pina lung dam ma hyang china mission department panina to teng khat kung pulak thi hinte lung dam
Hallelujah. Dengan jaksa ku kecil lau Cina kenan Michael dingi hitai manina detail in konggen nuam zoa. Michael aja taiti day hilau na kado muang na dinga kibol. Bolung sui namo Michael hitana amun ding pen thonggei ya hading khianga thonggei mo Israel Soccer Park telahi na mun pen tun nong da sak ningina hun chang ningani ni tak khong mo khatin address te ong kha ningina Michael pen bolung sui hina kal kick pen volleyball ai manin Michael la ong da sang no lo ding ke man tua jong volleyball la di jong da sak ba ningina volleyball pen kal kick mo ade ni sagi ni Michael de ni sagi ni hina to pen amun ding penพอเขาเต้นแบบตรงกุ้มตัวปีจีเวนมั้งเชฟสปริงปักหินาหัวนี่ดังไอบอลนะเซลตรงกุ้มตัวปีหินเตะตัวลายบอลกีบอลดิงฮีจิตัวหุ่นอันไหนเตะเป็นหุ่นจุยน้องอัพได้นี่นะนี่มาอินไงแต่นาสนีนี้มันนี่นะ Friday นี่ตากของเปิ้ลมาน้องอัพได้จะซ้อมนี่นะตัวคิดจังนี่นะฮีปอยนี่เตะเป็นปอลปีปิกนิกจงสกปาหิมอปอลปีนกิทัวคมนาจงฮีนะเวกปีนกิมแรงกิมอแต่ยังทั้งหอยนะตะคิดจังไอ้เตะจงกิธนุบสวะจีนี่มอกิมซ้อมในปิกนิกหมายการและการกิปอลปีนปิกนิกในห้างจีตัวคัดปิกนิกนุ่งกาลกิปัดปิกนิกฮิตาวเปียนี่นะกาลซิมนาฟังเตะที่บางรอผอยจะเจนมอนี่นะกาลซิมองกิจอมเปียนี่นะตัวปิกนิกด้านนี้ตัวดูละไม้ก็ละดิ่งเป็นคอนลงสกสักเดียวแบบปวนบอลลงสวิตเตอร์ดิ่งนะฮิขาลางสิ้นเลยจะนู้ว่าไม้สนีนี้บอลปีนฮิขาลากิจังดิ่งฮิด้านขาลาในโปบงสิ้นเลยจะนู้ตัวจังเจ็ดปีสิจะออกเจ็ดไทยดิ่งไงฮิองสิ้นเลยจะนู้ว่าโน้ตที่บอลลงกิเลยสักโจเล่าดิ่งบางครั้งจีเลยบอลปีนเป็นทีมฟิเลเนกเลดอนจีน่ายังเนกเบคีต้องมาสานผิวดอนเหรียญตีชนะไอเกนดอนเป็นเอียไปเทเนกเลดอนจีน่าดอนตีชนะไอโลวินะเนกจียงอินะสานผิวของกีบายหอมดิ่งอินะตัวมาบางนะดอนดิ่งตีชนะไอโลจะตัวเป็นเป็นแค่หนุ่มของยมเลยกิงฮีจีไหนปามอมังจีเลยกิมอลิจะตุยของกิซัมดิ่งนะแต่คือจังไอซ์ของจงเลยกูดิ่งอดีกัตุยเล่ไอซ์เลยนะดิ่งกิสำเปลี่ยนจีนี่ตัวไม้การเล่การกิกาดิ่งฮีนะตัวเป็นเปียแค่จูนงมบัวเล่ซองพัดซอมนี่โตเงี้ยแต่หน้าบางไงเจ้าถังโน้นเบียร์คัดทองไตปักลังซอมงาของงาจังแค่เดียวหนึ่งจีได้จงจีดันน้ำแต่ตัวด้านน้ำแต่เดียวเบียร์คัดจีดันของหม้ออีกข้าสุ่มเตในท้าเตซอมงาตั้มปีวีตุงไตจังเบียร์แค่เบียร์กีตาถอยเกียร์โนมากี่เกียร์ต้องเอาเป็นเจ้าหลอดดิจิกันนงมเหลือไกจ้าไม้การที่เป็นต้องเกียร์เจ้าแหวน้องเป็นเหลือดิ่งน้องเป็นกี่ว่าน้องกี่ใบหอมไว้ดิ่งที่จะเอาไว้ไหมน้องเป็นอะไรที่น้องเป็นบอลเปียดิ่งนะหอยแซมปัสเซียนาเดียนหอยแซมฮาเลลูยาหอยทางยังกิจจับเตะสักดิ่งเสียส่วนน้องไล่บองจับเตะสักดิ่งฮีน้องเปียงหน้าหมดแล้วมั้งนะบอลปีเปียกแค่ไหนแต่มันหอยทางจับเตะสักไอ้จังจีน่าฮีตัวฮีเฮลล่าเปียกแค่ไหนกี่หงฮีตุยาดิ่งและไอซ์เลน่าดิ่งตัวเลยนะดิ่งตัวเฮียละบอลลุงเป็นทีมขัดหินะวอลเลย์บอลเป็นทีมนี้แต่ทีมลีนุ่มไอทีมนี้ด้านเป็นอินสายงั้นตีช้าเหลืองตีช้าเหลืองจิ๋วอินะนุ่มไอจะเป็นเกย์สิกดิ่งด้านนี้นะบอลเป็นภาษาเตสิดิ่งกันนุ่มไอจะสิดิ่งจีดันวะอินะภาษาเป็นทีมลีไอจะสักกี่ที่ไปบอลลุงซึ่งเป็นจันดีและซ้อมไงนะวันที่ทีมพี่เวกเป็นจันตูนและซ้อมงานสวงมั้งเนี่ยเรื่องป่าไหนเราไอ้จังหวะเขาส่งยาปีนะเห็นนะต่ำที่ตัวกี่เหี่ยวดิ่งยังอีปอลปีน่ะปิ้งนิ่งในนะตัวไรกอลจอนาลานไข่คอมดิ่งที่มันอินเปียกเข็นนะตัวจงกี่เหี่ยวนี่จีตัวแต่งมันสักขี้ไงเลยรอพวยเดียวด้วยกันต้องกระสุยขัดต่ำมอเห็นตัวเต็ง
tu teng ethei sama bangina ei azadewin zo mi te ding ina tu khaเป็นอพลัมปอยตัวมจงตั้มมออุเลนาวไว้กิปัทหินะโคดูขาหิมาบังกินะปักไปจงจิงจะเดือเปียนอินพอลปีสปอร์ตกิปันไอจงกินะจีดานินะอพลัมโตกิโลมตักเทนาหุนผ้าอิงะดิงคนเตจงห้อยดิงจงลุงกุลฮังเออินกิเฮลดิงเตกิปันไอจงกิเฮลโซโลเตจงยาปีเทนาตัวมเตหิมออินกิมอลเกนิงจีเจ้าจงฮิเทโลอินไอ้อันที่จงกิสามมออินไอ้อันดิ้งไปนวมน้ำวันละจงเกจงจอนเทจีดานอินะไอ้ทับยักเทนาสุมเละไปโตไอ้จงอินะอีกิบยักเทนาตัวมอมไอ้มันเนนะหอยตักหมายละมาหันจำโตเซลดิ้งเฮียงจีเฮียเย่ล่อป่วยมาไหมอินะขังโนเตจงเสียมมาไหมอินะพัศยานินอีพอลพิทุพาองเปียนะขังโนเตบังตัวเตเป็นเกนกระสุดดานะอตุงะเช่นขัดอมโตหลายหัวละกิโลไม่มั่วนุงอักปีจีสางาละบังงาขัดเลยอามินขัดอาชีเนียจะดูจีเดียมขัดอมินตัวคิดจังตัวเตหินตัวเตหน่วยอมสุกลายสิรานหินปัศยานินทุพาองเปียนะตัวด้านนี่นะขังโนเตจงเอ็กเซียนเปียไทยดิ้งตัวปันอภัยนะตัวปันทุพาองเปียนะนักพิทักษ์ลุงดำหังปัศยานมินพัดเป็นโอโตพัดเบกอลุงกิมโลเตหิหังจีเป็นตัมพิทักษ์ม่วงฮาเลลูยาอินะไอเดียตัวมองเทวินอาสเตนโอเบกโตอภัวเลอาสักหินาปินไอเดียในเตนไอเดียองเทวินะคุณเลเคโตปัศยานมินพัดนาละหอยมาอาสาเตะดิ้งอพวกเตะดิ้งอ่างตั้งหวยเซมมินะจีบังเงินะอภิจึงสักเซมขังโนเตหิหังจีตัวขัดหินะไอเดียจงหอยมาหมายละมาตัวสร้างอาจงหอยโจนัทเทไลวอลเล่ไอเดียหอยโจลาดองคัดสุงะเอ็กเซียนกิบังเหล่านี้เลยถุมอมดิ้งด้านตองกิบังโตวินตัวด้านไอเดียในเต้นไอเดียองโตวินะปัศยันมินพัดาปัศยันมินโอโตไอจงเนะคุณเล็กเหตุปัศยันมินอภัดเจ้าดิ่งขังโนเตตูปันทักองกวนตูเซลตาเฮนตัวเล่อีหุ่นเตะบ้านไปสักนี้นะตัวนี้ปัศยันกัมมัลโตข้าอันองวากดิ่งเสียไปเรเวนจินตนทางเสียทางเฮนะอามาหุ่นอีเป็นหัวมาตัวไอ้มันนี่นะอีเวกเปลี่ยนดิ่งโตพัดดีนี่ดิ่งตัววินาเอียดิ่งนะกวลโจนาอิลักนาฮีฮาเลลูยาตัวนี้ลุงดำกูนาจงอมดิ่งไอ้มันนี่นะฮาเลลูยาเว่ยกัวจินิมะกัวเว่ยข้าเสียงทูเปียกเล็ดส่งนำกัวไอจิบังนะปัศยันอินำบัดสกิกัวจิเตอชุพิสักเดียกเล็ตัวตุงโตเนี่ยนะลุงดำกูนากวลโจนาอัลเซลเตฮีนาดุงจุยนะฮาเลลูยากัวเว่ยจิขิดตักเจนะเสียปาอามาเยซูมินโตหุ่นอภิยาหินเล่ขาดนี้ชุมฮาเลลูยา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 ขัดเวลัยฮาเลลูยาอภิกินนาเข้มเปิลโตปันอัฐกินทุพามเปียกสักตาเฮนอินะมันตูน้องสิจังตัวนี้แหละตอมเวดิ่งคอมลายดิ่งนี่เลยตัวนี้ทุบปีดิ่งลายเสียงโทมวนขัดของเสียมดิ่งอ่ะตัวเข็ดจังเงินนะตัวปามายะหุเงินินกีอาปินะตัวจันอากิตัวกินะมีปีเตตัวคอมดิ่งเฮียงสอลตากอเลียนเนี่ยแนวซอมลีเลนี่สอลตากลายเสียงโทอเลียนนี้อันแนวซอมลีเลนี่เสียมปานีอามาวเตนสอลตากเตตุงปันินทูสินินอามาวเตโตกิโคลวาอามาวเตโตอันเนคอมินทูจงอังเงินขอมูฮีอิสิมเจนักกัมมัลอัฐกินะเจสุปเสียนินทุพางเปียกสักตาเฮนหูเงินินโตปามากุนนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาวังเลียนเจสุกับเสียนฮาเลลูยา
en deu to pa na mi te maya to pa na humop to pa lai sono kamal te tang ko khedingin na ne sempa pulpit nong lua sakta hi o to pa ke kia to pang ding sakelang din pin la nang maoblum na kisam to pa na salpa na silpa ka hi a o tunin to pa kigen gen sa himale mo to pa akigen ngai lo bangin zak zak sai hangin zak ngai lo bangin to pa lamdang tak men na ni te lung tanga to pa nagin to pa kha sa thau nong ni sak na kisamai man to pa sa thau ni saken la o to pa kam gen oging ken pe te to pa nang man thu pa ong piak sak nya taen na zia ba gol zo na nong mu sak deng long golin na yesu na mi ta thu nge ni na khuta kong kia vi khut ban na ta to pa pa tor ki tuang tu ni hiang hallelujah hallelujah hale tuni na nak pitakina lungdam hi adiakina tuni Reverend Michael Lian senior pastor te ibang ko sungpanina lungdam na lom tu soy na hi lungdam ko na sam tu yung phul khian ni hina hinina pulpit ka luat thai men jong nak pitak ka ang tanga kalung adam ma ma hi ithupi pen gom khomin ane khomu hi chỉ đi itu lu pen itu pi tang tel pen gom khomin ane khomu hi chỉ đi gom khom ding na ahoi te bang teng gom khom dinga gom khop lo ding nam te bang hiam chi na pi tak na sut to ding hiang le ki pan pa ni gamlak wang na alian som le khan he khai sim chang na kanan mi ne gep kama te arab gam kum pi pa in Arthur im lam to ni Israel mi te hong pai chi thu ong sa hi Khanan mi negeb gama teng Arab kum pi pa in Israel mi te Arthur im lam pi to ni ong pai chi azak le amu chiang ina gal ong phuang sakena a em bud ding na abasim ding na mi hon khat ong sorry ong sol tak chiang na ong simina asim tak chiang na ong zo na Israel mi te Paul khat salin ong kai salina ong man hi tua bang hi tak chiang na Israel mi te na thu chiam na khat bolina na pi takina thunge nin to pa ma ke ko hi ong ki kau tak chang bang thu ong phui sama bang kamal ong pula ko yam chile Israel mi te to pa tunga thu chiam na khat ong bolina to pa o ka hut sungwa hi khanan mi te nong piak ule hi khanan mi te nong piak le a kho pi khe pe ka sumai mang khin diwa ka chiam pel ke di hui china thu chiam na khat ong bol hi tua ba thu chiam na khat ong bol tak chena gamlak wa na lia som na khat aneu thuma to pai to Israel te nget na mangin dong na Khanan mi te pen Israel te khut sunga ong pia hi Israel mi te khut sunga ong pia tak chana a thuk khut om bangona thu chiam na a bol ma bangona a kho pi khe pe khat jong sit lo na ong su sia na ong su mai mau hi tua bang na ong su sia na ong su mai mang khi tau changen tua suk sia na ile lo sia na na silo ma mai na tua mun pen hol ma china turong min phuakin ki cham te hi tu ne na itu pi pen gom khomin ane khom hi chei ma na gom khop lo ding te bang nam ya chi thu ki kum ni ya gamla ba na le sob le khata sa isim chang na Israel mi te hol wal parina som le tang le sim so le hol wal parina amang te ding ke na Edom gam san tui pi lam manot ong pai hui makai siam pil na la chim na to kidim Moses makai piu hi Moses makai na nuaya hol mol pa no ke pari ke na Edom gam san tui pi anok diung na sak ma mai san tui pi luang eo luang au mai masua na ong kuan ke tau hi tua bang nang kuan kheta ku chana lam kala gimin tolin adamu takit agul kialin mi pite ong phun u hi
phun chỉ tặng ông phun na tua bang hi tak chang na amau te na amakai pi pau hi Moses pen za tak zo non lo na ong gen siau hi ong gen sia tau bang chi ma gen siam chi le gam lawa na som ya ta ngai sim chana ami te ina pasien le mo si gen sia na bain senel gama asiding in ko te hong pai hiat pi na hi hiam ko te apuk siding le agil kyang le adang tak dingin hilaya tui dung dang tak agil kyal asiding in bang hangina Egypt gam panina ong pai hiat pi na hiam chena na pi takena amakai pi pa apu piu Moses ong mo sakui tua bek tham lo na bang tek to mo sak hiam chile kamal achik zet huai ma alip khat huai ma kamal ong pau khau hi tua kamalin bang hiam chile tua apai na akum ai manina to pan anek diu adon do van pan mana akhiat deni mana to anhuan kullo ni takina beli te vai mi te ui khol zo akullo vena ahun in to pan second mana an apiak le mana an to ava ai ang tua lai na bang tang kam pau khayam chile bang ma aman lo hi mana an zong ka ki u hi tunena zonta te to panu izuina khopigam nuam itun ding bang ni bangun terlowi hang khopigam nuam izuina tunena tang laina amakai piwa hi Israel miten Moses again siat taku chiangin thupa nga het lo ai manina tua athupa nga het lo thu tun asut ding hi akum bang je homo khat gilwa lai wa dinga huan kullawa mana an asika to pan ahun huna akhiat den apiak den pen ki ung chita ye bang ma a ke mang lo hi an song ki ung chi asinia nong pai khiat pi manina lung kim zo ki ung chi Moses tal ko kena nak pitak mo sa kuhi tulai tak Christian biak biak nun tak na inun zia din muna tuni nak pitak na kien phaki kena nang le nang nakampau akipan namuk pau kipanin to pat ong piak talen te thu nge na ki ha siang ning kulma ma nak pi takina Moses makai na no Israel mi te fall ma mai na to bar amakai pi ong mo siat tak chiang ena bang thung tung hiam chi le to pan Moses ho pi mo kai ve to pan Moses ho pi na to pa he a mi te la ka gul ku pha kha in chi he Moses ina to pa maya ki ko na ami te akhia hi lo kami te thu mang lo hi keng gen sia hi no pia mana anong se ki ing china ong ge di chi pen aman ava report hi lo ava lei ko hi lo hi ai ya to pan za ai ve anu zo Israel mi te phun na pen Moses again set na pen to pan zai manena Mosyo ho pita mi te la ka gul ku pha kha in chi mo kai gul ku pha kha in chi thu ai manena aman zong thu mangena gul ku pha gul kilo Israel te suwa ovak mo ki Israel mi te suwa gul kilo gul ku pha ong lang mo ki ong la tak chang na ban tuk zia zia mi te tuk zia zia si zia zia tua tak chang na Moses amakai pi pa ko mi te ang pain Moses nang ma tung le ibiak pasien tunga ka khialo hi kampau ka khial khau hi ko te kiang pan gul te la khia in chena ong thu mu hi turena igop khop thelo nam eite khan to na ang pa thelo nam gu bua banga ong buak thei ding nam gul gu pha te nang le ke kiang pan se sumin to inor ngia hi
Hallelujah. Jaisu mito iniang yati. Tune na amakai pipa Moses thu aman lo manen bang thu tunga. Hamsiat na guli tukluk na gul kupate kamate nga kain asisya siya ahi. Tua bang dana gul kupa ong langin na mite atung siya takchang na tua amakai teung kikai ko Moses kaya nga ong tumin kakhel khao hi câu te kiang panina hi gul kupa lakhiin Jina ong tum hi tu ne na zion ta te khami te ilung tu bangin inawa pai chelo na ilung tu bangin na ilo chin chelo na tu ne na bang hi mo hiam nang main tel pen di hi te ke main song ka tel pen hi tu ai man na ilung ul na ba inawa pai chelo na itum na bangin na itum te itang ton chelo na hazat na mi hom thona keile ke aching lo hin chia ki diam khian na to biak biak na alui di nanon ta na pu pat na to pan peta hen kun ben na to pa pa to ni hallelujah hallelujah tu na hi te pen gom khop lo ding nam den te gom khop ding nam gen ki di yang gom khop lo ding nam hi mo kai ve makai kata apiak Moses pen aching ke athu amang pe pen guli dong tu khalo gul ku pha i tuk na manga khalo hi se ni tu ne na sol lua min thumangin nun ne min na om phot phot lechen tua na ol lo deu khat i nung zui athu na man pen ni khat ni te nang zong mi nung zui hoi na hi na parin mi ma kai hoi na nun ta na to pan toy sang ding hi praise the Lord hallelujah na pi takena hi thu pen thang ai Moses kaya nga higul ku pate kau ke kaya pan lakhian achi tak chana Moses dom thu mang leu hi thu mang bai ma ami te thuang na ami te muai chianga nak lai nak ma na happy ma hi hi man na bang chi Moses in to pa kya thum sak gamlang wan alian som khat neu gyat gul ku phato ki bang sum ngau gul khat bolin la khuam khat tu ma khain chi to pan ho pi leu hi gul to akibang sumngau dal gul khat bolin la Moses o tua pen khuam pitung khata khain khuam pitung khata bolin la khain la khuam khat tu khain la gulin atuk mi pe ma tua gul a chiangin dam ding hi hallelujah hallelujah tu pi sama ma kai ve tuil na zong chin pau tung pa a hot khen a dia zong a chin pau na tung kik pa hi tua le mo si na to pa kya ba thunga bangina sum ngau dal gu khat ong bol me ina huam tu ong khain enun na et na wale gul gu pai ong tung na pa na dam di hi china ong tang ko hi amen amen tu ne khami te to pa khaw khaya ki fall thei gi ge manin na fall na pi ta kya be na ki tel dinga to pa khaw khai se ding man tak apai ki dingin nanun ta na to pan ton pi ta hen kun ben na to pa to ki ni praise the Lord hallelujah tu ni na hi thu ka lung sim ong lian ma hi chiang na ong en ai na wa dam lian dam pa ni ba yat kul non lo thum ba yo yat kul non lo tua gul ku pha le sum ngau dal gul abol khuam tua khai pen to pa thu pana anga banga abol ai manina dam na to pan piang sak bangyam chile thu chiam kam chiam in bangyam ai en mi pe dam ding chi thu chiam mi tua thu pia hi ong ta ku cha dam na ong ta ku cha na tuk na ma te non lovin ong dam mo hi tu ni na pi takena in kwan sunga Babel omin nubel oma Babel nubel thu amang itate ipau se lo hang ipulak se lo hang ithu mang te dik ke sama ma hi ilung sim khatin oi ma hi tua ma ben pol pikilam sia zong upate bote sia te za tak apesiam athumang te gen se lo hang
anun sia ke pak tai na thu pha ke pia pia hi amen amen tu ni na ni mala kwa ba kong gen na hi lo hi Christian nun ta na tapiro nun ta na hi thu akisam loi man na tu sung teng hi kalung sima ong lian ma ma hi tua bang na khuang tu sum ngau dal gul ong khai chang na en pe pe ong dam a hi hi tua ba da na ong pai na mo si le aron in suang pi maya mi hon te kai khomina amau te ga tu in sound no ale do thei mi te o chi hi dom vel lo tu in sound no ale do thei mi te o na da wa ta na pan na mai pan na suang pi panin tui pi suang pi panin tui pi kong phul kha sak ding hi chi tua ba da dang tak lai ta ko na se ne lam keu ko kam panin na suang tum pum bok song panin na adon dio tui siang ma sam tui ong phul hi na topan Moses Aaron thu pe selin suang pi sunin satin tua chang na tua suang pi tu yong phul ke ringa na bi ten do ni na adang utak non lo de agilo va ding hi chi thu ong tung ke khi tu rin mo topa thu koi le tang le mang phot photin asia bangin nung zui hoin pai phot len igila kial ma lai tak ngorin dam takin thumang mai len den chiang igilwa na ding ong piang dinga idang ta na pan idang tak kap ding stui siam to pan hulap ipasiat ong phul sak ding a hi hi hallelujah atak taka keima ma jong ngak la ma ki ngak la lua sana ki soden mo mi hing pen ayang to pa zia bel hulap pasiat man la lua tung bai lo dai chi na min aman na sem ke mi hing tha na khem pe le mi hing lam ki muan na khem pe abei khit chiang aman na set na sem pan zo hi praise the lord te na hun la pasianin nang le ke nun tang na ong pu phai inun ta na tu ni na van tung khomwa la tual ilen dongin na nun ta na kanun ta na to pan ton pi den ta hen kun be ni praise the lord hallelujah tu ni na e pen alian na ne so mi sim changin bang tengin to pa lung kim sa hi hiam chi in kan telun chi toy ma tu ni na tua bang tengin to pa lung kim sak chi atak takin ka sut chiang ina lung kim na thuman na kidek zo na hallelujah thu mang nyat din lung kim siam din ki dek zo din tua teng na zo le mo lim pha hi ziaw hi lim pha gen kul lo lim pha i gen pen tua teng zo lu cha lim pha suak zo lo cha ki gen ai ve lung kim lalin ki dek zo in na non ta na pi tak ke bang ka hiam chi na ki pu phan na din ni simin ki muden pe la chen nang gen kul lo win mi ten lim pha ong mu hi nang pulang zong kula to ban lim phat ong chiam te ding hi hallelujah te ba tu ni na Israel mi te ina amakai Moses thu aman lo tak te bang tua ka gul gu phai amau te tuluma hi aya athu man chiam bang chi a en pe ong damin dam takina khanan mi te tua bang da ni na Israel mi te chi om non lo na kilung tua takina tunin apai ne de kamu nuam takana ong zuan khom the hi praise the lord te ma tunina tua bang da na igom khop theile thil kin alian ko aneu li Israel teo zaun to pai pasien to pa khat bek tua khat bek lung sim khem pe ki na ki goi ki tun khomin i na siang thau to ete ki pum khatin ikal suan na le thil kin alian se neu som li midang te khem pe sangin thupa hong kilim piak zo ding hi no te la ka hitale nagan hing te u la ka hitale anu ahi apa ahi song aching om lo ding hi hallelujah lung sim siang thau takin mo lung sim pum pi kha chidamin ki gom khomin mai suan thei nak le midang te sangin thupa hong kilim piak zo ding hi praise the lord
เลลูยาทุพาองกิลิมเปียกซอกไทยนาดีกินมาไกเตทูมังดิงลุงซิมเซียนทุนัตเต้าป้าเบียกเปียงนะอาลุยดิงจนตาเตนังมันเต้าปานนังมาตัวลอนนาทางตุงสักตาเห็นคุณเบนี่นี่ praise the Lord ฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวนี้นะทางอะมาไม่มีดังเตะเข้มเปียกสังทุพาองกิลิมเปียกสดิงตัวมันนะฮิทุพาลิมตะไคสันขับเทยดิ่งกอมขบเทยเต็งอีกอมดิ่งกิสับฮิลายาบังจีสอมลีเลลีสอลตาเลียนนี่สอมลีเลลีสิมสอเลทุ่มแค่เปล่ากิโคลินอมคอมว่าอันไหนสาเตอุซงอันนี้คอมูฮีสิมสอเลงนี่สิมินเบียกินักกิคอมว่าอายินเตวะอันนี้คอมินลุงตั้มนาเลกินยำเขียนนาโตอันนี้เจียตัวฮีฮาเลลูยาตุนสินียปาสตาปาอินะอายินกวนนะตุนินเสียงทอลิมจีสกอเบียกเปียกนาลุงซิมปุ่มปีในสากอมคอมินลมทุสอยนาลุงดำกุนว่าบิฮาลตาวเบียกเปียกนาองลูยุฮีตำเกนกุลลิมพาฮิไปฮาเลลูยาฮิอินลิมพาฮิโมกีฮิอินอันนำตุยเบียกเปียกนาฮิโมกีฮาเลลูยาอาซานตามบิฮาลตาวเบียกเปียกนาจิฮิฮิโมกีเวแต่มาตัวนี้นะอัตตักตักินเด็ดจักมาหุ่นตรงนี้อาเกดูตั้มมาดีฮีจานีบังมังสาวิใจควงผูกาลกับบัวเวเอเมนเทเนียลควงตุมโมกเฮียอะไรอะลุมเฟตวัตศาสตร์แกเดินฮิปโปกัวลำโตอปังอากัวท้าโตอปังอาเฮียแกเดินเลยวันตุงกาลกับบัวยิ่งชิโมกไอโตปังเอเมนฮาเลลูยาลำดังมาไม่ใช่ตัวนี้นะแต่มาตัวนี้นะนังเป็นมินุซูยินกงก่อยเกเดียมีบังไก่กงก่อยดิงะตุงลำดึกตะกาตัวเรียนหน่วยเก็ตเงินเกดิจีฮาเลลูยาแต่มาตัวนี้นะลุงดำกงหล่อมทุซอยลุงดำกงสงบเบียบเปียนางลุยซีเนียภาษาบางกัวตัวนี้นะอามาวินกัวสุงปันอามวยเปียตะหามเป็นดกินดำสอนาขันสาวนาชิดำนามาตุนนาอีเบียงในเยซูหลงเปียกสักตาเห็นทุกเกมลานั้นคุณเบงดีนี่เพลงสโลดฮาเลลูยาฮาเลลูยานวมมะไปลุงนับเกานาคงองพูลิงไปเล็ดโลวอลโซนาคิวขัดปัดอิงะมาเต็งลุงดำนาอาเลียนมาขวาขัดติดองตานมาเต็งลุงดำเกานาเป็นกิเป็ดเล็ดโซโลฮีไปเล็ดโลฮีแต่มาตัวนี้นะทำพม่าไม่ยังเสียงตาเตะแต่มานาฮิลายาบังจีอาลุงซิบแค่เปลวโกมคมอันไหนสาแค่เปลวโกมคมตัวบ้านทุ่งเงินเบียงนาเปียมันนะนี่สิมินกุมนามีกิเบลับจีบอฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวนับพิตากินทุกิเงินนี่นะนี่สิมินข้าสิมินกุมสิมินสุงสวงสุงขันนาทุพานาวเงกตั้งเอากิลกาโตปัดองเปียกเบนตัวนี้ทุพาหางกิบไว้นะยะปะสุนนบังตาชิลิงโตปัดตาอากปาพิยาตัวนาวสวริงเรตีลวงกิสายินคนเป็นวังสัตว์ว่าอมบิวอิสันไฮเวเอเมนตัวนี้นะเอเตกิคอยนากิจิงละว่าเอเตกิคอยนากิสัมเดนไอมันเสียวันเต้นเสียมาเต้นปีจิงตะกันนาวสุดเทนนินนาวดมเสียมหุ่นละปัสเซียนเสียบิโวฮาเลลูยาฮาเลลูยาแต่มันตัวนี้นักเล่นแค่นาวดมเสียมันองดมเต้นอีกสามีนาวดมเสียมันองดมกิสมาตัวนาวดมเสียมขุดมาอีกสามีอีเบียเปียงนายเซมนายบอลนายกันโซนายเฮงสุยังตั้งนาอีเซมนายบอลนาเข้มเปียวตัวป้าขุนไม้กิสามีเอเมนตัวนาวดมเซมขุนไม้นางดมเฮนละตัวขุนมัดทักินนางมาไก่ตาเฮนคุณเบนี่เพรสลอดฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวฮิโมกีกอมคอมันอันนี้คอมูฮีอีทุบีตัวฮีตัวมาตัวนี้อาเซียนทงลุงเซมไงสุดนะอาเซียนเท่าจิตเปียกนาอาเซียนเท่าโตภาษาไทยนาเสพเขียนนาเปียกเขียนนาเตตูนี่นะอากอมคอมดิ่งเตะเฮียฮิตากาบังจีสอลตาเลียนนี่สอมนี่ละสักอย่างภาษาพัดว่าคันเล็กขัดทุพากิได้สักินอมูฮีภาษานิสิมินหดเขียนนางามีกิเบลับสักิคันเล็กขัดทุพากิได้สักจีฮาเลลูยาขัดเล็กขัดทุพากิได้สักนี่ยัง
มากายเตทุมันนาเซียเป็นบางซาทุปียมจิเลวูดรัวกับครูเซเจลปีกันในไลตะคนนะก็สิปีเอาเป็นเสียเปล่าเฮียเสียเอนจินเปล่าฮีองแกนไม่เล่นเกยเป็นอามันรักพี่ตะกาองเสกนะเกยเป็นนิทุมอันตังนิทุมอันตังนะควงปูเซมเชียเมนตะเกนตัวนิทุมคิดตักแต่เกยยังสมมาเกยเป็นการตักษาเป็นอาหารนี่นะกระโซมมาห้างตัวกระโซตักเชียงกระลุงดำนาเลียนโซฮีตัวอะไรตั้งแต่เกี่ยวดังทักนาสางินตัวขันเสพกระโซขิดเชียงเงินกระลุงดำนาเลียนโซเป็นโอ้ถูน้ำมังเกยขลังจีเป็นข้างไอสุดตักเชียงเงินนะถูมังอ่ะตัวนี้ทุ่มสุงอันนี้เราตุยโดนเราว่าควงปูละก็เสพดิ้งละเสพเชียเมนละก็เล่นดิ้งละเล่นะก็คิดว่าเป็นตูดงกิเสกเราเองตัวนี้อินมากายเตะไวหอมเตะหอมนาบังอ่ะพอไม่เพียรส่งอากาศไม่เพียรส่งคอยเลยมามินะอามังโจดิ้งอินกิเซนล่ะนังซงนุ่งซุยหอยน่าสุขคิดจังอินมากายหอยโตปันเปโลองต่อยสั่งนี่ละตัวทุพานังเป็นรับสานานังอาดีฮีเอเมนแต่มาตัวนี้นะดาพิตากินะฮิลายะขัดและขัดทุพากิได้สักินขัดและขัดเนี่ยนะทุพากิได้สักนาโตเบียงนาเปียนี่สิมินหดเขียนนางะมีกิเบลับแต่มาตัวนี้นะลุงดำกกดินเป็นองพูลตุนอิมาบานจงตุนเซปเทมบาเบดีตายนะออกตุบาโนเวมบาบังแต่งรุ่นหลายดิ้งกิเทโลลุงดำบอลกลมทับบอลอมซาเชนีตัวไม้อากินอลเทโลลุงดำนาจงองรุ่นหลายขัดดิ้งฮีเอเมนแต่มาตัวนี้นะนาปีตะกินนางเล็กเองนะปัสยานเบียงนาสุงะตัวนี้ละลุงรู้ตะกินอากาศส่วนปัสยานมายะสินิพินะกินยามแค่ในลุงซิมตัมซานินตัวนี้นะอิสยาเตยุปเตอีเบียกปังนะวายกิหอมนะขัดเปลวอากุมจินเตนดิ่งนันนนตานาโตปานองปัวพาเห็นละอาทุพาตองคุยตัวเห็นละอาทุพากวนส่วนนะต้องงบลุมเดินตาเห็นฮาเลลูยากอมโคมินเซมคอมดิ่งเฮียงโตปานอีกแค่นาเตทุพาเปียกสักตาเห็นลุงดาเมย์คนแค่บัดเจ็บไหมคนอาบนี่ จากโนเบตัวปันเสียปานุนตานันจัดสกินะมาตุงต้นินถวยตัมปีจานักปิตักินะลุงดามินะทางะมาเฮียงตัวปันไม้ละมะอามินเละกามาดีเงินองจัดสักเซมตาเฮนฮาเลลูยาตัวเละตัวนี้ลุงดำกูนายะซีเนียพาสตาเสียไมเคิลเตอินกวนอีลุงดำกูนาโตกิไซนะหุ่นขัดอาจอมตัวดิ้งเฮียฮิเทเลอามาฮิลามะจินิมะเฮียขังโนเตอมนั่นละมะมุนองลาเฮนลาสเปเชียลจุดเดอุจิริยมอินามาอินกวนติงอัตุเทจุดเดอุติงอัตเจียงจิพดไม่นิมะอาเลมรันดาเนนะมามุนองละพดเลจิตัวอิดินกอมินะอีหุ่นเตเปลาไปหินอินะมันหินไอเกนะตัวขัดอจมหินีนะเดนินะเลียงลาปันนะสังกัมนูวุงบอยเสียเดลปนเอาไปอามากิเมเซตขายเลียงลาหุ่นขัดจงอิมัวยะเสียเตยตัวนี้อิลุงดำกูนาหางอหิดิงินกูมัวนักพิทักอิลุงดำฮีเดนเตกิจึงจอยนะเสียเตอินกวนองไม่เสร็จเลยมัวชินีเสียเตดิงินะตัวชินีนะลุงดำกูนาอิจิเป็นลุงดำกูเทนาตัมปิตักอมินาอิลุงดำมาอินอิลุงดำนาเป็นชุงเงินนาโตลุงดำอิโกนาจงอมเปียกเขียนนาโตอิโกนาจงอมลาสักนาโตปัสยันมินพัดลุงดำอิละเทนาจงอมจีบังฮินาลุงดำอิโกเทนาตัมปิตักอมเตกอมกาลปนินาเดนาหุนปีปาเกนมาบังฮินาลุงดำกูนาลักปนินะอสังเป็นชินีอสังเป็นเฮียพอเลปีโตในสาเตสุขยาอิปยักเขียดสร้างนะอสังจอจงเอาไม่เพียรจงนะเอียดิ้งอสังเป็นอีกตัวเฮียตัวนี้อิเสียเตอินกวนนะ
hi bang lungdam ko na ong lak pen nak pitak lungdam ma hiang chi tua gen nuam hiang siate din muna bang hiam chi le por pi sunga a lungdam a ko thei ding lo chin na chidam na anga min phan na pa toy na anga om chiang siate a lungdam ma bangina tunina isinia pasta te in kwanin lungdam ong ko lungdam ko thei ding din mona to pan thu pha ong piak tak chiang ina por pi mi te zong ki lungdam ma na ki ang tang ma hi chi tua khat ka gen no ma tua he na tu tung sia Michael ten lungdam ko na nei ding hi ki chin lungdam i ko chiang ina i bul phu zo deu zong na om thei mo ni le thum pasien thu pha piang na sung pan ni le thum te sung pan inaตัวบุรุษผู้จงจีขัดจงอมเทหินอามาไว้ยัดตักเชียงเป็นตัวด้านไหลเสียงเท่าต่างเก็บังมูลเวละดงงำตักเหล่าลมเตเขาลิมนาของกิดงเงินอเกนอามาอเกนนวมเล่าจอตัวนี้ให้ไล่จึงตักอเกนนวมจอว่าไอเชียงตัวด้านอเกนเล่าจอนเทหินไหลเสียงเท่าต่างคัดแบกอันนี้อีกวันละสิมสักนวมเป้าไม่กระเจี๊ยเละตัวด้านที่จงอมตัวเราไว้มันนี่นะเกณฑ์อธุภาวกระสุดเทนาคัดมั่วตัวคัดตมคัดสอนเกณฑ์เกณฑ์นี่ไงอินาอป้าหูเสียไม่เกลี่ป้าเป็นป้ากินดัลกิจินยาหนาวปังเตดินอปูหินน้องส่งเทโลดินนั่นเธอหอยตังนางไงนั่นหล่ะมั่วอินานับปูหูเป็นปูกินดัลเป็นส้มเกล็ดยัดคิดจอนุงหินอากุมเบลเทเลียนคังกูขวาองไปนายะประกามไงเต้นะทางควายของจวกนะสักคนตัวองไปเสียเลยนะอินเกนจงมุงไอเกวเอาบังผับเปียกมามั่วมะอินอไปนะเขาสูงขอวักเชียงอินะมีลำดุงลำป่ามะอเปาเป็นเอาเป็นกิจบาพัดเดเวตัวขัดเอาเลียนมาขัดหินตัวไอ้น่ะทัวงเงตักเชียงอินะบังจิรานะทัวงเงินเฮียมชีเลสอลตักเลียนสกีอันเอวส้มลีเล่เย็นนาสุงเอลเล่หังเป็นกำสังไปนะอเกนินะตู้ปันให้บังอินจีว่านตุงเป็นกระตุ้นนาตู้ขมเฮนะเลยตุงเป็นกระแข่งนาฮีจีเป็นอามันบุรุษผู้เปียวมาดาไหนเวตัวถุงเงินินตัวเป็นเจียมนุยจีดีเฮียมกิบอลตมสักเฮียมมันอจิตักพิยมเกนเบลเทเลียนข้างเงินะวันตุงตุดฟ้าเลยตุงเข่งอังนาอันนี้เงาตากเช้าป่าจีน่าถั่วเงินจีขัดจังไงเกวมอก็จีนมนะตัวนี้อาเจียมนุยอาเกนนวมก็ฮิเกียป่ากินดาลินะตัวเบ็กมาปัสยานินเนยนะวันเละเลยอะไรเสียงทูอันหน่วยสิมสุกเลยหังวันเละเลยอบอลตัวป่าก็ฮินาเข้มปิวอบอลปัสยานฮิโลก็เฮียมอาชีป่าเป็นปัสยานินอันนี้มันนี่นะตัวนี้นะอามาอมเทโลโซนุงินตัวตาเต้นตัวทุพาเป็นปัสยานบอลสาทุพาเป็นงะหำตังนะตัวนาปัสยานขัดเบ็กเนยนะตัวเจสูปัสยานอหินาเป็นตัวนี้ตั้งเจียงตัวเล่ตาเต้นเวเลตักเปียลเฮลโลวินะน้อมมันนะตัวปุยองปัตตานาปัสยานทุมันทุตักตัวองกัลส่วนปีนะอากาเป็นตัวนี้โนฮิไลมุนะอากาเฮียงจีเป็นตัวนี้นะโนอีอินกวนทุพังอาดานเป็นกงเกนนัวมาตัวมาบางอินะปัสยานินอามาอิส่วนเล็กหักเตอทังดิ้งอินะมั่วดาลส่วนทางอทังดิ้งอินะตัวปันทุพาองเปียกสักฮีจีเป็นตัวนี้นะโนทุพาเป็นเนี่ยนาวปังเต้นจิไม่เนี่ยอิงกิปาปีสักนิ่งนะนาวปังเต้นเทโลดิ้งเนี่ยมันนะนปูเป็นโซลตักอเลียนสักยันเอวสมลีเล็กเกียรนาบุลพัวทัวเงินตัวเบ็กมาปัสยานาอันนี้ปัสยานอันเอวโจจีบังอมโลตัวสังอเลียนโจจีบังอมโลปัสยานขัดเบ็กวันเละอบอลปัสยานเบ็กมาปัสยานขัดเบ็กอินอันนี้มันนี่นะตัวนี้ลุงดำมาเก้าเทียงจีตัวปัสยานห้อยนางเกนโนเมงตัวปันเป็นท่านนางอาตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยานักพิทักษ์ลุงดำมาเฮียงตัวคิดเชียงอินานุงินเกี่ยให้ไรมันอ่ะหุ่นกดิ่งจงเกนบังมาถูจะไหนเลยลมเต้น
ไวบาของเอ็ดจังนุปีเต้นหนีของอีถ่ายไทยจีดันค่ะอินเฟซบุ๊กก็ถ่ายไทยเลยถูขัดจะหมู่ไกเวบังเฮียมจีเลยอิโจกำสุงะ PhD เตลักปนินะ PhD พัดอุดานขณะอีตัวจีนี่อามีปิลมาขัดไอ้ในพอดังเตขัดอินะตัวอามุขายมเฮียมนุ่งนกจนกิกวเลมุนอนเลยขาลำปนาตุงลำปนาเปเซียนองเทศักกิเพียลเฮียมอาจิกิกนวมจอยมั่วเอ็นะตัวไอ้น่ะบางจิเกนเฮียมจีเลยกระตูเตหูจูปีซีเตเสียปะเสียไมเคิลอากิจิปาเป็นเอ็นะขัดเวกกะกิหูวเลก็จูปีซีเตนาเป็นมั่วงำส้มเลยงำนี่มาส่วนกะหิวอาจิเจมั่วกำฮิโลงำส้มเลยงำนี่งำสักยังนะตำเบลับตักยังไงวะงำสังอีมาส่วนนี่นะกัลส่วนเตกะหิวสีนะมันตัวเกนปานเป็นนาเป็นทุบีอาสมาซาฮิโลอินะเกนนมนางำสังอีอิมาสดนาสุงะเป็นตุนีอาลุงดำอีโกนาจงกิเฮลดิ้งอินอุมิงฮาเลลูยาอินเสียไม่เกิดเป็นอิทธิสามาบังอินะตังวันไหลลิมากิปัดสมเกลเล็กยัดกูเกียงบังอาองไปนะเก็บังกิสัตยากะเกนเสียฮีนะเจสุมินโตตุยองภูมามาฮีนะตัวฮีนะตัวงำเตลักปนินะเจสุมินโตกัลสวนงามินะขานุงนะจุยงามินะปัสยานาดิ่งอินอนุนตังนะหุ่นเข้มเปิวนักกิเปงามินะจีบังงามาซิมเป็นสักฮีนะตัวโตอกัลส่วนมันนี่นะตัวนี้นะอามาอิสุงสวกตาเตปัสยานนะเซมฮีจงอินะตัวคิดเจียงอินะโจมีสุงะโจเลียกิปันฮีจงอินะกาลกับบูจีบังฮีจงอินะตัวปันทุพะตั้มพิทักองเปียกสักฮีจีเป็นตัวนี้นะตัวกระสุนนมนาตัวเต็งองแกนหิงตัวนี้มันนี่นะกระจีนมนาทุพะจีเป็นอีกซิมเล่อีกเปียกเป็นตัวเจียงเบกตัวมันให้เราเห็นมีนอิทุพะองซิมสักตักเจียงนะอิเสียปีขัดอิทุพะเป็นตัวบังเสียมินทางขัดอินองซิมสักตัวบังมีเตมาอินทุพะกังไงสุดเจียงทุพะงะมันนั่นฮิเวโอจีดานขัดมาอินะตัวทุพะเป็นเบกซิมให้เราเห็นนะมีดังเตโปดังเตนังโอนินจงอิทุพะองซิมทางสักนาเป็นตัวนี้นะลุงดำอกูตักฮีจีเป็นตัวนี้นะเกนโนมิงตัวปันเป็นท่านนางตาเฮนตัวให้มันนี่นะเดินไอเกนมาบังอินอามาตัวงำสังอิสุงะทุพาเลียนพิตักอมดิ่งไอมันนี่นะตัวเตเข้มปิวบ้านอามาองเกนดิ่งนะอามาเจสุมินโตหุ่นอภิยหินีขุดเป็นนาตหมวกเจเนเลฮาเลลูยาฮาเลลูยาเชียร์แมนปานหุ่นเย็นเราหิตัวโซสังนมมาไหมกับป้ากำเป้าเขาต้องเรียนไรนี่ไงชูเงินเลยโตเป้าที่บังหยังน่วงหนุ่มเกยกันจะแช่ไอ้หยังน่วงเกยกันจะชาชวนนับเนี่ยยากันเอาดื่มต้นส่งสักข้าวกินตัวนี้ลุงดำกบเบียบเพียงนาเตจังเทียอาสักหลักครั้งปรองไปมีมาเข้มปุกเตะเลยปอดพิวเตะเข้มปุกเตะตุ้งจีชูปัสเซียนี่กว่าจะน่าตักตุ้งตายการลงทุนมาฮิลายตะกากสังกัมเตะให้ส่งเขาปีเตะกสังกัมเตะลงเกี่ยวจานนะครับปืนกสังกัมเตะจินฮิลายเดียกันมินเซียนเกรย์ฮาร์มันเกรสเตะโอกาสพิพาลงไปเวน่าลุงดำมาบางไอ้ตัวปันนินสนาสังตาเห็นอามาเลยเพื่อแต่ตัวปันทองเปียกสไตล์โน่แล้วจังนักสังกัมเฮียกาหนูเตหนูตาลงไปน่ะก็ไปข้าป่าเดี๋ยวจะแซงนั่นไปข้าป่าปุ๊บมาเลยมีเต้นอันเนลวินไปข้างจีวังจะไปมาดีโลจะแซงกันไปข้ากันแล้วก็ตุเตียงปัตตนตรงเดชขันตอนอักเลือเกี่ยวเดินเดียบลุงดำหัวตัวนี้นายมึงต้องเตะส่ง
ตาปูตุเตของทรงไปหมดเจ้าเนี่ยไปแต่ในเว็บพิวน์อย่าประดาเตนี่หลังไรนะบางแง่กายปานตาเจนมูปุ๊บฟังบอกเวน่ะอาจจะวางด่านเตนูปากของไปตักเตองค์กิพองมาไม่มานะฟังฟงของโตองค์กิสัมปอลขต้มวากินทุกอย่างนะองค์กิสัมขลุ่มปอลขต้มวากินนะก็สับโลเตองไปแล้วเดี๋ยวหินะพิวนะสัมขลุ่มตัวนี้ตัวปานองไปมีมาเข้มแต่ตัวกลุงดำให้ตัวโนเตนมีมาลุนะลุงดำมองเขาเทเกวาคงไงยังตัวนี้ปอดปีเตนะเล่ปัสเซียนนะบังตันเตียโมก็อินกวนตัวปานะเมริกาก็มองตุงสักินองตุนสักขิตักเตอามาเต็งของลุงดำเขาดมตัวเวเจ้านะตัวกลุ่มส่งจะไม่เลี้ยงส่งบ้านเดนเนลส่งนะเที่ยวส่งบัวส่งนะกับเทรนนิ่งขององมันนินตัวของลุงดำก็ในตั้มพิตาคอมินทุกอย่างเขาดูป่าบางชิดำนาองเปียกนาเที่ยวส่งนี่กลุ่มสังตัวกลุ่มดำโซ่ก็มันกับลุงดำมาจังนะเฮียไอ้ลักขัดหมาข้อส่งกินไอ้จังลุงดำก็ไหนบอกฮะแล้วเนี่ยที่ลักขัดนะไอ้ลักขัดอามาวันนี้บางสั่งอามาอย่าเซนกับพุทธเพื่อของเราองค์สักครบเซเว่นมาทำภาษาไปเกี่ยกับเจนตุบังดานเต้นเราสักยมเกยินะพอไปดาวตะโพเลตะควงตุมลาสักองค์ลีไวโวพินมองลามโวพินะตรงนั้นโวพินะตรงนั้นแต่งเห็นจินแจ้งนะตัวปานะกำปั้นตัวเมริกากำกัดตุนจบุกุมเนี่ยตั้งแต่สังเฮียกันจิกตาเต้นองเกลเลวากินแก่เป็นอัตมมาเดียกันกลาขัดตมินะกลุงดำกูน้ำมาวินอะไรเสียงทูบุลพูแต่คมดินเกยกลายเสียงทูบุลพูเป็นเอสายาเลียนสอมนี่เลยกูกันเอลสอมเลยนี่นับปีน้องจีปีแล้วจะเป็นลุงดำนานับปีองลุงดำปีองลุงดำกูปีฮิเลลเอ็นเอ็กเซนต์เป็นเด่นแต่ห้องด่านนี่นะมุนนี่องสิมบ้างมุนขัดนาเป็นเอสไอสอมนี่เลยสอมเลยนี่ฮะนี่นักการจงหลายมากก็สิมเงี้ยขัดได้ไหมอีน่ะเอ็กเซนต์โน้ตงเกจิบางจีดีนะการนุ่งจุดที่ไอ้สายอาเลียนสอมนี่เลยกูกันแล้วสอมเลยนี่เกจิบางจีดีมาตู้เปล่ากูเตะตัวมาวันดังเปียอินกูเตะมัดจุดจนาเข้มเปียวนังมาน้องเสพสักนาหางไอฮีกาลุงดำโกนาตุฮีโน่นับเป็กปีวังโกปีนั่นกาลุงดำมาตัวตักเจ้าลาลายเสียงเท่าขัดก็ได้มาขัดอมไล่ที่กินอาเลียนสอมอาเลียนกุกอันเอลสอมเดขัดตาโนเตะคนลูกเอาให้เข้มเปิดตัวกิดิมอินเตจีวโนเตะคนลูกน่าให้เข้มเปิดตัวกิดิมอินเตโนเตะบอลลูกตุยเบมโนเตะส่วนลูกเลงกาวีเลโอลิฟกุ้งเตะเอาหน้าเลยตั้งกงไปปีองไปปีนโนเตะเนนักขมูเจียงอินสัลสวานาอียิปต์เลยตั้งปนินห้องไปเขียนปีเตาปานับเสียนูนามังงิลค้างโลกนาดิ่งนักกิโดมุนกาลุงดำกูนาลุงตุบังไม้ป่าตุหิปะมีขัดหายตรงกับหายลิมจะมาขัดหมูน้ำมาส่งกาโตอากาโตตักเจ้างอาลูดีตาอันนี้ปันเฮ้ยนางหายตรงกับบังฮีอาจจะเตะเกลันจงอาจจะเตะตัวหายตรงเกลันจงเกลันอันอมดีมอเจเลยอมลอยบันกัดกุมกิกตาเฟ
เจนกุมสุกยาวสาวสวนอะไรตั้งปันินน้องไปเขียนปีโตปานับเสียงน้ำมังงิลข้าวหลงนั่นเด็กนักกิโลมุงมังงิลก็เวจ้าโตปาหลงน้ำมันเกาเสียอย่างไงโตปานินชนะตั้งแต่ฮิตเกลายเสียงทมุนบุลพูอินกันนั่นต่างนาสงว่าปัสเสียน้องเก็บนาเล่เดนอาเฮียเสียลังน้องเกนินเฮียโตปานะนับป้าส่วนเลยคักเต็งเป็นอามินทางดีฮีองจีน่ะอามินดีดาลส่วนทางสายองจีจังหากษัตริย์เวเอ็น่ะเสียตอนปุ่นเบลมางมินเป้ากอลมินเป้าอดังมินพวกเราเดียจังเก๋เป็นสมเกียรติงากุมานามินดีเป็นกุมสักอีทูกังเอตุไมเคิลยาเสียไมเคิลกิจดีอาจิจังกับสังเตนงจิตักเตมุนขตาเตนทูระพวงเงินกับไปดีตึงอาเซียสันนักเอขึ้นไมเคิลลงไปได้จังตัวพวกกันให้อาเซียส่วนโน้ส่วนกันโน้เตสอบว่ากับพวกฮีนะกักกิบสักกุยฮีแต่ก่อนปีตุนตักเตเลเวนดำขนางอิเสียปีปานะองอาบกามินองอาบสักขวากัตุนเตกับปากยังตุบังชมเตป้าเชียลปีโกดิ้งเชียลปีโกนามินพวกเป็นกัตไตนายเก๋เป็นกันนุงซุยปานกามินองไหลตายฮาเลลูยาแต่จังเชียลปีขัดต่อมินไหลกันแบบกามินก็ไหลมาปัสเซียนองจังเทคโลเยจีน่าดำที่ทุ่งเงี้ยสังมาเยซูมันโตเยซูมันมาสังเวงอ๋อไอ้ยังกามินไม่เกลักไหลตักเจ้างกามินจะดันเป็นลำดังมาตุยเสียงสังตะเลงมีดำสะเท้าสังตะเลงดำไหมตัวเจ้างทุกเงี้ยเสียงตะเกลงมีแต่เยซูบัพตาจิเจ้างเยซูมันโตบัพตาเยอะไม่เวอ๋อฮาเลลูยาปัสเซียนินะจากูมีแค่ป้าเป็นอิสราเอลอะไรตักเตะเลยตุงมีแค่เปทุพังนาบุลเปียสบังดานหินวากินตัวองตอมข้องพิเศษน้อมเปลี่ยนดานกี่ตั้มอภิเษกจะเดินตักจังอันกำลิมโลน่าจังที่เป็นมาเกยตัวพันเป็นชนะทั้งตายตัวนี้สังคมเตะตัวขัดตรงแขนลายบางไงตัวนี้อันลิมากกี่หัวอันวันเตะจงไอ้มีฮิโลลำดังมีวิวาเห็นมาวัวลำดังมาอยู่ดีอันวันเป็นลำดังมาเดจังเดน่ะกูมิตีเต็งน่ะกันเองว่าเลยลิมสักไอ้จังอ่ะมั้งจนบางใบตาจงโนลิมสักเลยลิมสักเราจงฮิโลวินการลงน้ำกงน่าดิวอากิจินน่ะเดี๋ยวนั่นเองกว่ากูแล้วตัวเบลเทสินเซนล่ะตัวน้องไปแค่พวกเด็กตุงอันนี้น่าจะแจ้งน้องตุงอีตักเตนป่านี้จีสองเกว่ากินอาบานตุนกตาเตองเปียกจีเตนบ้านเนี่ยช่วงเย็นตัวเดียองจางนมมาเดียกินส่งมินิงาส่งสังเกตตัวมั่วมินิชุมเบกเอกษัตริย์เห็นสอมดีเล่สอมดีของหินตุนสอมดีเล่กุกีนะตุนขัดตรงไปเดียมาทุกอย่างเสียมาวิเววีอาตมกันเสียมตัวนี้นะลมนูสามินะเก็บเป็นแก่อามันที่เจ้าว่าอายังเห็นกี่เดียวมาแล้วองค์กาตัวดินตัวเล็กเก็บช่วยแล้วฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาให้เรียนนักปีตะกินะกะลุงดำมาหิมันินิหลายมุนะตัวป้าตุงเละปอลปีองไปปอลปีเตตุงเละองไปมีมาเตตุงะลุงดำนาผู้หลักที่ดิ่งนะหุ่นพางแกลสักเอเบียกเซซุนเป็นทันนาเละปะตอยนาเตตังมัสตาเฮนนาตูนี่ฮิจบังอาหุ่นเปียนเทนดิ่งนะพัลนาองเปียมเตบอดเตปอลพิมิเตอากิปันอันเอวเป็นปนากิปันอเลียนเป็นดงะบอดเตเสียเตกัวมาเข้มเปิวตงะอามาซาอินะลุงดำนางโกมาซาอิง
ina hibang igel hangina ong tukim hi ke leo chin mate ong phal hi ke leo chin apiang thailo dinga hi manina nong thukim na te hanguna nak pi takina lungdam nang pulaking in to khit tak chiang ina seble bol to ki sain zong pen adia kin abe sate ki chingke hi kachi na hit wan lowin mo tukum bang pen vai hom dan jong siam ka sama ma sa ding chi khong an huan ding chi khong se lit letina cô bằng cái hi điếng ốm mệt lâu mà để hun na ông hi sit setin ít các kitchen lâu na teo katak lâu na teo tampi tak ông do ni na mo nuam sama ma ina kitang zang ma ina hida lai le lungdam khong ko an nek khong bol hoi ta ke chi za dong in mo vai hom te siam ong sama ma ing lungdam ma hi chi mo ko te kitchen lo na pen tampi tak ong gumin ong kilang sak lo hi manin mo nak pi takina lungdam ma ung ena to khit bana ong sep saka mo ong buai pi ata te tunga jong to pa na thu pha tampi ong thuk sak ta hen gan to ki sai pen sia so ne le sang pe zia wina ko jong gan go ding pen koi ta mo chi na da pian gan go thei la om mel lo kai chiang wa to le sia so ne adan te ngong gen tak chiang Daniel te pata jong gan go ding va pain ama wa sang po zia wina to teng to ong sin pi zia we ena ni dang bang het lo wina ni tuam dan tuam te to vai hom tak chiang in ivan sang ma in ka chin lo na teu ong gum ma hi chi jong mo ma sa nong gen no mi nge in to khit ba na hilai mu na hun tampi ni pi ni to ki to kin mate ki gel hi hun tampi te nu sia in vai tampi te nu sia biak na nuam tak te no te I om na mu na biak na nuam tak te nu sia in mo hilai mu na ong pai ata te khem pe jong nak pi takina lungdam ma ung chi mo lungdam na ong ko winge ka lungdam na u pen to tung pen ni dang ina lungdam na khong ka ku butak chiang ina ken tuang hi ding hing ken tuang si ding hing chi khong e tuam o me ai hang tua tunga pen bel ka lung sim sunga to pang piak thu pha te pen kiching salwa ina ko in kwan in zong lungdam pasien tunga ko ma ung ai ha zong in pol pi mi ten nong ko piu zong om ma ding mate ai hang ina to tung pen apang bangai zong ina lungdam ko na khat nei ngiat ding hiang kwa ma in ong ko pi lo ding chi na kalung sim sung wa mo ke kalung sima ki zo na khat obin kalung sima ong so azo son ma chi ni ong so azo son ma ina hanga hunte ong pai to wina to le ke zong in kwan pi te kyanga denia the win la boy ong la thei denia la zong zo thei to changa ko nu pa la to pan chidam nang pia chi te hi thupa ka sim tak changa pen to pa thupa te ki ching lua emo ki ching lua ina azue se ka tun kum ma uzong tun kum som le kum giat sung bang hita mo to pang kip na te pen ki ching lua lungdam ko ding pen leibat chi taka leiba hi hang chi ka lung simong nak let luma mai changa kam hil te kyang wazong lungdam ko na nei ding kwa man bang toy thelo ding bang ma ong pan ong hu thelo ding to tung pen ko nya tin hi ding chia ka hil sun de bang a hi le mo ina sia tuan pu kyang a zong pol pi mi te hi zong khut toy bang ma kwa man hi lo ding to tung ina ko kwa kin to pa tunga lungdam ko nyat na nei ding ina ong pai te pen ong lungdam pi tak ong nek pi tak mo ong lungdam pi tak ma hi ding a hi manina thu to pa na ta te lungdam ko na nang man thu phang piak sakin nung san sakin ong chi sang nyat ding chi to pen ka lungbul na umo to ma bangin to pa ina thu phang pia in tu ni hun nom te to pan ong sang sak nak pi takina ka lungdam mo ina gen ni chileng pen hi ko wi lungdam na pen ka nei un jong chin ken te kapil na un jong chin lo ding to pa hoi na te pen pulak ding tampi tak oma ai hangina tu na ki khop man hi chianga hun aki hi to ai manin kanunga jong ko wi gen aki chinglo tampi jong omding aki sam jong tampi tak omding ai chiangina tuam ina ong gen nom jong omding ai man hi thei za ina so ko nu pa bang chileng pen som get le get pana
ปั่นโตแล้วเป็นต่ำแล้วดีเงี้ยมั่วไอ้จางประเสียนห้อยนาเป็นอลัมดังมาลุงดำกูเหลาไทยเหลาฮิเจียวไหมจะไหมนี่ตัวกิกานี่ขัดทัวเปียงทัวเตะจงไงสุนแรงตั้มปีตักหุ่นเสียตั้มปีตักมาเตะกำเสียนั่นดีไงฮิจงนบสักนาฮิจงตั้มปีตักอมดิ่งกอมกาละตั้มปีซิมดิ่งอมเตะกอมกาละตัวเข้มไปองเกนเราดิ่งอินะประเสียนินพอลปนินองลามตัววินมาเตะเลยวุยปนินองดมตัวฮิจยังมุนะตัวป้าองตุนสักเป็นจวยเสกตุนวัวกิปนาจงลุงดำกูนาตัวพันจวยเสองตุนสักลุงดำกูนาขัดในแรงจีเป็นกับลุงกุลโซสอนมาเอ็นะเสียนหอยปาเตฮิจงนาวปังเตจงลุงกุลกิลุงกุลไอ้ห่างหุ่นเป็นตัวรานะในเทเลียนหม้ออมละเวอมละเวได้ห่างตัวนินตัวเตะเข้มเปล่าจวยเสตุนโจลุงดำกูนาจีเตฮิจงลุงดำกูเดียงตั้มปีตักตัวปานะองค์กายข่มสกัดตั้มปีตักองเปียกนาเตมอลุงดำอากงหยัดเห็นมายุงมอกะกมุนสินโลหิมะตะเลตัวนี้นะตัวป้านกับลุงดำนาเตเข้มเปียวเทดิ่งฮีตัวป้านองซานเทดิ่งตัวทุบปีเป็นฮีตัวป้าองซานฮีดิ่งทุบปีเป็นฮีจิลุงกุลนาโตตัวนี้ลุงดำกูนาองนี้ก็ฮีว่าอดียกินาเป็นจุเอเซกะกิกะตุนกะไปหัวกิปันกะคิถอยกอลปนากะคิถอยด่านของหัวกิปันฮิปะเอ็นตัวนี้เฉลียงกูนูตะเต็งเบกจุเอเซกะตุนเจียงดูกูนูตะเต็งเบกมาเตตัวเจียงบางทีละอินตุงบิดตักปีจงในละว่ามาเตกัวหน่วยกระบุดหินเขียนของงูจีของตัวเจียงนาวบางเตบางโตบวนคุกตันบังคุกตันบังบวนของอมมาตะเลลลจินโตกเวกตะกะกันนุงะนาวปัวอินะกิขบนี้ฮิตะเลทุ่งเงินนี้ฮิตะเลมาเตปัวกะวับกะไปเตะของงูจีของกังไงสุดตาเบกร้องเต็งอนุเบสฮาเต็งกังไงสุดเขียจังโอ้ตัวปังกะละอเลียนทุมอเนวซ้อมนี่เลยซ้อมนี่เลยทุมะตัวปังอินนาตัวปังอินนาเป็นอักษรไปสวกเฮียมาแต่จิงนี่สวกบางอินทักินจิงนี่องสวกเปลโมบางฮีจีตัวกะละสุงตัวปังอินนาเป็นกิจมไปสวกฮิเกยเลมาแต่อักยามเทฮิเลฮิมุนะตัวนี้จังดงฮิจะเอดิ่งเทเหลาดิ่งกันนุนตักนาเตฮิบังอาอมเทเหลาดิ่งสิเตกังไงกัมมุตักจังอินะฮิกะลาสุงตัวปังอินนาเป็นจิงนี่สวกบางอินทักินจิงนี่องสวกเปลโมบางทักต้นตัวฮิฮะมันนี่นะตัวนี้ฮิลายมุนะกอินกวนอุกิมเบกทำเราอินะเปเซียนหอยนาหางมาอินะเปเซียนินโมองเปียอินก็อุบนาอีอุบนาเจสุประเสียดอุบนามาองซานปีเงียดมาเตโมตัวปานองเปียอินะตัวองเปียอินกตุนูบางเป็นตัวลายตักบางเป็นลุเซลานั่นแหละสายนายเจียนวมสมามาอินมาเตอามาเป็นประเสียนมินพัตานวมอสังเงียดตัวนูขัดบางตัวปานองเปียหลายจิเตก็ไงสุดเลยตัวปานหมากองเปียอินะตัวมาส่งอุบนักกิบังสุงะมาเตตัวปานหมากองเปียฮิเจสุประเสียนฮินาสุงะมาเตอุบเบคอมผัดคอมไทยดีงาโมเตมากเตองเปียกจิเตของอากิปันเฮค่ะกระซิมตกตักเจียงโอ้เอนูปามาส่งตัวปาอินะดำนาองเปียเบซาสร้างอินะกะเมลของส่งหอยจะเต็กเตกเอมอกะจิวดำจะเต็กเตกตัวปาตรงเอ็นบะฮังลุงดำเขาเหล่าเดียงมาเตจิเตนักองเลียนลมาไอเจียงกะเกณฑ์เสียมนาอุนจงจินเหล่ามาเตกะพิลนาอุนจงอจินเหล่าหางินอีหีนาบังตัวปานองสร้างดิ่งฮีเจียเข็นสัตนากันในนิวาเป็นกะมังอาเป็นบังองมังมันกะยำจิเลกูตรงลงนำบัดกว่าทุ่มมังมาเตบังฮีดิ่งฮีเลจีน่ะเดนิเอลเคียงนำบัดของกว่าทุ่มจิเวนะทูดิ่งอมเลทูเลี้ยงหอยเวียนตัวจีของที่ในห้างละกิเลสเทตัวเราก็ง่ายสุดๆกิตักจังโอ้ตัวเห็นสัตว์เนี่ยกิปนินะตัวป้าทุพาหลำฮิโซอินเตจิขัดกะลุงสิมังดูแต่มอนะตัวป้านองทุกิมปีลัวฮิดิ่งฮิลุงดำโกตัวป้านเด็กลัวฮิตัวป้านทุพาอ่างสานสักมอเอียดิ่งอิทุพาเตเป็นเลียนรวยจังเงินตัวป้าองกิบสักนาเลตัวป้าทุกิมปีนาฮิดิ่งฮิจิจงนักพิตากินะกมุนาตัมพิตักอมมออินะตัวมะบังอินะตัวโตกิซุยมาอินะ
เจนนาจงตัมปีตักอมมอเจนนาจงตัมปีตักอมไอหางเปอร์เซียนทุพาเตอิสันดิ่งตักจังเงินเจนนาเตบังใจนงลูดบังใจนงพยายามจิตเตของจงทุ่มมีที่ขัดนะอิเทสาหิมาบังเงินะตัวเข้มเปียวจงตัวปานองโจปีไม่เตตัวนี้บังมากางไม่ปตาวมลวินไม่เตโดยฮาวังกาละตัวปานะนังเล็กอินุนตักนาเตตัวปาอีโกเตนุนตักนาสุงอหอยนาเตโกเตตุงเปอร์เซียนองเก็บนาเตนักกิจินลมมาอินะนาค่อยลมมาอิบยักเปอร์เซียนอินในขังมันเห็นตัวนี้ตัวปาตุงลุงดำมาโกงยาทีองมอลุงดำมาโกงยาทีองอินะก็เกณฑ์นบนาเป็นเปอร์เซียนเป็นเกณฑ์เลยตุงนี่ดังอินะก็อูกันหูกับปาก็อูกันนาวเตเบลดิ้งม้วนดิ้งส่วนดิ้งในเล่ลำกิจึงมาตะเละตัวเตเกณฑ์ม่วงไงเราโมเปอร์เซียนมาม่วงปัสสาวะกันในห้างจงเกณฑ์กับปัสสาวะตุงจงกะลุงซิมกิงาโลปัสยานมาเจียกะฮิตเตตานาตุงตอนินเป็นปัสยานินกวลเล็ดนาองเปลวินะกวลโซนาเลปัสยานห้อยนาเตนิขัดขิดนิขัดโตปานองมุสกินะปัสยานเป็นอเบลตากอมวนตากมาโตอหินาเอเตห้อยนาโตฮิเลเป็นปัสยานองอีเตตาจิงนิสวกบังอามาอีนาเตกิเฮลโลฮิเกเลเอเตอีห้อยนาเลเอเตอีจินนาโตเปอร์เซียนหมายพามัวเปอร์เซียนห้อยนาอสางดิ่งให้แรงกูอินกวนบังกระสานดิ่งอมเราดิ่งให้มาตะเละโตปังอินนากิจมไปสวกินาจิงนี่สวกบังเงินทักินจิงนี่องสวเปลโมบังเงินโตปังอินนากูเลกอินกวนเตตุงะบังมาให้เรานบีอินโตปาห้อยนากิจิงลัวหิมันเห็นโมกะเกนนบตำปีโตตัวเต็งองเกนเห็นหนิงนักปีตะกินาลุงดำโตปันทุพังเปียกสักแค่นฮาเลลูยาตัวนี้กับลุงดำกูนาอูฮิเลน้ำต้มออกมาตะเลเกยกงเกนดิ่งทูฮิเลกับสังตัวกิไซเลลุงดำกูนาต้มขนมในหนอมิงลายเสียงโทมุนนี่องซิมหนอมิงมาเตเลียนสอมเลียนกุกแนวสอมทุมและทุมเธอดังแคมเปลสร้างเงินเปอร์เซ็นต์อุกนาเลอามาเดนานาจุยเทนาดิงอุทุปีไงสุดมาสะจออุนตัวฮีเลนักกิตังซับนาดังเตแคมเปลอุจงองเปทวะเวดิงฮีลาเตเลียนสมทุมเลลีอเนวเกียดโตปาโตกิคอลพดอุนลาอามาหอยนาเทอุนอามาอเบลมีเตลุงดำอุฮีเจมอฮิลายสังโทตะเกียเป็นเกยกันุนตังนาเกนคานซามาฟิลอีตัวขมาหมายนาตัวกังไงสุดจังฮิเป็นเกนอีมุขยาขมาหมายเองจีเทสักนมมาใส่เองบางมากะฮิเราไล่ตะกินใจซูเปอร์เซียนินอีตั้งถูอาหอยจอองไล่นมและอีเกลนาสังกะเกลนาสังหอยจอองเป็นนวมเดนจีเกยนุนตังนาสุงะมุขยาเองฮิดานากวาจอนาและลุงดำเก่านากันในเทนาดิ่งเป็นเกนกุมกว่ามาหม้อขายจีตุนะตัวก็ขายจีตุเป็นไกด์คิดจังให้เลยเป็นไฮสคูลคิดจังเป็นเกนไม้ลำหุ่นดิ่งของสังจีของกรรมบ้านดิ่งเต็มเป็นเกนไงสุนนะก็อูดจงต่ำหม้อเกยไงสุนนะด้านาตัวหุ่นลายตะกาบังให้เลยเป็นเก็บังแฟชั่นของได้มาหม้อวันสิลนิเตงจีน่าของตัวด้านของกิจวัตรปวดของนวมสมามัยนักสัมบังกันแนวหลายบางกับทีเนจเยอร์ของบางหม้อบางเทเลวแต่กสัมของบางตัวนี้บางสันฮิเลจิงจังนมูจังกางเจ้าดิ่งไงจีของกับวันสิลนิกแต่นั้นของฮิเลเป็นฮัตเทสมาร์ทเทจีน่าของเลยตุงละมาเป็นเกยกลุงกุลนาฮิโซตัวห้างเป็นกสังมันจังกสังมันเด็กมาเป็นปัสยานินอามาสัมนากังเกยเดนาสังปัสยันลุงกุลจอกดิ้งเป็นลุงซิมงลูดินา
ตัวก็เกลนาบางให้เล็กกันบางjunior year บางให้ตามหมดjunior เป็นตานซ้อมนักตานคัดตัวจังเป็นซ้อมในนี้ของจังเป็นอี college ของเกียนตายไปนะดิ่งมาบ้านดิ่งบางกุยกะดิ่งจีนักกันบาง fashion school ของไอ้เนี่ยก็ก็อุณาฮิเลLA เป็นสังมันนะตัวก็อสมกันไปกันบางเช้าคินนะอ่างคินเอาอาลุเทคินดิ่งให้นะเป็นต้องเป็นsenior year ตุนบางการทุ่มของบางกิจสัมลายมันก็สังมันดิ่งตัวจังอาปัสยานินกันนุ่นต่างนะองคิมุสักนะเป็นฮิดานลำปีไปสอกแรงเป็นเกยเฮลกำตุงดิ่งหิงปัสยันตกินายโลกจังอาจีดานะกลุงสิมาอมุมเดนะตัวลายตะกาเป็นกาวงบอยจงไอสังไบเบิลสังกะมอลายสังโทสังกะลายตะกินะกลุงสิมาเป็นลายสังโทเป็นกลุงสิมาอมเวทเลยอมเงยเวทเลย it never crossed my mind ต้องเป็นตัวหัวหน้าเป็นตัวด้านปัสยันโฮปีนะมังฮิจงอินYouTube ของกันจงอินเฮลกัมถูกข้องไงนะไอ oh my god ที่ด้านเกยปัสยันสงอากิบเกยเสียงที่ด้านน่าสังกัดแหล่งเกยกับ identity กับ foundation เป็นกิบโลปีข้องที่ด้านน่าไปแค่แหล่งเป็นเกยกุยจีปัสยันตกินายเทจดิ่งจีดาของเกยบังล้อมไงมากๆกันจังก็ล้อมเตะฮิดานาอุดเจียวมอกลุงซิมองละเจียวไว้จังเป็นเกยเป็นฮิดานกิบโลดิ่งหิงฮิดานไปแค่แหล่งเป็นกระดุนต่างนาปัสยันตัวลำปีก็ไปสร้างเป็นเกยเดนาไปจอนเตจีดานาลุงซิมในนาเป็นตัวการทุ่มเบกมตายนาตัวกระสังมันดิ่งตัวตั้งปนาเกนปัสยันแข็งแคนสันนากระทุ่งกันนาเป็นสังไปดิ่งลายเสียงโทสังกาดิ่งตัวกระสังกาโนเป็นบางยามจิเลเป็นปัสยันสุงากิบน้อมปัสยันยาลายเสียงโทสิมาบังอามาอีกำลังดิ่งนาจงมาใส่จีจงกันเทตัวเราเกยกลุงสิมาเป็นอามาจวนมาสดิ่งอามาโตกิบเงียดิ่งตัวให้เล็เป็นกระไปนักแห่ไปหุยจงอินบุกเราดิ่งจีลุงกุลนาเลลายเสียงโทสังกะมั่วตัวด้านเห็นเป็นตัวด้านนักข่ายจีกระตุเป็นตุนเกตกิจจังเป็นกระสังมันจังให้จงอินกะลำปีกะลำปีเด็กจังออกตัวปักบางให้ลำของตอนกี้อะไรจีดาของจงละกันนุ่นตังนะจังอมมั่วตัวหางเป็นปัสยานินกชีมาบังอามามองตะตักแรงอามาลำปีตอนตะตักแรงปัสยานินเป็นกวาโซนะมุสักเกนเตจีนะกระสังมันจังจงสังมันจังน่ะเสพพิพายไปมั่วน่ะเสพหอยมากกี่เดย์จังเกยบังจีดานเขาเลยเกยลำปีกุยดานดิ่งอะไรจีน่ะขัดกันจงเทเลวะตัวห้องเป็นปัสยานินที่ด้านนะอามามองตะกากระไปอะไรอามันที่ด้านนั้นกวาโซนะสังจงกิจบเทมั่วกับดีกรีต่อสังจบเทนาปัสยานินหุ่นจังมุสักนะกับสังจมกีกันนาปัสยานินฮีตุนบังกวาโซนามาสบังมันเทดิ่งปัสยานินกวาโซนาเปียกมันกะลุงดำมาฮีนะตุนกระสังกะจงกระทุงเงียดเห็นนะฮิปโตปาฮิเป็นขลัมปีมาดิ่งมอจีดานากระทุงเงียดใหม่นะกะกิปันมาตัวคิดจังกับกะกีกะสวนเขียปัสยันแค่กระทุงเงียดนะบางเฮียมจิเลเป็นกะกิปันนาลายจังกะตบดงน้ำมันองวัวจอปีเงียดดินกันนัเสพกังหะดงอินนัเสพหอยกังหะดงอินกว่าจอปีเงียดถึงกะชีกระทุงเงียดนายนะตัวกระทุงเงินนาด้านมาบางอินอะตอมนาดุงก็บางโคฮอร์ตเป็นสังนาปังเตเป็นซอมนี่และนี่คลาสแนวมาหมอเฮรานามีตั้มปีฮิโลนะ small group ดานาโฟกัสนะตัวตะกาเป็นนักเสพตัวก็ internship ของนักขัดสักนะตัวตั้งจงปัสยันมวงตะกาอามาเบลาอามาม่วงตักแหลงเป็นทุพ
ทุพังเปียกจงตัวมเดียวแหวมอนะตัวจงนัสเซปฮิจงอินนัสเซปกังอาดานฮิจงอิน internship กังอาดานฮิจงอินมีเตอาดานะกิบังโลนะนะกระสังจงก็มันคิดจังตัว internship ปนา full time จงเทปะมอตัวปัสยานินอีกว่าจอนังองมุสักมันเห็นกะลุงดำมาไม่นะตัวจงกระสังกันนัสเซปกังอาดิงจงเก็บังอามาองเกนหักมาหมายมอเมฆาอีสังมันดิงจิแหลงเป็นอามาเมฆาสังมันเนี่ยตัวเป็นกับ internship จีจังเป็นexperience หลาย company ขัดอีวุ่นนะขัดไปนะ experience หลายนะเท่านั้นสินนะตัวเขจังอามาองได้ยาเล่ full time ปีจีดานเนี่ยนะกันตัวนั้นก็ฮีละแต่ก็เก็บังจูนข้าอาไปจังเป็นกับ internship มันดิงตัวนั้นมาละบางเกณฑ์นายโลเมฆากันเซปมันกสังกะละมันคินตัวกิกาละเกยว่า BVS บ่อยมากมายว่ากสังกันเซปจงดิ้งจงหุ่นในโลบางจิเลสังกะละฮิเลตัวละฮีสังนัเซปละฮีจังละฮีเต็งโตนัเซปนั่นดิ้งจงมันโลนะคือจังฮีกสังมันจังเป็นนัสเซปชาวฮิตดิ้งจีดานะก็เกลนายนะตัวเป็น VBS ตัวเกลบ่อยลอยนะเป็นตัวเกนบังเอ็นนอลโลเจียวตัวบ่อยลอยก็จังตัวเป็นอะตอมนับกมุปัสยานินเป็นอามาทูตัวบ่อยเลี้ยงบ่อยกูเล่ามาบ่อยนะแต่กิตังเซปแต่บ่อยกูเล่ามันบ่อยสักเดียวนะนัสเซปจงหอยเป็นกี่ทุ่งเงินนะก็ข้าซุมก็เงี้ยจะมาว่าเปอร์เซ็นต์หอยจอกันมุนดังอ่ะจงเช้านะตัวอาตั้มเป็นมาเอางะสักนะตัวจงตัวป้าหอยนาหังเบคีจีมาอามาขันนาโกยามาบวยปีมาแสลงเป็นเปอร์เซ็นต์บวยกุลว่าอีกต่างสับเป็นอามันองเป็นยาทีจิมมุขยาเองตัวให้นะกี่ลำกี่ตกิใส่เป็นตัวด้านหินะเยซูมวงตะตักแหลง seek ye first the kingdom of God อามา มวงตักแหลงเป็นปัสยานินอิมาบานฮิจงอินุนตักนาเป็นอโหอิจอกวาลจอปีดิงฮีจีตัวให้นะเยซูเซมเทตักฮีนะเยซูลำปีมาหอยเป็นฮีจิเกยนุนตักนาเลเตจิปังนาตัวองตอมขันองเชียร์นอมิงตุนตัวลาตกิไซเยซูเซมเทฮีจิลาตัวป้ามินพันนอมิงBaby lung sim tam zanin nang kya tha to ma chang swan zo no lo mo belle monding ting hong bei nang kya khwa mel pi sung won ki na nul mo hi bang to ni khat khin ni khat hey na khat pe wa man nei ki sa non lo hey na kem pe wa kim bang zi luan ki bek ma to sun ni tung zel mo khi tôi khen bao giây su khe bụng buộc lên liam mà khen bao đam na giây su khen tuôn lên khi tôi khen bao giây su khe bụng buộc lên liam mà
khem pu dam na Giêsu khyang tun le man hong lo ngin khut ban hong le ni ang sung pitak nang hong pom mi na khi tui hong căng in na hong đam min Giêsu sung lao na khem pu bi mang đi Giêsu xem thế hi Hallelujah. Na kempel ibiak pasian minthana le kwazon hale minthana hito tung ta hen. Kizong katang thunggen ni chileng tu khat zakwa som tu hi sam ke na. Ahi zongin ke nun tak na le hi chang katung theina pen amasa na pasian hangchi bulphu no ming ken zong hi chang katung thei pen kan kapa te da nai zungin ke le concept te concept dan in a hi ke ya le kana thau te dan in pen kuran ching ya han chiam na bel pa man a hi zong in pen ke pen ken kon sunga pen amau wi etin ke zo ton khat hing na a hi zong in amau wi thungit na hang le ong in na hangin pen war zo bi chang a pen bang lo teng to hi chi gop the hing chi mo ama pe sian tung le ama ken kon pi te tung a jong lung dam ma ing to le po pi mi te tung a jong kalung dam service ki changa tung e ngaun sha swan bang du sul yang in sia te ma jong thu pi sai chung na tong ng phok phok hi cái nun tak nabel eleng tom khat ong geleng min som sung khong gen na high school ng ojong pen ka ong na pen
kapil man hilo kaji chang sang na pang te jong dong leo chin GPA omai ve mo sang ka chang pen kia bang pen 2.4 ai ve to ma mai ve the in te sang na pang ten jong kaji na pen ke pe na to high school ke pat pen na sem jong hi ve ve ning sang ka ma nai li na nga khwa tho high school kon hello nai li na nga tho su shi zial ke chang sang ba kaตอนนั้นฮีน่าไฮสคูลบังมั่วไฮสคูลส่งอากาศลาอุกมาตอนตั้งโตนาวเท่าดานิเบลก็เป็นส่งเปอร์เซ็นต์ก็มาแสดงดันที่สามเกณฑ์น่ะเป็นเกณฑ์เป็นอากาศก็มาแสดงจิตลุงชิมอมจ้าฮีส่งเงินเป็นภาษาขัดจีฮีน่าตัวเบลเซฟดิ้งเบลกิเทจินี่ตัวจังนุเลปาเตหูดิ้งจีดานุเบลเอ็นกิเทมั่วกิหิวคิดจังบอลลุงเก็บังไฮสคูลบังฟุตบอลกิมอลรักบี้ฟุตบอลด้านกอลเบบัมเตตัวเล่บอลลุงลักกิมอลโลบังเนโลซีซันแค่สังกัดสุงบังมั่วตัวนั้นหินาเป็นก็วุฒิจังเก็บังทริอัลของไม่เวที่มาหลุดมาเป็นกิทริอัลค่ะตัวนึงว่าจงไปโลคันดิชันนิ่งจีของอมินาไปโลไอ้จงเงินกี่หมดเจ้าง่าไปเพย์น่ะมีบัฟฟูลกอล์ฟที่เจ้านี่ฟุตบอลว่างตอนตั้งแต่เสียเต้นองได้ปงเงินน่ะ starter position ของ varsity ทีมของก็อีปงไงตัวนั้นกงเงินน่ะเป็นลายฮิโซโลวินน่ะตัวนั้นน่ะอากาศของกูน่ะตัวเป็นจงตัวไฮสคูลบางมั่วเสียเต้นองได้ลอยเจ้าง่าฮีอามันลายลาโซโลเจ้าง่าคุยด้านน่ะอาโซดิ่งฮิเล่บางทีละสังกัดเป็น academic first ใช่ไหมมั่วอากาศลำฮิโลตัวจังมาเป็นคุยด้านน่ะอีฟุตบอลกี่มอร์เทดิ้งมาเตะคุยด้านน่ะคู่เทดิ้งจีบังกับโค้ชเต้นปังเสียแต่ฮูปิ้งเนี่ยเตะเว้ตัวเต็งตัวฮิโตจีนี่ไฮสคูลบังเกี่ยเย็นออกน่ะตุนนุ่งกุมบัง bachelor degree และกาลกับสุงาบุฮิเทน่ะหลายน่ะตู้ข้า January February ปนาจูนข้ากับ training เป็นกากับสุงกันเสพดิ่งมั้งตัวองน่ะอ่างหิงจีจงตัวเงินพัดตัวนึงนะปิลนาเล่ฮิเทนาฮิเลเวลเนี่ยขังมั้งฮิจงเงินง่ายสุดๆจังเป็นภาษานี้อมปีนามาหินะเกี่ยลาช่างโทกรีมาเป็นลาเตจะขัดสมนิขัดตัวฮินะเกี่ยบุลบุเป็นมั้งตัวฮินะเป็นภาษามินทั้งนาภาษาหอยนาเกี่ยกันนุ่งต่างนาขมูนาบางอมียามจิเลเป็นสังกัดนาฮิจงเงินกับเทรนนิ่งตมดำไปนาฮินากับฮินาเข้มปว่าฮิจงเงินเป็นจิตักนาองค์นี้สักเกินเป็นฮินาเข้มปว่าเสียแต่ฮิจงเงินหมายพามุสักเดนเน่เกี่ยลุงกุลละฮิตวันโลอาเซียนเป็นละฮิตวันโลตุ้มบางเทรนนิ่งของไปจังเป็นมีเป็นปีปัวกิปตาเป็นอามาเป็นเสียมนาของกากับอีเจียเลตงของประเทศขินลอยตัวหางตุนี้นุงกะเกณฑ์โลหางเป็นช่วยนึงก็ไปส่งเป็นก็วีออฟฟิเซอร์มั้งบูตึงแล้วก็ส่งบังทับให้หน้าไปตัวหางเป็นเกเป็นตัวนั้นขีเทนาของเป็นอลังสักหน่วมโลยก็เสียนเกยเทนากันอมโลจีเทลอยไอ้ส่งเงินเปเสียนหางเบคีจีมั้งตัวเทลอยก็จะเกินบางเกยนาบางเกินบางตัวน่ะปูลากากีสักดึงบางเกินบางมาทุกพิสิมโลหิโลน่ะฮิจอหิงจีมั้งตัวคิดจังนักเสพนาของบ้านทรงจิหลังเป็นเกินบางเสียกับแมเนจาร์พี่เต้นบางแม่องได้ลอยนะเบิกทำลัวนาเข้มเป็นภาษาอีองเกลปีและองปีนาขจิมนาเป็นตุนมังกันนักเสพนาของอาจงเป็นอีมีอะไรอยู่จงมีไอ้สังมั่วเสียมจะอมมาฮิจงอินเป็นตัวเตหิโลนาอิสยาเกี่ยกันเสพปีเตของไม่นะองหูปีอ่ะนังฮีมังฮีนมนานูนาเจียนของงี้ปีจะเลี้ยงไงใช่ไหมนี่ตัวเป็นกันไงสุดๆจังเป็นที่นั่นเกี่ยตัวถูเปียงเทเป็นกันนูเล็กกับปาหังถึงสักนาแล้วกันนูเล็กกับปาหังทุพามัวเมาตรงปนังล่วงทุพาจีกระเทจังเป็นเกณฑ์มาบางเป็นเกเป็นเกณฑ์กวนสงละอากีดเป็นสวกแก่กรณีจริงนาขัดตัวมาเลยอัลลาปอเลยมั่วเกเป็นฮิจงเงินเป็นนูเลปาเตอินาและภาษาโนปีหางเป็น
กันนุนตักนาเด็กง่ายสุนจ้างเป็นลำดังสายฮิตุนบูกสวักจีของเป็นฮิเจ้าหนึ่งของกันสัตย์กระเจียมนะอาทุพิโลอัมเบลามุลหุนะต้นนาลุงสิมของกิบเทียฮิจงอินเป็นปัจจัยนี้อมปีนาเลอามายิงกัวจอนากัวจอนาแต่ไอจงอินเกี่ยกันนุนตักนาเป็นขมูเจียงปัจจัยโลงานมั่วกันนูเตจิรามาบังกันเอาเท่าเตกันเอาเท่าจีมาบังเป็นปัจจัยโลงานเกี่ยม่วงดิ่งดังเกี่ยมั่วตัวจงมุสักตัวนะคงแชร์นุขัดเป็นเขาเสเป็นนุงายาจงถูกยันนี่นะนั่นเสพนะขัดเป็นมีเข้มเปต่อกิปตาเสพดึงฮิโลวาฮิจงอินตัวนั่นเสพนะเข้มเปเป็นนังตุงปนาทุ่มขัดมั่วเพียงนี้ขนาดเป็นนักกีฬาเทนดิ่งนั่นเสพดึงฮิจีตัวนั้นขัดเรียนนี่นะ exact word บางทีสามเกยนะตัวนั้นเป็นการตั้งจงกินกะฮินานะกะเซบนาเข้มเปว่าเป็นกรันจริงเนี่ยกากับสุงอาฮิจงอินกันเซบนาจงอินเป็นกะฮิเขียนจังเป็นเปเซียนินเป็นอีเกลสังอาหอยจงเกลสักินะฮิมุนดงตุงปีเป็นการสุจังอาจงเกจงลำนังสมามาอิงมั้งตัวฮินาทุพาเตเป็นกันดูจีนามาบังอาสุงดิ้งเลี้ยงจงเป็นอัตุลขจักรปะกาเป็นทุพากิงอาลุขีเนมั้งจัวสิตุงวิจงก็วินกวนบังขัดองเกนน้อมหลายเรื่องนิดงานพิบัตินะขัดองเกนหลายเรื่องก็ข้างเขียนนาอูเป็นข้าวสวยมามีข้าวสวยแต่ว่าขัดเป็นวัวนี่นะตุยตัมพิตักษะจีตัมพิตักษะต่อเป็นกระแม่อวยตอนนั้นก็ไอ้สุดจังเปเซียนีห้อยนาเป็นก็ว่าดิ้งเป็นจูเอสกัมกระตุงเบปกุจงมั้ชุปาฮิโลคันฮีจิมั้ไอ้จงอินฮิเป็นก็วีห้อยนาและก็วีฮิจอนาอพุลังโนมีก็อินาเปเซียนีห้อยนาและปอลปีเตอมปีนาทุ่งเงินปีนาปอลปีเตฮิZPC เป็นขมีมั้งขมีทุมาทุตักต่ออนุงตาทุ่งเงินนาเป็นจงลุงซิมเสียงโทตักและเปเซียนีเงียแต่ทุ่งเงินนาต่อกัลซอนปีนาและอมปีนาหางกะจิหางอหินาจงมั้งฮิดานาตุงเทียงจีจงโนตุงอาดุงดำเกียนแค่ตุ้มเลี้ยงมาสักคนละให้แค่เปล่าแต่เปเซียนีมันทันไหนตอนตุงตาแฮนตุงดำสอดเบลสอดซิมเปียนดิ่งอินอายังในนี้ปนิกิขบพินในทุ่มเลลังของเบคิปนินะอีกิลซงเกียลมันในเราดิ่งไอเจียงอินะอาเชงสวยนี่ไม่แต่ซัลมุนลำคองอไปโดยตรงไปพดสักนี่นะเดียกนะตัวนี้กูเตยตัวปาตรงลุงดำกูนี่นะลุงดำกันหูแล้วก็ปาเตองจีบานะเดียกนะพอปีมีเตตรงนักพิตกันลุงดำอุ้งเสียเตตรงไอจงเงินบอสเตตรงไอจงนักพิตกันลุงดำอุ้งเจียงเงินพาพานวามิงพอปีมีเตอความมาเปิดตรงไอจงลุงดำอินนัวยาอันเสียมเตยตะเลอันวันเตยตะเลเดินเจียงอาเซมลายดิ่งเตยตะเลอันนี้ขาดิ่งเตยจงนักเวกินะลุงดำอุ้งอดังเต็งคงไปไหมนะเดียกอินตูนี่นะที่ขบบุญในปีนะกูเตอดิ่งนะไม่เตองลุงดำปีบ้านจงอามินโตองเกนินเกนน้าอมนาปนันองดินนาดิ่งนะองทุ่มกิกนัวมีไงมั่วแฮปปี้นาโตคุณเป็นนาโตมวกสักเบาเล็กไว้องดินใครโตลุงดำมาเอ้เสร็จนะนักพิตากินะโนเตหางเงินจงอ่างตั้งมาอุ้งจีองเกนมาสนวามิงก็ลุงดำกูน่าเป็นเดน่าจีบังนะลุงดำกูดิ่งเป็นตั้มจีตะกินตั้มนะกูเตยนะลุงดำก็กูด่านุตู้ป้าตุงะลุงดำกูหนวมลัวตู้ป้าตุงะก็กูหนวมลัวไอ้เจ้าสันนิบอลเราดิ่งนะอามิเสียงทูเตโตนี่ปีนินบอลเงียบดิ่งตัวเป็นตู้ป้าตุงะกับลุงดำน่าอาสังเป็นฮิปะฮาเลลูยาตัวมันนี่นะโนเตโตฮิบังนะลุงดำกูเทเป็นกูเตกอ่างตันนะเป็นนู่นแหละของลุงตู้ป้าตุงะใครเทเป็นนู่นฮิจิองปุลังนัวมิงเนี่ยนะที่เกณฑ์เต็มมาบังนะอามาสับเป็นจูเอสกัตุนุคุมสมเลคุมเกียรติอาจินนาจงฮีนะตัวคิดดักจังนะสังกัมเตกวอลโซนะองงะนาจงฮีนะบางจิดิงยากันุเตอดิ่งตูไอจงนะมาร์กไอจงนะโมอามุนาจงไอมันนะ
ko te in tua te ma ina kalungdam ko ding tam chi takin tamin na achi ma bangina ki pan leng gen ding pen tam chi taka tamina khi tui luan na jong om ding e nop na jong om ding dina again te ma bangina ko bang kum som le kum giat sungina zuwe se om ding ina ki ngai sun ngei lo tul ni kum khong in ai tul ni som kwale ka phok lai le som kwale thum som kwale li kumina ka pa pen jang konga lai sang tho sang ka lai takina inong cha tak chang dv chi khataman ong theye dv zuwe sapai le hangina chi to to lai takina mi in pang belin kyom lai na ko in ding jong pasien na se main kyomina khasum bang to lai tak bang le tur thum antang ipkhat aki leizo lian hina nek ding ham sama ma in sung pana mi te na sing pen sing ek pen atana lai na ko pen in sunga ka me hal dingu pen tut pha khong sa te ka tut na ding khong u sat ina tua pa ni na Israel leitanga no te to kum som le kum giat sung bang it god ki bira lungdam ko sak chi ben to pa tu ga ka lungdam dau dak lian luai bi ko te na ha gi na bi ko te ka hiwa wa ma in zo ki thua bi dhom lo te ka hiu hi zuwe si da lek pet kasinu to niam ki sama ma ki gen ngam lo hina chungen na kapula khang na leng be ku jong ong ki ko hina ayang hina ka thunge tu zom lo hina to pan bang de ta mo chi to ka chungen nau hangin hi chang lam sang i biak pasien dunga lungnam ka ko hi pasien hoi na te pen to bek zong hileng zong ko wading in kiching ma hina pi in pasien ina kal khat ong wal zo pin pasien na sem ning in ama na sem ning in zong kiching ki salo mi te gen sang ko kiching ki sa ke zo mi te i no i mi ko chu na za ku sang in ko kiching sa ke zo ayang ina ko in kon pasien in ong phong na hang ba hang yam ka the ke pasien ina hi tua pen lungdam ko lo thelo hi hallelujah ina chinglo akisak pi te ma to pa ina ong ching sak ina kachin na dingu khat jom ke kasiam nau khat jom ke zuwe sa ko pai mai na kol jang ko nga kom line kum nga kiomina tai khana kiomin mi to ki ho dan jong te ke yung hilam kong tun chang en jong mi ho dan la thelo ko in kwan be kiomina ayang ina kanule ka paten pasien lama ong makai den hi ena pasien iong makai na hangin neo peka ki patina upna sunga hitale ong lam pial sak ngelo kanule ka patunga nak pitakin kalungdam ena thuman thutaka ong khak pen ka ngai sut jagina to patun kanwa kalung nak dam loi thuman thutak lamong hil nule pa anei khabi te ham phasang yating leitunga lo ading tam piang piak lo hangina hichuman thu tak hangina mun khat ong pai pi na aile to pa ibyak jesu hangina ong pai pi hi tene si kong ki to na hang pen ibyak jesu hang hi ko te i u na hang lo na hitanga thum mi khal le ni o mai manina biak na ni khom ni yup na be ni chi nai ke ayang ina pasian ina thum mi te pasien aza tak na wa pasien tu sunga ong makai nop na ma man hangin teni siung ki to ka hiwi bol timona kom lai na asin pilo hi pe malo kapa i to lai takina kal khati paycheck pen tul khat walai ve tu pa nga chi takin ngai na to tul khat wal nu sia ina i biak zai su minangina kha khatina tul khat to ka ki pan hui ve hitanga sia kham i saya kanule kapa tul khat thaloi na khakhatin tul khat thaloi na akon lai takina jesu hangin jong bang chiding ya hamsan na ki thuak a hiang na tu ni changnong ka ki sik vet ke hi hallelujah i biak jesu ben hoi nya lungdam long ya tim ko hallelujah hoi mani na ko te i chi takina no te hangin jong
wang tam pitak nong piawa pasien na in na hangin ko aching lo tema nong in na hangin hi chang atung kai wa I tak pe ma lo hiung ko le ko zong I tak ki sa ke yung thua ki il teng tu ni chang dong ayang ina pasien hang ai lam te ka theu tak chang ina lungdam ka ko na ring hangom pe ma lo ai manina to pa tunga lungdam ko na ani hiung hallelujah to ai manina de na ki gen teng tam pitak la ka pasien tunga kalungdam na una bo piti ading ina ai zong ina pasien mi te ma in ilungdam na ong thei pi le chi na to gel chi takin kana gel wa ko ten din chang zong nong nek sang ring zong ong thum pa pa nuam ing pasien na sem te ka hi ma bangin ongin leo chin ching tak lo ding hiung ayang ina no te na pasien ma na et na te u hangin nong bon na te zong nak pi takin na kalungdam hui to bik bik zong ko te ading ina bang chi ding ya lungdam ko lo thei lo na tam pi tek kanun tang na suwa ong piai na ke yaring bang ina kanun te ring mong hoi ya sian hoi nu ai zong ina sian hoi ong piak manin zong nak pi takin kalungdam ya agang lian ma zong pasien ong piak manin kalungdam ai thoi por pi mi ulen naw teng piak manin zong kalungdam hallelujah to pen ko te ading ina lungdam ko ke pe ma leng ngai sun leng kalungdam naw pen lian sem ina ngai sun kanu kenga kanu le ka pa kenga guai tu nga ilungdam ziau pen ko na ziau pen tom la lai chi kalungdam ko naw ko I boarding leong den na kanung chi takin ko ni sain chin lo ding ayang ina tunina ibyak to pa Jesu Christ hangin ko te hi changa tung the ka hiwa ama tunga nong kalungdam ko nain no te tunga lungdam na an kwang lungdam na poi te ong lui ka hi chi to teng kin kong pulak te hien chin na worship deng pai na hilang sak pi leo chin kawun ma ina kato pale kagumpa achi hina ivekina ong sak khopium la asa thei din ka sangam te om le jong ong payun la mate in pon in bel kitai khop nabel om het ke ayang ina avekina ong sammai ning mo pai gai vai vo le no teng hanga ki lungdam khaya ngai tu ni an ne kha ding yang ngai long pai vo hello sa khom ngai ni ngai ong ka tu hang asak ding wa thei na lo por khat tiom lai e sana ka chua ka kim in tolin ka chiam nong eting ke in bang hilal ka ya lung kham na mai pi bang si lung kham na mai pi bang chang Giêsu ka kum pa
sanh lại tên nằm nhìn công ba tội đi lấy tung mò nơi tê tang đi và tôi không nông nu xia mô mi hin tê in bằng hi lel ca hiu ya inaman tang to hong i ngày naman tang to hong ngai Giêsu ca cung pa le pa tâu pa hi mong nay lâu nong i na le day ngày lâu nong he mi na cô te a di ni si min ki chin hi a to tu mong pa ten ni a to tu mong bia den ni câu hu san lại bên nong ni công pa tội đi hôm nay lâu nong ni na le bên ngày lâu nong he bi na cô te a di ni si min ki chin a to tu mong pa den ni a to tu mong bia den ni câu hu san lại tên na mi công pa tội đi san lại tên na mi công pa tội đi Amen. Tâu pan chú bằng chắc sắc ta hen. lung da me ko hun tua teng hi sang atom lek minin nga ka chiwi na minin nga sang na tam zo de vina ong ma sakun la kalung dam ko nau thupi ma mai na kan ei sa kalam sa jong chin lo di a de na lom nu gen ma bangin thupi dan kong gen of dana thupi lo ai man no te bang pen thupi dan ko te lung dam ko of dan the lo chin tu ni jong chia kha jong chia kha nuam vet ke nu te tu za dong ai man tu ni na thupi ma lung dam ko na hi a tu ni na bang pa ta jong lim le al zong ai zong tu pa khia nga tu ni na lung dam ko biak piang nai tak te ai bang ba nong nek sak du Jesu min tong chel pa pa ing de na kong gen ma bangina a huan te ang milam dang vi ven mo ai mi jong mel ke na ngan sia ong pai vi ve chang ken bel tu pi sang sian tuang khat yong ting lai no le Hallelujah Hallelujah cái nẻo pen nước kèo cà với ka gen no pen ka in konin haksat na chwaka ken za tak ma like zak tak sama maya ke hile ka high school ke ki pan lai na ki ading bai ma maya about chu khong ongge chang ne sakan la pau pau ko te amao chu a high school chu khong ongge chang ka okay ong feel ka ki feel sak ma ma na zong ki khavete zong ki kap no me to pen ke ka high school pen bai na tora na ba ma zong chwa ko lo a kin ngai sun na to ke lung da ma to ke le lai siang cho khat rom alien giat aneo som na giat mang pa zong chi la gen lai ni nge tu hona I chok na te pen pasien in a hong piak ding min than na to ka ngai sut
calm down in gen tam ka sa het ke hi la mang pao in la เขียดกี่กูเปลี่ยนด่านเนี่ยตัวนักกระถวกนากิมนาเป็นอัทุพางอ่ะเดี๋ยวไงสแต่จีทำสักยังจีหนับนาด้านนี้เองมันมาเป้าหนุ่มเกณฑ์ว่าเก้ For I consider that the suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory shall be revealed in us. ตัวอี suffering แต่ของอีด้านหน้าหุ่นคงทรงอมินาตัวหมายละมุนจังคงหมายละมุนจังปัสยานินอวาเลียนนาหลักดิ่งนาตุนอีทวักนาเป็นบางworth it worth it ดิ่งตัวกิมนาแต่เป็นจิตทำซะเป็นเพียงแค่%องทุพาองเปียกดีแต่ตัวอะไรตั้งมาไฮสคูลที่น่ะเอาแต่ตัวน่ะเป็นลำดังสมาแม่มาเบลมาอุตุนน่ะไปปีตัวมาตักเตบางมาจงหากันน่ะจงสาบลูกจีนี่ไงมาไปจะตุนตักแต่มาเป็นฮัมบักสันกุยจิดาน้ำมากุยจิดาตั้งมาเส้นไงสุดละเจ้าน่ะตัวปานตัวนี้น่ะอีกาลส่วนน่ะบางกิมาตัวปานกว่าส่วนน่ะตั้มปีต้องเพียงน่ะแต่เป็นเกณฑ์ดีน่ะเกณฑ์ตั้งมาตลอดตัวนี้ไอ้เกณฑ์เปิดแต่มันนี่ดังตักจะชุบงาดีแต่เกณฑ์ตักจะที่ตัวอะไรสังตุกสิมาบังชุบเพียสลวยตัวนี้น่ะเส้นตรงจะมาตัวมันเอามินนาวปังกลุ่มชุบไม่ไรตั้งนั่นแหละขนาดกระเสพปีหินมั้งยาดิบไปเตะนัวคุณเบียกว่าอาปาร์ตเมนต์อะไรตุยเสียงก็จะอะไรป้าจิชุนเกี่ยงโซลจะมาตรงตุยเสียงเส้นนาวปังเต็งกำตัวเป้าตัวช่วงสักเจตัวบางด่านตัวนี้ในข้างโน้นเตะมาตัวปานที่ปอลปีเตะองเก็บนาเล่องกาลสันปีนาก็ไงสุดตักเสียงมาตัวนี้นะอารมณ์ดังมาตัวปาวางเลยนายตัวองตุนตักเตะกลุงดำมาไม่ตัวปาตัวนี้องไปมีปักเต้นฮิจาลุงดำกูน่านุ่งจงเสียงกันไม่แรงประกอบไงเต้ตุ้งตาเมาแล้วมาเป็นคนแรงเกี่ยวขบเลี้ยงอินหม้อไอ้ยังเขาส่งเกณฑ์มินงากระจิปักหินะเกณฑ์หลายช่างตัวสิบเดือนตัวเต็งหิดีกระจิเลยตื่นในรังของกินแล้วตัวแหกตัวบางอินะไอ้ยังแหกเต้เดินตักเต้นไว้แหกสักสุงเนตัวปันทุบางเปียกสักใต้เนาะลำดังเอ้ตัวปามาไกนาตัวปางอมปีนาตัวปางกวลโจปีนาทุเลลาตั้มพิตักจักมันนี่นักพิตักนะลุงดำเละหัมพาสาหิหังจิตัวเกณฑ์นัวมิงอินะเสียเตอินกวนสุงะปัศยันหอยนาทุพายจีเป็นตั้มพิตักอมเตลักปันนะทุพากิเงินอะไรทุพาเบ็ดอ่างจงอมเตสุงปันนะอามาวอินกวนนะฮิเลปัศยันมาไกนาสุงะเลยทุพาลังะขาทุพามาจงอ่างตัวเป็นหัมพาสังเกียรติยังฮาเลลูยาเลยทุพาเลขาทุพาอทุอินตัวปันองเปียกสักอินกวนเตฮีจะอิเตปเตขัดฮีนักพิตักลงดำหังตัวมันนะเดน่าเสียปาเกนมาบังอินะนิรังสังกจิวดำโจอาจิมาบังอินะอาจิวจงปัจจัยนองจิดำสักโจหินไม้ละมาจงตัวปันองดำสักดิ่งไตตั้มปีตัวปันองต้นปีลายดิ่งฮีจิตัวอิทุงเอ็ดนาเลยลุงกอลไหนมาบังอินะเสียแต่อินกวนดิ่งนะทุงเอ็ดนาตัวกิไซเสียส่วนอินองมาไกเห็นละตัวนาอันกวางดิ่งตัวอามาหุ่นอภิยาหินีเลยมาสานนาเวกปุนใจสุมินตองเลนมาสางไงตัวเนี้ยลุงน้ำกูนาทุพา
อลุงดำปีงไปมีเข้มเปตุงตัวทุพาจีสมัยต้องตุงตาเฮนตัวปาตุงยันเวกินลุงดำโกปีนันขุดแบงเสียพอดีนี่ฮาเลลูยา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 เฮนะพอปีปันอิจันเงยขัดอมินะลายสังเรากสิมานะลุงดำโกนาพอปีบุปงฝากอันปีจิเสนินมวยจะมีเตนะบุษีอัมเกลอันปีกิจเราไว้แต่อันปีจินี่นะต้องฝากเตลุงดำโกนาพอปีปันอิทบางนะหลักนี้จินตัวนี้นะตัวเสียโคปินเปียกสักแห่งลาอย่าเอามีนะเสียไม่เกลเตนุปังกะตัวแห่งลาฮิเป็นอีโปลปินอีลุงดำปีนาอิละนาฮีจิตัวเมาเปียงนาหุนอามาไซนะสังคมนี่จิตัวสักคนดีนี่แหละตัวนี้นะเขาหมอสร้างนะจงมุนตัวปันองไปเป็นตอมกัสโซอากี่มาไงสุดดานี่นะอาศัพเข้มเปกิมตะกินไปเทียดีนะเบียกินบังกิตาลูเพียลิงจีกี่มานาฮิโซยนะไอจงนะไปเข้มเปเป็นลุงดำฮีจิตัวบ้านฮิลายังไปเข้มเปเป็นตัวนี้แกจียงนะ ZPC ยามินเซนะอากิคุมเราตำเราดิ่งฮีอากิคุมซาวีเวมันนะพอลังอินองตัวเรานะมาอินิปียซงนิปีกีกาซงน้องกิขบสวงนะดิ่งุนอีกิขบสวงนะดิ่งนะตัวเจสุมินโตองซอนเงียทิ้งไงอินนาตองซัมเงียทิ้งไงไอ้เด็กที่เห็นดิ่งเตะฮิโลนอากิกอมดิ่งเตะฮีจิเป็นตัวนี้อินนาห้องลักกิ้งไม่ละมาตัวกะกำมัลโตปัดอตุนสักนิอมดิ่งฮีจิเป็นกระทงเงินนาฮีจีตัวเกณฑ์มาสาอิงตัวมันนี่นะทูตัมปีตะกี้เกณฑ์ขี้นี่นะลาตัมปีขัดตักจงกิสักขี้นาอิลุงดำนาเตเกณฑ์นี่ชิเลงอันนี้ข้านจงจินเหลาดิ้งฮีอิเกณฑ์เสียมเกยจงอินะปัสเซียองอินาเตเป็นสุนขวานขวเกณฑ์แรงจงเบยเทเหลาดิ้งฮีมีหิงอาลัมปะเบยจงอินะปัสเซียนาลัมปะนี่นะอิเจ็บเตะขวกันจงจินเหลาอินะอินอิสานจงจินเหลาดิ้งฮีไอ้ตรงนี้นะตัวปานอีลุงดำกูจะองสันสักไอเมนตัวปาตุงอาลุงดำนาอีกูฮีตัวปานมินทันนาปะตัวนาแค่เป็นอมันตังตาเฮนจิตตัวนี้นะอังปุลักนวมมาสาอิงเฮนะตัวนี้นะยะลายสังทูอามาทุบุรุพูเต็งซิมนนเกนี่นะเกณฑ์ลายสังทูมุนิกองซิมดิ้งตอมขัดของเกณฑ์ตัวลายดิ้งหิงตัวมันนี่นะนี่ปีนี้ต้องคิดตัวฮิเกเฮนลาอามาตรงอดีตตานินอังสุดนบตันเกณฑ์นี้เกณฑ์หุ่นงาอินเปลงนักปีตะกินะจากนบดิ้งอินุยนาอมดิ้งอีกานาอมดิ้งอิลุงดำนาอมดิ้งอีขเสียนนาอมดิ้งฮิมาเลตัวเตะเข้มเป็นองค์โจปีตูนี่นะมัวสวงองค์โจปีมัวองค์กายปีลุงดำองกูสักไอมันเนี่ยนะตัวเข้มเปสุนนเกดีงาไอจงตอมขัดเกณฑ์ลายช่างถูกซิมนาตรงตอนหนึ่งตอมขัดเกณฑ์ดิ่งหิงเบียกเบียงนาดิ่งอินลุงดำเบียกนาหงไปปีมีอินเกยหงปะตอยไอฮีคิดวิโตขายตุเตลุงดำอากิโกนาโตอันละสักตาอินกับกอมินกวนเขียอินอตุดิ่งขายที่อปวมีลุงดำอากิโกนาโตบุลมเตป่วยหงเจียดิ่งฮีขุดเป็นนาทกปะโตยันหมวกเสียดิ่งฮีอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาปัสเซียนนั่นเซมเตเป็นฮิลามิตุนเจียงอินะตอมขัดอากินักเทียปัสเซียนนั่นเซมโลจงอากินักเทียโลจงเอามีเวเวฮีไอจงอินะอีกำลำปัสเซียนนั่นอากิสิบเจียงอินฮิลายาปัสเซียนนั่นเซม
alle hila khang to ten akithei lo pol khat om hi ana sen te vak ina ain kon pi te nun dang na phok khalo hi tua pen adiak in azi ten thuak ma hi chi tunin ong pulang no ming a hangina khwal ki zinjin ina phungla omlo lai ki khak ding la sa dai omlo bang chi in kon pi te dam mo thung ki thei lo ina a khwal zin te la dam lo ki thei lo vak zak chi mai ni vak kon sia bang ki chi liang ina bang tua ke chi ki thei lo ina tun ni ding na ngon nong ki thei lo ina itun hun ding na ngon zong in kon pi ten thei lo zin tung tang hial pen in kon pi te om lo wa to nga ka ki kala naw pang te la om lo wa aki om hun pen ai zo diakin tua tu lai ta ka siam bai kel te hun hi pha de hi toy manina tua hun lai takin azin het ele zong azin na pasien na se mai manin mi ait angai awak nuam angai si ke ni ait le pasien in manin an awak nuam tampi tak omin gilwa takin zong chia the in lung nuam tang chia the ya ai zong en ngak te pen kwaman phok sak lo zo hi chi tunin angen nuaming tua lai takin khi tui de nap tui to om den ta te ong wak sak den ong khoi sak den pen atatakin easy te hi mo khi tunin tua phok ding ina thumi pasien na sem te tunga kagen nop le keima ma zong kaki thalak na hi toy manina tunina ja vung boy te se Joseph te unaw pen anuina apa pasien da sep sungin na kemin na khoi in gil kyal dang ta na tampi tak thuak ma le zong lung ke hel loina tani le thum khong to iji te na equal ji kalina pasal nan de isan tai san le zong aki zong zo lo di mai vio to hin thua bang ha lo ma to bang le chinga ke kai sam ina tun chiang a hom ta kana tung kheu khau thei lai mo sia the zong if sung kho bang bam lo mo chi dan he akinung ta din mun he tua lai takina thuangen den ta te haksan na gil kyal dang tang na dam lo na khem pe lung kham taka athuak den pe ji te manin tunina a sia michael ipa toy bana nudim ma tunga pa toy na ipia hi to pan phang piak sakta hen hallelujah ta te khoina le patta na le vang na le ading a lung kham na adam lo nia lung kham na to ki sai na hak sat na tak tak asud ding hi le ji ten sud le man pen ding hi thuak pen hi zong tua ma bangin a hoi te zong alung dam nau lian pen zu lai ding hi chi ke ma mu na hi toy manin tunin alung dam ko nau tua zong pa ding hi chi tunin a ken ka ge nom hi alung dam ko na ha hangina pil na hi chiang ong tun thei hi chiang a pasien na sem ongom thei zine ya tang ne tu inei thei pasal ne ya ngom thei itate aneu ong piang pak hiloina kumbang za a ingak to chiang in hi chiang ong piang ai manin a be sa kuma aksan na khem pe akhi tuiluan na khem pe aka na khem pe to pan ong dong in tunin aga ong musak hi chi again no hi ta hi tua to pan min than na nga ta hen tua aksan na in tunin se Joseph mi tuiluang ongen pen tua aksan na ina pasien to mi tampi taken haksan na thuak ei nom na thuak ei ayang haksan na ina pasien to akigam la sak oma nom na ina pasien to akigam la sak oma ai zong amao in kon pen ahaksan na pasien to kinai saki amen anom na pasien to kinai saki tuain pasien de na hi amen hallelujah hallelujah tua pen to pazia hi denasia mai kelin thui king na alien tum na so again ong pula khiat tua hi toy manina tunin eite pen amau ma bangina tua dingina i mai lap inun tang na i haksan na pen pasien to igam la hilo dinga pasien tunga ilung dam na ikip sem na ikho sem na hidinga tua phat chiang in zong pasien to ikinai sem na hi nak le tua ina imasuan ong lim chi sakina mai lama ding in zong no te nuai kiat lo ding tung lam ka ding achi pen atua teng bek sim leng
กะจัดอีเวไอ้ยังตัวกะเทนั่นดิงะตัวสเต็ปตัวเตะกิสามเนี่ยตัวไอ้จังตัวสเต็ปอิจุอิเทซีเนียพาสต้าเสียเตะอินควนตรงอัตโตปานองลอนสักินะลำองเซียลสักปอลปีอาดิ้งลำองเซียลสักฮีจีนนะจงเกณฑ์น่ะหลายยังจีตัวลายเสียงโตซิมนาตรงตอนนี้องเกนี่ไงอันนี้นะเสียไม่เกี่ยวกับอินควนเป็นอาจจะเดียกินนูดิมเป็นอามาอักกำตำโลหินอาเซบอาจิตักได้เซบนาโตอลักน้ำเฮอินอันควนสุงทูจงหัมพันนาดิงเกณฑ์เตนานะปะตัวพันนันน้ำโมหัมพันนันน้ำงาเลซงอากิเซียลเวลโลกอลเตจิอากิชัวเวลโลโมอาเกนเวลโลน้ำไอเวฟรังกินอะคอมไลฟ์นะฟรังกินเวงอะคอมไลฟ์นะประธานอวดของเที่ยวเขาอ่างไอเวมีองตุงตัวอ่างจะมีบางอย่างมาโนส่วนแกมาพอส่วนจะโอ้ฮิเตส่วนดิดานซาดงฮิเลเที่ยวตรงตั้มวิ่งเสียกินกะลงเสียมเช่ประธานอวดของโบกัจิเตตัวส่วนแต่อาการกวดฮิโลไงเอาวิพานฮิโลไอ้ยังกับตัวน้ำของตัวอาเกมตัวไอ้จังอาหัมพันนาน้ำเข้มเปลวอากีอาเซปบอลนาเปียกเขียนนาของอาเกนเกนน้ำฮิโลตักอาเซมน้ำฮิโซเอเวตัวไอ้จังไอ้อินควนส่งทุเป็นตัวด้านาขัดไปเวทเสียไม่เกี่ยวตรงปัดอิซักเกลกิซาเฟลโลเวมออามันขับไปเตะองอิมแค่เซลซัมเป็นตัวไอ้น่ะตัวด้านไอ้มันนี่นะกัจินมนะเอาอีลูจีอาเกนไกเกียอาเซปนาบอลนาเข้มเปลวอากิอาปุลากน้ำฮิโลเดน่าเชมเมนปาจิบางมีเต็นอาปุลากสักโกเต็นอิเทอากิปุลากสักเบฮีตัวไอ้มันนี่นะอาเซมตักมันเต็นดูเอลจีอากำบางเจ้าข้างนู้นเต้นเบลหอมอากินไงเจเวนมองเบลหอมเป็นตุ้มเลี้ยงอากินไงมั่งอาสุงอันอดิมหนักเลยตุ้มเลี้ยจินยิงเวลเลยกุ๊กจิเลเดไปตัวล้นไปแก่จิละลายโมเบลหอมเป็นอ่องละลายไปอาสุงบังมาอมโลจินไงอามาเป็นอากินไงโลอาหางินบังอาสุงอันตัมมาจินไงตัวมันเนี่ยนะตัวซาอันกวนส่งถุยอันนี้นะเปียกเขียนนาเป็นปอลเปียนักกำจัดกิดนนักเลยสยันไกสิมาอัทอทอลกอมเลยอัตั้มเป็นอเปียตูนี่ตรงที่มอกไอ้ building ฟันของไอ้ตรงนั้นนักกำจัดของอากิจิซิมินะอัตั้มเป็นที่นะเสียนตัวจะจีกอมมินะกอมจะทำอามัลมาลาจีนตัวด้านอภัยฮีนะเตะตังมาไม่อาทุมนานุดิมเป็นเปียกเขียนนาลมเต้นโปลขัดเต้นตาเลนนี่หินตาเลนอันนี้ฮิโลวินฮันเจียมเยอะเท่ไอ้ว่าอันเปียกเขียนนาของตาเลนนี่จีส่งพัศยันส่งสามินจินไอ้ยังพัศยันทุตะดักเต้นะอิตาเลนะกิหอมสักโลดิ้งอีเวกาเอียเดียกิตันสมเตเดียมอภิหารเตเป็นมาตาเลนนี่เวนจิโมกินตัวด้านเฮลนนู่นเป็นไอ้นั่นเน็กและโดนอัมเลส่งก็หัวหน้าก็เลยก็เจียเขียดดงหวังโตอีสักนะเน็กที่จ่าเราเดลุยมันบังมันนี่มันเราเลี้ยงอันนั้นเสมาเฮไอเตะตังมาเฮอากิจิมเตะเฮปอลพิมีเตนจิตัวทรงของพุลาเขนวมลายยังไงทุนีบางสมาไอ้นาเลยอากิจินเราดิอูดเวลโลอากิจินเราดิลาวลัวขดักนี่ไปวันเน็กชุงของโมตัวด้านอมฮีนะเสียเตจงกว่าเปนะอามาวินกวนเป็นตัวด้านก็โคลนาอุฮีเห็นแต่นั้นเสียแต่งอินวังเราจะมาวันนั้นกิโตกิตัวเด่นตัวละโคลเด่นจีบางด้านเห็นนะอามาวินกวนนุนต่างนาตัวด้านฮีอินแต่เดนิเอลเกนมาบางนะเดนิเอลซงหุ่นขัลลายนะวากโกปินกิโมลอูกินกิโมลลุซงบางอะไรซงอูกินตัวเต็งกอมกาลปัสเซียนินสามินตุนอามาจีดันเลยลุสโลเลียงเอาเงินที่ตายเลยอาเลลูยาอินะตัวมันนี่นะตูนี่นะตัวปันตัวสังสักินบูเซนะองก็สักินะอีโปลปีมือกามาฮีอีโปลปีสุงะอิมินามะอีกามาดิงะองจัดสักกุมปีละมาไม้ละมาองมโนสักดิงะองสักฮีตัวมันนักปีตั้งลุงดำหวยมาไม่
ตัวจังเงินะอะตอมนาดิงะลุงดัมโบเลสงเฮียเลยบาดได้เฮียเลยตัวมอโตเป็นอาคีอีเปียบลุงดัมโบเลสงฮีนะลุงดัมโบทุกเอสังอาเซียแต่งมังซัมเจลินซัมป้าไปนตัวนี้ลุงดัมโบเลสงอาเปียกเป็นอนุเป็นขายขัดตัวองเปียนตัวเป็นอสุงเพื่อบัวเล็กซาสโมตุโตนะฮิโมอนุซุงอาลัมดังสลัวตัวที่ลำเอ็นโลโมอนุเป็นลำเอ็นเป็นสางเป็นเป็นสุยขีดีนะตูเลยจังมันของดีจีด่านครับไอ้มาลำเอ็นเป็นตัวกี่ขายไอ้เจ้าโมตัวเป็นเดนเนียลินอเปียกเชียที่ตัวฮอลโมตัวต้องอาลัมดังมาเฮียลุงดัมโบเลส่งจียามเล็กซาสโมโตตูสมสกิมันของที่เปียจีเป็นดอลลาร์ตูสมสกิมันของที่เปียจีเป็นอามาวินกวนอาซงอาสางเป็นเกี่ยมามุหิโมไอมุแต่กิเกนฮิดะมีดังอาเอทีปีโลอีจังอ่ะอีเทีปีเพียต้องอีปอลปีมีฮิโลไอจัตุนี่อากิเกนโลหินเกี่ยมามุอ่ะตัวฮินะอาลัมตักบ้ามาอินกวนขัดที่จีตัวจังฮินะเสียเตซงนูดิมบังโคนี่กสิลโคขัดตึกเปียเฮียเกี่ยบางทุนี่อาศิลเฮียตัวฮินะอามาวกระโปงกิสังนาโมตัวจังอาเทวอินตัวลุงดัมโบเลสงเนียองเปียเป็นเคดับฮิหินอันนั้นเสเจจาบะมาเฮฮิตัวบังลามเนี่ยตัวหนาเลยมานวมเปะไม่ลามนั่นเดียงเปียขี้เพียเลยมาจี้ไกลไปอินก็แค่บางกิตัวเปะไม่สับวุ้นหอยเปะมาโมเลียมเบลโลสับวุ้นสิอิจิเตกินนูนขัดเลยนะอินเดียก็มาตายเลยอินมุนขัดกับปลขาเลยเลียมไปบังอินเดียสับวุ้นสิเดียเจ๊ก็ให้สวกเปะมาตัวเองนะตัวห้างนะกัจจินบนะอามาวินกวนกลุ่มซิมินาบาดเดย์ซงอินะลิมตักบอลินเสียไม่เกี่ยวกับบาดเดย์มังฮิลตะเลนูดิมินมังฮิลสักโลเวมฮาเลลูยาอิจิเตในบาดเดย์อินเตอร์สังมาไม่เลวยาเกี่ยบางนุ่งอินกัลอินกวนปีนุนบาดเดย์เลสซงเดียปวดองเปียนเกนเทยโลวินลุงดำเสียจิโลไลลุปีเดียวมาจิขลายมั้งกะกำเสียมโลดานลุงไม่สักก็ลุปีเดียวอิสเลจิเขียนแต่ก็ไงชุดกี่เลยบาดเดียปวดตรงเลยสั่งให้ไหลมั้งไอ้ปอลเวลกี่ไม่สักได้ไหมเช่ตัวด้านที่จีตัวเต็งเกณฑ์สักกี่เลยเกณฑ์แค่ลำแรงไม่สักคนซีเนียร์พาสแต่อินกวนนินข้าตักษาองค์มักให้มันเนี่ยนะปอลพิจิลงดำมาฮีเป็นตัวเละตัวเปียงตอมฮิลาวินกุมบังจากที่ตุยลวงกุมบังจากฮักษณะอมากุมบังจากสุงลายสิมาจิตากา don't give up hello ฮักษณะอากาศส่วนน่ะอากาอิมุเป็นลุงดำกงนาองเกนหิงตัวปานอามาวินกวนาดิ่งอาลัมดังนาเลียนปิงเซปสักเฮนลาทุพาอาลัมดังองเปียกสักเฮนลาอามุเงยโลอันนี้เงยโลนะหอยเตอันนี้ดิ่งฮิลุงดำกงนาหางินเจสุมินโตทุพาอิเปียฮีไอ้เลมาวินกวนลุงดำเลมาวินกวนจะมายะเฮปีนาโตองดิ่งเลลูเฮนลามีปีดิ่งนะอีเวกินอีเทใจได้ทุพาเป็นดิ่งอย่างทุ่งเงสักดิ่งอย่างลุงดำกูปีดิ่งอย่างตัวคิดจะตอมนาเกนอันเนกทุ่งนาโตตอมนาทุ่งนาโตหุ่นคุบดิ่งหิงจีตัวเต็งเกนนัวมิงอีเวกินให้เทเตไม่ละมังไปอุลาเสียเตตุงะนาเวบังนาลุงกิมใจนะทุพาเป็นดิ่งอย่างทุ่งเงสักหยาดดิ่งอย่างฮาเลลูยาตัวปาฟังเลียนปัสยานตัวปาลุงดำ
pa ba siya mai lam o ban ho na lian pi sen sa han kan ko ba wasian asem na mui mun sakin taksa na sem na mui mun sakin o na sem sul mo na te mui mun sakin ta in khasyam ko na sem mui mun ya te hallelujah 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 o na ma ham ko pa sa na fang na sakin la o ba wasian o lungdam ko te lungdam ko biak ko na ni tending to pa lungdam na si be sa to ba wasian hi in to ba le in ko hela na min than ta he na ba ni sa ta he jesu hai hallelujah ma ba nang ma sep the na jang tu ni na kia jang ta lo nang ma sep the na hallelujah hallelujah to pa lungdam ngai siaten kuanin to pa lungdam ko biak pian an kuang ong lui hi tunin to pa asyang to alim chianam tui biak piang nan ong san sakta in to pa nagam zaina le namin than na ding nang mantang ton tung ta in to pa wasian mai lama hi hangin to pa asep sep abol bol na wa ana sep sil bol na kem pewa opil nai jong sumjon pai jon nai jong siam nai jong nang man na sep na te mui bun ngia ding in to pa nang man sa tha ong ni sakta in mui bun ngia ta hen jesu min to ki kip sang ya thi to pa tunin anedon tema man jong to pa katak sa kapum piu to kilem ngia tin katak sau to dam na in nga in to pa akilem lo khat sang om lon hi hangin than na thakau na le nang ma phok ton tung na an siang tho an lim jing suak sang ngia tin hunte patapa tom nong thua pi lungnam ko in hi thu ke anung ta kap to pa jesu christ kapasian namin to apin thu kong kinge thu kong nu hi amen hallelujah lu ka bele